สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาต่อหัวข้อในเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของวาระสุดท้ายของชีวิตซึ่งเราก็ได้พูดในหลายแง่มุมไปแล้วทั้งว่าอาการของคนที่เขาจะเสียชีวิตมันเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพจิตใจเป็นอย่างไรเราจะบอกข่าวร้ายอย่างไรในฐานะที่เป็นหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งครอบครัวเองเวลาจะบอกข่าวร้ายมันทำยังไงนะครับก็ได้พูดไปในไลฟ์ครั้งที่แล้วเมื่อวานนี้นี่เองนะครับเราก็พูดถึงสัญญาณต่างๆที่คนไข้จะเสียชีวิต พูดถึงอาการที่คนไข้จะดีขึ้นก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับซึ่งเจอได้ในบางคนนะฮะและนอกเหนือจากนี้เราก็พูดถึงการเตรียมตัวว่าจะทำยังไงดีนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดในประเด็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะเคยคิดอยู่ในหัวว่าไอ้ที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสหายหรือเปล่านะครับแล้วเราจะใส่ท่อช่วยหายใจดีไหมจะเจาะคอหรือเปล่าถ้าเจาะแล้วมันมีโอกาสดีขึ้นแค่ไหน นะครับเมื่อไหร่ที่เราคิดว่ามันไม่ดีขึ้นแล้วเมื่อไหร่เราจะควรจะปล่อยไปนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราบอกกันไว้ว่าบางภาวะนะครับเช่นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยการที่เราไปช่วยชีวิตเขานะครับมันอาจจะเป็นการยืดความทรมานของเขาให้มันยาวออกไปก็ได้นะครับเพียงแค่เราอยากจะให้เขาอยู่กับเราไปนานที่สุดซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วเราก็ให้คนที่เขาป่วยเนี่ยรับภาระนะครับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสที่เหลืออยู่ อย่างไรก็ตามมันก็จะมีบางภาวะที่เหมือนจะไม่รอดแต่เราสามารถทำให้เขารอดได้นะครับแบบนี้เราก็ควรจะสู้แล้วบางอย่างเนี่ยตอนแรกมันบอกอะไรไม่ได้เลยครับว่าคนไข้จะรอดหรือไม่รอดเราต้องสู้ไปก่อนนะครับแต่พอไปถึงกลางทางเราจะรู้แล้วว่าทางที่เขาเดินตอนนี้เนี่ยนะครับยังไงก็จะไปสู่หน้าผาสูงแล้วเขาก็ต้องเสียชีวิตในที่สุดนะครับในกรณีแบบเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเมื่อไหร่เราควรจะพอแล้วก็ พยายามเปลี่ยนชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาให้มันมีคุณภาพมีความสุขความทุกข์ทรมานน้อยที่สุดนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังได้เราสู้ต่อซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าหลายๆคนน่ะก็คงจะเคยเจอบางคนอาจจะเคยต้องตัดสินใจด้วยตัวเองมาแล้วอะนะครับว่าเนี่ยพ่อแม่เราเขาป่วยติดเตียงแล้วเราจะทำยังไงดีบางคนก็ไม่ถึงกับติดเตียงนะก่อนหน้านั้นยังเดินเหินได้ดีเลยเข้าไอซียูเลยเพราะว่ามีการหายใจผิดปกติมีติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางคนมะเร็งก็คุมได้ดีอยู่ๆวันหนึ่งเกิดติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงต้องเข้าโรงพยาบาลไอซียูเลยแล้วเราทำไงดีนะครับมะเร็งมันไม่ได้ลุกลามขนาดนั้นแต่ว่าคนไข้อาการแย่ด้วยเหตุผลอย่างอื่นเนี่ยวันนี้ก็จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังนะครับรวมทั้งถ้าเกิดว่ามีคนสงสัยก็จะอาจจะพูดเรื่องของเน้นเรื่องของสัญญาณการตายนิดหนึ่งเวลาที่คนเราตายไปแล้วนะครับบางทีเนี่ยเมื่อวานผม จริงๆเมื่อวานผมก็พูดไว้นิดหนึ่งแล้วนะว่าอาการที่เราเสียชีวิตไปแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะคนไข้ยังขยับได้อยู่เลยทำไมชีพจรยังดูเต้นอยู่เลยทำไมคลื่นไฟฟ้าหัวใจมันยังมีอยู่คนไข้ยังไม่เสียใช่หรือเปล่ามันหยุดไปแป๊บหนึ่งทำไมมันกลับมาเต้นใหม่นะครับแบบนั้นเราควรจะสู้ต่อไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะนั่นมันสู้ต่อไม่ได้แล้วมันเป็นแค่สัญญาณชีพปลอมที่มันอยู่ๆก็ขึ้นมานะครับวันนี้ถ้ายังไงถ้ามีคนสงสัยก็จะลงไปถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราดูสักพักหนึ่งว่ามีคอมเมนต์ทางด้านไหนมาบ้างนะครับว่ามีคนสงสัยด้านไหนเป็นพิเศษผมก็จะเปลี่ยนวิธีการเล่าไปทางด้านนั้นนะอืมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ทำมาอืมแต่ว่าเวลานี้ทำให้ดีที่สุดดีแล้วครับ คือเรื่องพวกนี้มันไม่ค่อยมีคนมาพูดอะครับจนกระทั่งเราต้องไปเจอด้วยตัวเองนะครับมันก็เลยทำให้แต่ละคนเนี่ยเวลาเจอเหตุการณ์พวกนี้ก็มีการตอบสนองแตกต่างกันไปบางคนที่มีความพร้อมนะครับความแข็งแรงทางด้านจิตใจความเข้าใจในชีวิตสูงก็รับได้นะครับก็รับได้แต่คนที่ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเลยอะเพราะว่าเรายังเด็กอยู่คนที่เขาจะเสียเนี่ยอายุแค่10 ขวบ2 ขวบนะครับ บางคนกำลังหนุ่มไฟแรงอย่างคุณหมอกฤษไทยที่เสียชีวิตเนี่ย29เองนะครับตอนเป็นมะเร็งนี่ก็น่าจะ27-28เองนะครับไม่ได้เตรียมตัวนะครับถ้าคนที่ไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยฟังเรื่องนี้มาก่อนก็ไม่เตรียมตัวสมัยผมเรียนแพทย์เนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งในห้องเรียนเนี่ยเวลาใครพูดถึงวาระสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวมันเรื่องน่าเบื่อนะครับหรือเวลาเรียนพุทธศาสนาเขามาพูดเรื่องจิตสุดท้ายแล้วแบบอะไรวะจิตสุดท้ายไม่เห็นจะน่าฟังเลย น่าเบื่อนะครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยเราทำงานกับคนที่เสียชีวิต
นะครับบ่อยๆนะครับญาติอะไรพวกเนี้ยเราก็เลยต้องรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราควรจะเอามาถ่ายทอดให้คนตั้งแต่อายุน้อยๆฟังเลยนะถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันเตรียมตัวได้นะครับเหมือนกับที่เรารู้ว่าถ้าเราจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วมันยากขนาดไหนเนี่ยเราพอเดาได้เพราะว่าตอนที่เราเป็นอนุบาลอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีคนเขาเรียนมหาวิทยาลัยเนาะมหาวิทยาลัยมันก็คือที่ที่เขาเรียนอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าการเข้าไปมันจะเข้ายังไง สอบอะไรสอบยากแค่ไหนแล้วเราต้องทำอะไรนะครับพอเราโตขึ้นมานิดหนึ่งถึงชั้นประถมถึงมัธยมเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้ตัวเข้ามาแล้วมัธยมต้นก็ยังมันยังมีอีกตั้ง3ปีเนาะเราก็ยังเล่นๆได้แต่พอมัธยมปลายแล้วล่ะก็มันจะเริ่มรู้สึกเครียดหนักขึ้นมาทุกทีแล้วพอถึงวันที่แบบคนอื่นเขาเริ่มไปสมัครสอบตอนนั้นแหละครับเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันของจริงแล้วนะครับการตายก็เหมือนกันนั่นแหละครับ มันไม่มีใครอยากจะให้มาถึงอยู่ๆมันก็มาเองอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราได้เตรียมตัวตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะพอทุเลาบรรเทาความยากลำบากความสับสนทางจิตใจไปได้บ้างนะครับอืมเดี๋ยวลองดูวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครถามด้านอื่นเนี่ยผมจะยังไม่ตอบนะถ้าใครจะถามทางด้านอื่นเนี่ยแนะนำว่าให้ไปหาคลิปที่ผมเคยพูดไว้นะครับแล้วถามในคลิปนั้นหรืออย่างน้อยก็ถามในคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นถ้าคุณมีอาการปวดท้องเสียอย่างเงี้ยผมก็ทำคลิปเรื่องท้องเสียลำไส้แปรปรวนผมก็ทำคลิปนั้นไว้ไอเรื้อรังไอไม่หายมีเสมหะเกิดจากอะไรทำยังไงได้ผมก็ทำคลิปไว้นะครับโรคทางด้านการนอนหลับนอนไม่หลับเป็น panic ตื่นมาแล้วมันง่วงนะครับเป็นอะไรทำยังไงได้บ้างต้องตรวจอะไรต่อทำคลิปไว้หมดแล้วครับคุณแค่ใส่คีย์เวิร์ดเข้าไปแล้วก็ตามด้วยชื่อผมมันก็จะเจอเรื่องพวกนั้นดังนั้น วันนี้เนี่ยเราจะไม่ตอบนะครับเรื่องที่คนถามมาบางคนถามเรื่องความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ผมก็ทำคลิปไปหมดแล้วนะครับแต่วันนี้เรื่องความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ผมจะพูดในแง่มุมของคนที่จะต้องเตรียมตัวในการดูแลและเสียชีวิตนะครับแล้วก็ในไลฟ์ถัดๆไปเนี่ยผมอาจจะเอาเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงมาพูดให้ฟังเพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับไลฟ์ครั้งนี้ด้วยเพราะว่าไลฟ์ครั้งนี้เนี่ยบางกรณีนะครับเราสู้ต่อ แต่สู้เสร็จแล้วเนี่ยคนไข้ติดเตียงนะครับทำอะไรอีกไม่ได้แล้วถ้าถึงภาวะนั้นจริงๆอะเราทำยังไงดีนะครับเดี๋ยวอันนั้นจะเป็นไลฟ์ต่อไปวันนี้เราจะไม่ได้ไปถึงเรื่องพวกนั้นนะครับเพราะมันจะยาวอืมอยากจะเบามือใช้ Palliative Care ช่วยมีหลักคิดยังไงแม่เป็นอัลไซเมอร์ติดเตียงช่วยตัวเองไม่ได้นอนให้อาหารอย่างเดียวไม่ทราบว่าปกติภาวะสุดท้ายของภาวะพวกนี้จะมีอะไร trigger ทำให้เสียชีวิต คนที่นอนติดเตียงนานๆน่ะมักจะเสียชีวิตได้2-3รูปแบบแบบแรกก็คือทานอะไรเข้าไปแล้วสำลักหลอดลมอุดกั้นแล้วก็เสียชีวิตทันทีเลยนะครับหรือมีริ่มเลือดในร่างกายเพราะว่าคนพวกนี้ไม่เคลื่อนไหวริ่มเลือดในร่างกายอยู่ที่ขาอย่างเงี้ยนะครับแล้ววันดีคืนดีเนี่ยมันก็หลุดไปอุดที่ปอดแล้วก็หยุดหายใจตายเพราะว่าริ่มเลือดอุดตันนะครับไม่มีวิธีป้องกันด้วยนะครับทำยังไงก็ป้องกันไม่ได้เพราะว่าคนไข้เหล่านี้วิธีป้องกันคือเคลื่อนไหวซึ่งเขาก็ไม่เคลื่อนไหวถูกไหมครับก็จะกันไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งคือติดเชื้อในกระแสเลือดเข้าไปสักทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางผิวหนังนะครับแผลกดทับทางปัสสาวะที่มันติดเชื้อทางอุจจาระที่มันมีท้องผูกแล้วก็เชื้อมันสามารถวิ่งเข้าไปในลำไส้แล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงหรือในทางเดินหายใจนะครับคนเหล่านี้ถ้าดูแลช่องปากไม่ดีก็ยิ่งติดเชื้อง่ายใหญ่นะครับหรือว่าบางคนกินอาหารก็มีสำลักเข้าปอดให้อาหารทางสายยางก็สำลักเข้าไปได้อยู่ดีนะครับ หรือบางคนติดเชื้อในไซนัสเพราะว่ามีสายสวนไว้ตรงนี้นานถ้าโชคร้ายเชื้อมันลุกลามมันก็เข้าสมองโดยตรงก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับนี่คือเป็นเหตุผลที่คนที่นอนติดเตียงเนี่ยเสียชีวิตได้เพราะว่าแบบนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับหรือบางคนถ้ามีโรคหัวใจอยู่แล้วเกิดหัวใจมันทำงานไม่ได้ก็เสียชีวิตได้นะครับคนไข้เขียนหนังสือแสดงความจำนงไม่ขอการกระตุ้นหัวใจหากหัวใจหยุดเต้นด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายแต่พอหัวใจคนไข้หยุดเต้นจริงๆพ่อแม่ขอให้ทำการกระตุ้นหัวใจหมอกระตุ้นหายใจให้ไหมครับไม่ครับ ถ้าคนไข้เป็นคนที่เอ่อคนไข้เป็นคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็เวลาที่เขาเขียนเจตจำนงเนี่ยเขามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนเราต้องฟังเขาครับนะผมก็เคยทำมีญาติบางคนมาบอกว่าเฮ้ยหมอช่วยหน่อยนะครับแต่คนไข้เขาไม่เอาอะผมก็บอกไม่ได้ผมไม่ช่วยเพราะว่ามันมันเป็นเจตจำนงของคนไข้แล้วญาติเขาเป็นไงรู้ไหมครับ
โกรธโวยวายจะเรียกผอ.มาคุยแต่ผมก็บอกว่างั้นคุณก็ไปเรียกเลยครับเพราะว่าผมไม่ทำให้คุณจะหาใครมาทำให้ก็ได้ผมไม่ทำให้เพราะว่านั่นคือเจตจำนงของคนไข้ไม่ใช่ของคุณร่างกายของเขาไม่ใช่ร่างกายของคุณครับต่อให้คุณจะเป็นพ่อเป็นแม่เขาถ้าเขาบรรลุนิติภาวะแล้วเขาเข้าใจในโรคของเขาจริงๆแล้วเขาขอไม่ทำผมไม่ทำให้ครับนะเราต้องยืนกรานในเรื่องแบบนี้นะครับต่อให้คนไข้มันจะฟ้องร้องอะไรผมก็บอกว่าอย่างนั้นคุณก็ไปคุยกับเบื้องบนเอาเองนะครับผมไม่สามารถทำให้คุณได้เดี๋ยวนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามเพราะว่าคนไข้เขาเขียนไว้อย่างนี้แล้วต่อให้คุณฟ้องคุณก็ไม่ชนะนะครับเพราะว่าเจตจำนงของคนไข้มันเป็นเจตจำนงที่1นะครับชัดเจนนะเราต้องทำแบบนี้เลยนะครับอืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับนี่คนนี้ถามมาอีกแล้วเบาหวานมียารักษาอะไรหรือเปล่าไปฟังคลิปเรื่องเบาหวานครับนะถ้าจะถามอะไรที่นอกเหนือจากตัวหัวข้อไลฟ์ในวันนี้นะครับไปหาในยูทูบของผมแล้วถามในนั้นนะครับวันนี้เราจะไม่ตอบสักคำถามเลยนะครับเพราะว่ามีหลายคนจะถามเรื่องพวกนี้บ่อยนะโอเคเหตุผลในการที่เราจะสู้ต่อหรือพอแค่นี้นะครับประการแรกเราต้องรวบรวมข้อมูลให้ครบทุกอย่างก่อนนะครับ พอเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเราจะมาวิเคราะห์บางอย่างก็คือข้อแรกคนไข้ก่อนที่เขาจะป่วยเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับมีความแข็งแรงแค่ไหนมีโรคประจำตัวอะไรอยู่แล้วเขามีปัญหาสุขภาพอะไรที่มันเป็นภาวะแทรกซ้อนแค่ไหนโรคที่เขากำลังเป็นตอนนี้มันหนักแค่ไหนนะครับเราจะเอา2อย่างนี้มาประเมินว่าโอกาสที่คนไข้จะสามารถรอดชีวิตและ มีสภาพร่างกายเป็นปกติสุขกลับมาเหมือนเดิมมันมีมากแค่ไหนถ้ามันมากเลยนะครับอันนั้นเราควรจะสู้ต่อแต่ถ้ามันน้อยมากเลยนะครับคือต่อให้รอดออกมาก็เป็นผักอะเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้อันนั้นผมจะบอกเลยว่าอย่าสู้นะครับเช่นถ้าเกิดคุณแต่เดิมเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วมาถึงโรงพยาบาลด้วยเลือดออกในสมองนะครับอย่างเงี้ยผมคงไม่ผ่าตัดให้หรอกครับนะพาไปเสร็จปุ๊บมันก็ดูแลลำบากนะครับการเคลื่อนไหวก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ถ้าแต่ก่อนติดเตียงตอนนี้ก็ยังติดเตียงมากกว่าเดิมอีกนะครับดังนั้นกรณีพวกนี้ผมจะไม่ช่วยเพราะว่ามันถือเป็นการทรมานคนไข้ให้เขาอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับหรือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานที่คุมไม่ได้นะครับโรคไขมันโรคอ้วนเยอะๆอย่างเงี้ยนะคุมอะไรไม่ได้แล้วมาโรงพยาบาลด้วยติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงไอ้แบบเนี้ยถ้าก่อนหน้านั้นเขายังเดินเหินไปไหนมาไหนมาได้นะครับผมจะพยายามสู้ให้สักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ สู้ดูก่อนว่าเราสามารถเอาชนะเชื้อที่ติดได้หรือเปล่า แต่อันนี้คือการสู้ที่เสี่ยงเพราะว่าหลังจากที่คุณหายจากการติดเชื้อแล้วเนี่ยนะครับร่างกายเรามันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมครับเพราะว่าแต่เดิมมันแย่อยู่แล้วดังนั้นถ้ามันยังกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วเราจะสู้นะครับในภาวะนี้เนี่ยมันต้องมีความพยายามทั้งคนไข้แล้วก็ญาติในการทำให้คนไข้ดีกลับมาเหมือนเดิมนะครับทุกๆอย่างต้องคุมให้ได้เบาหวานก็ต้องคุมให้ได้โรคอ้วนก็ต้องคุมให้ได้ จะไม่มีการแก้ตัว มีข้ออ้างอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าแบบเฮ้ยคนไข้เขาเหนื่อยอย่าให้เขาเดินเลยอันนี้มันคนไข้เขาอยากจะกินเขาเลยอยากกินนี่คนไข้เขาไม่ยอมกินอาหารเลยเพราะว่าเขาไม่ได้กินของถูกปากคุณอยากให้คนไข้ตายหรือเปล่าครับอยากจะให้เขารอดไหมอยากจะให้เขาไม่ต้องโดนตัดขาหรือเปล่าอยากจะให้ไตเขาไม่วายหรือเปล่าถ้าคุณอยากนะครับแล้วคุณสู้ต่อนะคุณต้องควบคุมไอ้ของพวกเนี้ยให้ได้100%เต็มไม่ฉะนั้นคนไข้จะไม่มีโอกาสดีขึ้นครับ อันนี้เราบอกตรงๆเพราะว่าผมเจอเคสอย่างเงี้ยมาค่อนข้างเยอะที่อาการตอนแรกนะครับเข้าไอซียูเนี่ยมีมีครบทุกโรคเลยเบาหวานความดันโรคอ้วนไขมันเกาต์มีมะเร็งอะไรสักอย่างอยู่ด้วยนะครับแล้วก็รักษาดีขึ้นมีอัลไซเมอร์เคยเป็นโรคหัวใจมาก่อนแล้วใส่สเตนต์ไปแล้วนะครับแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดมาเราสู้นะครับสู้จนถึงว่าเอ้ยถอดท่อช่วยหายใจถอดไม่ได้ก็ทำการเจาะคอเพราะว่าคนไข้มีโอกาสรอดสูงนะครับเราก็จัดการคนไข้ดีขึ้น พอคนไข้ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นเราก็กายภาพนะครับเราก็สั่งนักกายภาพมาช่วยคนไข้ในไอซียูช่วยเคลื่อนไหวช่วยอะไรเงี้ยแต่คนไข้เป็นไงรู้ไหมครับไม่เอาไม่ยอมทำนะครับไม่ยอมทำไม่เคลื่อนไหวไม่ให้ความร่วมมือบอกอ้างว่าเหนื่อยเพลียเจ็บไม่เอาทรมานทำไม่ได้นะครับพอมีความคิดอย่างนี้เข้าไปอยู่ในหัวคนไข้แล้วล่ะก็จบแล้วครับชีวิตนี้สู้ต่อไม่ได้แล้วถ้าหลังจากนั้นมันเป็นอีกรอบหนึ่งอะผมก็ไม่สู้ให้แล้วครับติดเชื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งเราก็ไม่สู้แล้วครับเพราะเรารู้ว่า ถ้าคนไข้เป็นแบบนั้นแล้วไม่มีโอกาสที่เขาจะดีขึ้นอีกต่อไปแล้วและชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาก็คือจะเป็นการติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกไปจนกระทั่งเขาสิ้นชีวิต
กลับบ้านไปเขาก็จะไม่ทำอะไรนะครับนั่งอยู่กับที่กินอย่างเดียวนะครับญาติพามาก็บางทีก็พามาหาหมอไม่ได้เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายลำบากนะครับคนเหล่านี้ถ้าผมเห็นปลายทางเป็นแบบนี้นะครับผมจะบอกญาติเลยครับว่าคุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะสู้เพราะถ้าคุณจะสู้เนี่ยจะเป็นภาระคุณไปตลอดชีวิตนะ ภาระตลอดชีวิตหมายความว่าคุณนั่นแหละครับที่ต้องเป็นคนดูแลคุณจะมาหาให้หมอดูแลให้หรือพาไป nursing home หรือพาไปอยู่ในสถานสงเคราะห์คนชราหรือที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะไม่ดูแลคนไข้คนนั้นให้ได้ดีเท่าที่คุณอยากจะให้ดูแลนะครับตรงนี้ต้องฟังดีๆนะเพราะหลายคนพอคนไข้ติดเตียงแล้วทำยังไงครับจ้างคนดูแลนะครับจ้างคนดูแลมาแล้วเกิดอะไรขึ้นข้อแรกเขาอาจจะไม่ชอบแล้วเขาก็ลาออกเลยนะครับอันที่สองดูแลได้ไม่เท่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้ก็แน่นอนเขาไม่ใช่พ่อแม่กันไม่ใช่ญาติไม่มีความเกี่ยวดองกันเขาดูแลเท่าที่เขาจะทำได้เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดเขาโดนด่าอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะดูแลไหมก็ไม่ครับถ้าโดนด่าแล้วเขาลาออกนั้นก็แล้วไปถ้าโดนด่าแล้วเขาตีคนไข้ล่ะนะครับคนไข้พูดไม่ได้นี่ใช่ไหมฮะในบางคนคนไข้พูดไม่ได้ไหนร้องโวยวายก็ตบมันสักทีเลยบ้องหูมันสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเลือดออกในสมองจากการโดนตบ ก็บอกคนไข้เลือดออกเองนะครับไปโรงพยาบาลคุณจะรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือคุณเอาไปฝากสถานสงเคราะห์อะไรสักอย่างนะครับหรือบอกว่ารวยงั้นเรารวยมากเราส่งเขาไปอยู่ nursing home เลยแล้วให้มีคนดูแลอย่างดีเลยจ้างพยาบาลพิเศษดูแลก็ไม่ได้ดูแลดีเท่าที่คุณอยากจะให้ดูแลครับนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้คุณต้องคำนึงถึงด้วยนะเพราะว่าผมเคยเห็นคนที่เขารวยๆเขาทำอย่างนี้กันเหมือนกันจ้างคนดูแลมาพิเศษเลยมาคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนวนกันดูนะครับ แล้วเป็นยังไงครับดูแลได้ไม่ดีก็มีปัญหาอยู่ดีนะครับกลับมาโรงพยาบาลก็ติดเชื้ออะไรสักอย่างซ้ำแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดชีวิตนะคำถามของญาติก็คือทำยังไงให้คนเหล่านี้ดีขึ้นซึ่งถ้าอยากจะให้คนเหล่านี้ดีขึ้นนะครับต้องมาแก้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับก็ต้องขยับคนไข้ทำให้คนไข้เคลื่อนไหวให้ได้ ระหว่างวันต้องรบกวนเขาตลอดเวลาอย่าได้ให้เขานอนให้อย่าได้ให้เขาพักผ่อนเลยเพราะว่าอะไรครับกลางคืนคนพวกนี้จะตื่นแล้วก็โวยวายขว้างของตีโพยตีพายหลอนเห็นภาพหลอนอะไรสักอย่างเรียกคนเข้ามาคนเข้ามาก็ไม่อยากจะเข้ามาเพราะว่าเขาโวยวายกลางคืนนอนก็ไม่หลับเราอยากจะนอนแต่เจอคนพวกนี้มันไม่นอนนะครับแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมาทำไงครับหาหมอถามอะไร มียาอะไรให้คนไข้หลับไหมอย่างงี้ทุกคนเลยนะครับแล้วพอให้ยาไปมันก็ไม่หายหรอกครับมันดีขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็เอาไม่อยู่แล้วสักพักยาก็มีผลข้างเคียงต่อแล้วมันจะวนลูปอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆเนี่ยตัวต้นเหตุมันยังไม่ได้ถูกแก้นะครับมันคืออันนั้นแหละครับที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะครับทีนี้สมมุตินะครับในกรณีที่คนไข้อาการแย่มาแล้วเกิดเขามีการมีแปะป้ายไว้ที่ข้อมือบอกว่าอย่ากู้ชีพหรือเขียนว่า NR no resuscitation นะครับหรือ DNR DNI พวกเนี้ยหรือบางคนมีรอยสักที่ตัวพวกนี้ห้ามช่วยเขานะครับห้ามปั๊มหัวใจห้ามใส่ท่อช่วยหายใจเราจะทำอย่างอื่นก็ได้แต่ห้ามทำแค่2อย่างนี้คุณจะให้ยาให้อะไรก็ได้นะครับถ้าเขารอดเขาก็จะรอดแต่ถ้าเกิดคุณไปปั๊มทั้งที่เขาสักไว้ที่ตัวแล้วก็แปะไว้อย่างเงี้ยชัดเจนนะครับแล้วคนไข้ไม่ได้สติแล้วคุณไปทำนะอันนั้นคุณมีสิทธิ์ผิดได้มีสิทธิ์ผิดได้นะครับถ้าโดนฟ้องคุณก็ซวยเลยนะครับโดนแน่ๆนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคนไข้ยังมีสติดีแต่เขาสักนั้นอยู่เขาบอกหมอได้ว่าขอเปลี่ยนอันนั้นบอกได้แล้วหมอก็จะเปลี่ยนได้บอกว่าขอช่วยปั๊มหัวใจได้นะครับถ้าคนไข้ยังมีสติดีอยู่แล้วเขาบอกอย่างนั้นนะถ้าไม่มีสติดีเราต้องถือว่าสิ่งที่เขาเขียนไว้คือสิ่งสุดท้ายครับไม่ว่าในหัวเขาจะคิดอะไรอยู่แต่ถ้าเขาเขียนออกมาแบบนั้นก็ต้องทำตามแบบนั้นไม่ว่าญาติจะอยากให้เป็นอย่างไรเราก็ทำตามใจญาติไม่ได้นะครับตรงนี้แหละที่สำคัญนะครับอันนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็เวลาอย่างหนึ่งที่เราเจอนะครับคนไข้ที่ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลจนถึงขั้น ICU หรือบางทีแค่โรงพยาบาลห้องธรรมดาก็ได้นะครับมักจะมีญาติบางคนที่ไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็มาดูแลนะครับแล้วก็บอกว่าช่วยทุกอย่างเต็มที่ขอให้เขาอยู่กับเราได้เท่านั้นนั่นคืออยู่ๆก็เกิดมีความกตัญญูขึ้นมาทันทีทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอคนไข้ไม่เคยมาหาเป็นปีเลยนะครับก็
มาอย่างนั้นแล้วก็คนเหล่านี้มักจะโวยวายเยอะแยะไปหมดให้พยาบาลให้หมอเนี่ยทำตามทุกอย่างซึ่งมันไม่ได้หรอกครับนะครับอันนั้นมันก็จะทำให้เกิดหลายๆอย่างขึ้นมาคือถ้าเราโวยวายแล้วเนี่ยไม่มีคนเขาอยากดูแลญาติคุณนะผมบอกให้เลยนะยิ่งคุณโวยวายเท่าไหร่นะครับคนที่เขาดูแลเนี่ยเขาจะยิ่งไม่อยากดูแลคนนี้เขาจะส่งเวรกันด้วยบอกว่าคนนี้ญาติมันแบบเรื่องมากว่ะเองก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับหมอทุกคนเนี่ยพอได้ส่งเวรอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ไม่อยากจะคุยกับเขาแล้วนะครับผมเจอญาติแบบนี้ผมก็ไม่อยากคุยแล้วนะครับเราเจอหน้าเขาทำหน้าแบบเหมือนกับว่าเราทำอะไรผิดมาตั้งแต่ชาติปางก่อนกับเขาอะนะครับหรือบางทีเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าคนอื่นเขาทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันไม่ถูกต้องเช่นอาจจะมาเช็ดตัวไม่ทันหรือว่าคนไข้กดออดแล้วพยาบาลไม่วิ่งเข้ามาปุ๊บในทันทีอาจจะต้องรอเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือความคาดหวังของเขานะครับพอทำตามความคาดหวังไม่ได้ปุ๊บคนไหนที่เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลหน้าใหม่เข้ามาก็โดนทันทีเลยนะครับผมก็เคยนะครับแล้วไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าไปบอกเบื้องบนผอหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นผอที่เขาเข้าใจคนไข้แล้วก็เข้าใจแพทย์พยาบาลดีนะครับเขาก็จะลงมาพูดดีๆด้วยเขาก็จะมาเข้าใจแต่ถ้าเกิดเจอผอคนไหนที่ไม่ดีเนี่ยแล้วก็จะเรียกหมอไปว่าคุณเป็นหมอคุณต้องดูแลคนไข้ให้ดีกว่านี้สิ่งที่คุณทำมันยังบกพร่องอยู่นะครับคุณต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะครับแต่เขาไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วหน้างานเป็นไงนะครับผมเจอผอแบบนี้ผมก็สวนกลับเลยครับเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าคุณดูแลได้ดีกว่าคุณก็ลงมาเลยครับผมดูแลได้เท่านี้นะครับ ผมดูแลได้ตามความเหมาะสมนะถ้าคุณเห็นมองว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นคุณนะครับที่ลงมาดูแลเองแล้วถ้าเป็นญาติพูดกับผมแบบนี้ผมก็จะบอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยนะครับผมอนุญาตให้ญาติสามารถเฝ้าได้24ชั่วโมงนะครับถ้าคนไข้อุจจาระปัสสาวะคนไข้ต้องให้ญาติเช็ดนะครับเพราะว่าญาติเนี่ยถือว่าเป็นญาติจะรังเกียจไม่ได้นะครับพยาบาลจะสอนคนไข้พลิกตัวได้สอนคนไข้ทำกายภาพได้ญาติต้องเป็นคนทำให้คนไข้ครับทำได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ระหว่างวันมีหน้าที่คุยนะครับบางทีเราต้องมัดคนไข้ไว้กับเตียงนะครับเราก็บอกว่าโอเคไม่ต้องมัดก็ได้ครับแต่ญาติต้องรับผิดชอบนะครับถ้าเกิดคนไข้ดึงสายอะไรต่างๆออกญาติต้องห้ามคนไข้ดึงสายนะครับคนไข้ก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับเราก็ให้ครอบครัวเป็นคนที่รับผิดชอบผมก็พูดอย่างนี้ตรงๆเลยถ้าญาติเขาสามารถทำได้รับคำนะครับผมก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นคุณทำนะครับแล้วอย่าเรียกผมมาในกรณีแบบนี้เด็ดขาดเพราะว่าผมจะไม่มาเช่นบอกว่าเห็นไหม คนไข้อุจจาระแล้วทำไมไม่มีคนมาสักทีหนึ่งไม่เป็นไรครับผมเอาผ้าให้เอาพยาบาลเอาผ้ามาให้จัดการเอาเองนะครับเรื่องพวกนี้ไม่ต้องเรียกมานะครับเขาก็จะบอกว่าเอ้ยก็จ่ายตังค์ให้โรงพยาบาลไม่ใช่ครับนี่เราทำให้เท่าที่ทำได้นะครับไม่สามารถทำตามความต้องการของคุณได้เป๊ะ100%นะครับนี่แหละอันนี้ที่เราต้องเข้าใจนะครับอืม ทีนี้ตอนนี้ต้องลองดูอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าถ้าจริงๆผมลองให้ทุกท่านเนี่ยถ้าเกิดคนไหนที่เข้าใจหรือว่าเคยเจอปัจจัยเรื่องพวกเนี้ยปัญหาเรื่องพวกเนี้ยลองถามมาเป็นเคสหน่อยดีกว่าผมจะได้ตอบให้มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการทราบอย่างหนึ่งนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับคนไหนที่ติดเตียงตั้งแต่แรกนะครับแล้วมาด้วยโรงพยาบาลด้วยอะไรสักอย่างที่มันหนักหนาถึงชีวิตเนี่ย แนวโน้มที่เราควรจะสู้ต่อเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรสู้นะครับเราควรจะพอแค่นี้นะครับถ้าติดเตียงนะถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงถ้าก่อนเข้ามานอนโรงพยาบาลยังเดินเหินได้ดีแข็งแรงออกกำลังกายได้ดีนะครับอันเนี้ยต้องมาดูว่าเราสู้ไหวหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะสู้ให้แต่บางครั้งสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันทำให้เราสู้ไม่ได้เช่น มาถึงโรงพยาบาลแล้วเจอว่าเส้นเลือดในสมองแตกแบบเริ่มเทิ่มเลยทั้งหัวเลยนะครับไอ้อย่างเงี้ยต่อให้ผ่าตัดไปก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผ่าตัดทันมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีกรณีแบบเทาๆแบบนี้แหละที่คิดว่าจะรอดแต่ว่ามันแบบออกผลออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเรายังบอกไม่ได้นะครับเราต้องดูไปวันต่อวันแล้วหลายกรณีเป็นแบบนี้ซะด้วย พอเราจะพอรู้ว่ากรณีไหนที่ควรสู้ไม่ควรสู้ตั้งแต่แรกนะครับถ้าหมอเขาเห็นว่าไอ้นี่ไม่ควรสู้แล้วเขาบอกคุณไม่ควรสู้แล้วคุณจบแค่นี้นะครับอันเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไรแต่พวกที่มันไม่ควรสู้แล้วญาติบอกว่าให้สู้ไอ้อย่างเงี้ยแหละครับที่จะมีปัญหาเพราะมันจะมีเกิดคำถามต่างๆให้ตัดสินใจเต็มไปหมดเลยหลังจากนั้นน่ะคำถามพวกเนี้ยก็จะหนักที่ญาติเสียเยอะนะครับ
แล้วก็บางกรณีก็ต้องมาถามหมอแล้วหมอก็จะตอบอะไรคุณไม่ได้นะครับพอหมอตอบอะไรคุณไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับคุณก็จะไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตต่างๆหรือบางทีก็เห็นเขียนมาถามผมเหมือนกันซึ่งผมก็บอกว่าที่คุณหมอเขาบอกไว้ตอนแรกมันถูกแล้วนะครับทุกๆครั้งเวลาที่เราไม่เข้าใจอะไรนะครับหรือเรามีความคิดที่ขัดแย้งกับหมอหรือสงสัยตรงไหนนะครับคนที่ตอบคุณได้ดีที่สุดก็คือคุณหมอที่ดูแลถามซ้ำถามจนเข้าใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่มีข้อมูลทุกอย่างเขาเห็นผู้ป่วยนะครับถามผมไม่เห็นผู้ป่วยผมไม่มีข้อมูลแล้วผมก็ไม่สามารถเป็นหมอให้คุณหรือครอบครัวของคุณได้ดังนั้นเนี่ยคำตอบของผมมันก็ใช้ไม่ได้นะครับให้เชื่อที่หมอเขาแนะนำทั้งหมดนะครับถ้าหาหมอคนนั้นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจเราถามหมออีกคนหนึ่งก็ได้นะครับหา second หรือหา third opinion ดูว่าเป็นยังไงนะครับในกรณีที่มันเป็นกรณีเทาๆคือเราอาจจะสู้ก็ได้ไม่สู้ก็ได้แต่ถ้าเราสู้ไปแล้วเนี่ยแล้วอาการมันยังทรงๆไอ้อย่างเงี้ยนะครับเราจะไม่สามารถบอกได้ว่าคนไข้จะรอดหรือไม่รอดนะครับเพราะว่าหลายๆคนถามมาว่าเนี่ยคนไข้เป็นปอดอักเสบปอดบวมนะครับแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วคนไข้มีสิทธิ์จะรอดไหมถามผมด้วยข้อมูลแค่นี้ผมตอบคุณไม่ได้นะครับเพราะมันมีทั้งสิทธิ์จะรอดและสิทธิ์จะไม่รอดนะครับมันขึ้นอยู่กับคนไข้ตอนเนี้ยอาการหนักแค่ไหนรักษามากี่วันผลของการรักษาเป็นอย่างไรมีภาวะแทรกซ้อนตรงไหนบ้างนะครับภาวะแทรกซ้อนจะมีเฉพาะปอดแต่บางคนอาจจะมีไตวายร่วมด้วยในขณะที่ติดเชื้อซึ่งเจอบ่อยนะครับอาจจะมีอวัยวะอื่นๆทำงานไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูกันวันต่อวันว่าโอกาสของคนไข้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วบางทีดูวันต่อวันมันก็บอกอะไรยากนะครับเพราะบางวันจะดีขึ้นบางวันก็ไม่ดีนะครับแล้วมันจะขึ้นลงอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องมาดูซิว่าที่รักษามาทั้งหมดเช่นรักษามา3อาทิตย์แล้วแนวโน้มทั้งหมดเป็นยังไงบ้างนะครับค่อยๆดีขึ้นแต่มันช้านะครับอาจจะมีบางวันแย่บางวันไม่แย่นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วมันดีขึ้นช้าๆอันนี้เราก็บอกว่าโอเคทิศทางเป็นในทางบวกนะครับแบบนี้นะครับ การที่เราจะพิจารณาเจาะคอนะครับอันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยบางทีมันมาโดยที่เราไม่คาดคิดนะครับคือคนไข้ดีมาตลอดเนี่ยค่อนข้างดีแล้วถึงจุดหนึ่งที่เราต้องคิดถึงเรื่องเจาะคอก็มักจะเป็น2อาทิตย์หลังจากใส่ท่อช่วยหายใจถ้าเราเอาออกไม่ได้เราจะคิดเรื่องของการเจาะคอนะครับการเจาะคอที่เราทำตอนนี้เนี่ยนะครับเพราะเรารู้ว่าส่วนใหญ่คนที่ใส่ท่อช่วยหายใจมา2อาทิตย์แล้วถ้ารอเกินนั้นเนี่ยมันมักจะถอดไม่สำเร็จนะครับถอดไม่สำเร็จหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราถอดคนไข้จะหายใจไม่ได้ต้องใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับเรามีวิธีรู้ได้อย่างไรว่าคนไข้จะถอดสำเร็จถอดไม่สำเร็จนะครับอันแรกเราสามารถลดการช่วยเหลือของเครื่องช่วยหายใจได้ดูซิว่าถ้าลดลงไปจนน้อยที่สุดแล้วคนไข้หายใจเป็นยังไงนะครับถ้าเขาหายใจได้ก็แปลว่าโอกาสที่เขาจะถอดเครื่องช่วยหายใจมันมีสูงนะครับแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าถ้าท่อมันอยู่ในลำคอนานๆมันจะทำให้สายเสียงของเขาอักเสบและบวมนะครับท่อมันเป็นตัวค้ำยันทางเดินหายใจไว้ในคนที่ใส่ท่อมานานๆเมื่อเราเอาออกต่อให้เราหายใจได้เองในตอนนั้นนะครับแต่ไอ้ที่ท่อสายเสียงของเราที่มันบวมเนี่ยมันจะบวมจนปิดทางเดินหายใจแล้วเขาหายใจไม่ได้ครับก็ต้องใส่ท่อกลับเข้าไปใหม่ตรงนี้ทางการแพทย์ก็จะมีการประเมินเหมือนกันว่ามันสามารถที่จะถอดได้ไม่ได้แล้วโอกาสที่จะต้องกลับมาใส่ท่อช่วยหายใจใหม่มีไหมครับมีนะครับบางกรณีหายใจเองได้นะครับสายเสียงก็ไม่บวมแต่คนไข้มีภาวะอื่นนะครับคือไม่สามารถกลืนอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดถึงแบบอื่นนะครับว่าคนไข้สามารถถอดท่อช่วยหายใจได้หรือเปล่าการที่เราเจาะคอกับการที่เราใส่ท่อช่วยหายใจ2องอย่างนี้นะครับไม่ได้ทำให้โอกาสของคนไข้เนี่ยเพิ่มขึ้นในแง่ของการรอดชีวิตนะครับมันเป็นแค่การยืดเวลาเพื่อให้การรักษามันได้ผลเท่านั้นเองถ้าการรักษามันจะได้ผลนะครับเราใส่ไว้นะครับเราใส่ไว้เราเจาะคอไว้นะแต่ถ้าการรักษาตอนแรกมันไม่ได้ผลการใส่ท่อช่วยหายใจการเจาะคอไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นตรงนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันสำคัญตั้งแต่ตอนที่เราตัดสินใจจะใส่ท่อช่วยหายใจหรือจะเจาะคอแล้วก็ตอนที่เรารู้สึกว่าพอแค่นี้เราต้องถอดท่อช่วยหายใจออกนะครับเพราะท่อช่วยหายใจไม่ได้ค้ำยันชีวิตท่านไว้นะฮะสมมุติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยได้รับการรักษาเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดต้องใช้ยาทั้งหมด14วันนะครับ14วันนี้คนไข้รู้สึกแย่หายใจไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจไว้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์แล้วถ้าใช้ยาไป14วันคนไข้จะดีขึ้นค่อนข้างจะแน่นอนนะครับกรณีแบบนี้แหละครับเราต้องใส่ท่อช่วยหายใจไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่คนไข้อาจจะตายเพราะว่าหายใจไม่ได้ในช่วงแค่2วันแรกเท่านั้นเองนะครับเป็นการใส่ท่อช่วยหายใจเป็นการยืดระยะเวลาให้เรารักษาคนไข้แล้วค่อยลองถอดท่อช่วยหายใจทีหลังนะครับแต่ถ้ามันรักษาไปตรงกลางทางแล้วเนี่ยเช่นรักษาไป5วันแล้วคนไข้ไม่ตอบสนองเลยความดันตกลงเรื่อยๆนะครับจนถึงภาวะสุดท้ายที่เราใช้ยาทุกอย่างแล้วมันไม่ได้แล้วคนไข้ก็ความดันตกลงไปอีกกรณีแบบนี้แหละครับที่การใส่ท่อช่วยหายใจไว้ไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นและเราต้องคุยกับญาติว่าอันนี้นะครับเป็นวาระสุดท้ายแล้วเราแนะนำว่าการถอดท่อช่วยหายใจจะมีประโยชน์สูงที่สุดนะครับเราจะเข้าสู่กระบวนการทำ palliative care hospice เพื่อที่จะให้คนไข้เขามีความทรมานน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดตอนนั้นเราต้องถอดท่อช่วยหายใจนะครับและถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยมีโรคติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับรวมกับอายุเยอะๆมีโรคประจำตัวเยอะๆแล้วโรคกระแสติดเชื้อในกระแสเลือดมันดำเนินการไปจนถึงตอนที่ท่านเกิดการหยุดเต้นของหัวใจแล้วแนะนำว่าไม่ควรปั๊มหัวใจครับถ้าการติดเชื้อมันรุนแรงจนกระทั่งหัวใจหยุดเต้นได้แล้วการปั๊มหัวใจเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นปั๊มขึ้นมาได้มันก็จะปั๊มขึ้นมาอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะหยุดใหม่นะครับแล้วปั๊มแต่ละครั้งเนี่ยก็ซี่โครงก็อาจมีโอกาสหักได้นะซี่โครงหักทิ่มปอดได้ปอดก็เลือดออกได้ก็ต้องใส่ท่อระบายนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับแล้วปั๊มออกมาคนไข้รอดแบบไหนครับรอดแบบร่อแร่เหมือนคุณไปสงครามมาแล้วโดนระเบิดอัดที่หน้าอกนะครับ ก็นอนอยู่กับพื้นทำอะไรไม่ได้นะก็จะรอดในสภาพแบบนั้นเลยนะครับนี่คือปัญหาของการที่เราพยายามสู้ต่อในกรณีที่มันไม่ควรสู้นะครับอืมเดี๋ยวเราลองดูว่ามีอะไรที่สอบถามมาไหมนะครับอยู่ใกล้คนที่เสียชีวิตมาหลายคนนะครับทำใจยากจริง อันนี้ผมก็เห็นใจนะการอยู่ใกล้คนที่เสียชีวิตมันไม่ได้ทำใจกันง่ายๆนะครับแต่ว่าผมจะบอกวิธีอย่างหนึ่งซึ่งทำให้ผมสามารถที่จะดูแลคนไข้ในวาระสุดท้ายของชีวิตได้อย่างมีสติให้คุณฟังเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าผมไม่ผูกพันกับคนไข้นะครับผมก็ผูกพันกับคนไข้ของผมหลายคนเหมือนกันที่ผมดูแลมาตลอดแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยอันนี้เขาต้องเสียแน่ๆเรารู้ตัวเลยนะครับถ้าบางอย่างผมรู้ตัวตั้งแต่แรกนะผมจะคุยกับเขาตั้งแต่แรกผมจะขอให้คนไข้เนี่ย มาตรวจ follow up กับผมเท่านั้นไม่ได้ไปกับคนอื่นเพราะว่าผมรู้จักคนไข้ดีผมจะคุยให้นะครับจริงๆตอนนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งซึ่งผมทำอย่างนั้นอยู่เหมือนกันผมรู้ว่าคนไข้เขาปลูกถ่ายปอดมาแล้วตอนนี้มันถึงอายุงานของปอดแล้วปอดมันทำงานไม่ได้ต่อไปแล้วคนไข้ก็จะต้องเริ่มใช้ออกซิเจนนะครับเริ่มกลับมาเหมือนตอนก่อนปลูกถ่ายเลยแล้วไอ้ภาวะเนี้ยไม่มีทางที่จะดีขึ้นมันมีแต่จะแย่ลงจะแย่เร็วจะแย่ช้ามันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คุยกับคนไข้ตั้งแต่แรกเลยว่าของคุณเนี่ย ตอนนี้มันเหมือนกับคุณกำลังพายเรือไปนะครับแล้วข้างหน้ามันเป็นหน้าผาน้ำตกมันแค่เวลาเท่านั้นแหละครับที่คุณจะต้องตกลงไปตรงนั้นมันไม่มีทางที่คุณจะรอดอยู่ได้นานนะครับคุณอาจจะพายทวนน้ำรอดอยู่ได้สักพักแต่ยังไงคุณก็ต้องหมดแรงนะครับเราก็ต้องคุยให้เขาเข้าใจในภาวะนี้นะครับการเตรียมใจคนไข้ให้เขาเข้าใจในภาวะที่เขากำลังเป็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็อย่างที่ผมสอนเมื่อวานเนี่ยครับเรื่องของการบอกข่าวร้ายเราต้องค่อยๆเริ่มจากเออคุณลองเล่าสิ่งที่คุณเข้าใจมาในตอนนี้สิอาการของคุณแบบเนี้ยเป็นยังไงบางทีนะครับคุณจะตกใจด้วยซ้ำไปว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะคือความจริงเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะไม่รอดนะครับแต่ที่เขาไม่ยอมบอกคุณเพราะว่าเขายังคิดว่าคุณเนี่ยเขาจะไปทำลายความหวังของคุณนะครับใช่ไหมครับ บางทีคนป่วยเองรู้ว่าตัวเองก็ไม่รอดแน่ๆอยู่แล้วแต่ก็ไม่กล้าพูดให้ลูกหลานฟังเพราะว่ากลัวลูกหลานจะเสียใจเสียกำลังใจนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปลองให้เขาเปิดใจจริงๆเนี่ยมันจะมีคนหลายๆคนเลยทีเดียวที่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วผลการรักษาจะเป็นประมาณไหนทั้งๆที่หมอยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับเราก็จะเตรียมตัวเตรียมใจแบบนี้นะครับขั้นตอนการบอกจะเป็นแบบเมื่อวานที่ผมสอนไปนะครับ แล้วอย่างหนึ่งซึ่งผมใช้นะครับก็คือการมองที่ความเป็นจริงความเป็นเนื้อแท้ของสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเราต้องเข้าใจตรงนี้ธรรมชาติมันมีความเป็นไปของมันเองตั้งแต่แรกนะครับธรรมชาติเนี่ยเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้อยู่แล้วคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
นะครับแต่ไอ้สิ่งที่มันปรุงแต่งคือเราไปเสียใจดีใจกับการเกิดแก่เจ็บตายของแต่ละคนนะครับถ้าเราตัดความรู้สึกตรงนี้ออกไปได้เราดูที่เนื้อแท้ของเขาว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้บ้างให้คนไข้คนนี้เขามีความสุขที่สุดนะครับเช่นตอนนี้เขาเจ็บเราพอมีอะไรที่ทำให้เขาไม่เจ็บได้ไหมตอนนี้เขาปากแห้งคอแห้งเรามีอะไรช่วยเขาได้หรือเปล่าในภาวะนี้นะครับตอนนี้เขาไม่ค่อยมีความสุขเราไปหาดูซิว่าความทุกข์ของเขาอยู่ตรงไหนกันได้จริงๆนะครับเราแก้ที่ปัญหามองที่ปัญหานะครับมันก็เหมือนกับการที่เราจะสอบนะครับบางคนเป็นไงครับตื่นเต้นตกใจกับการสอบเฮ้ยเราจะทำไงดีว่าลนนะครับแต่พอเรามีสมาธิสติแล้วเรามาพิจารณาว่าเราต้องอ่านตรงไหนเพื่อที่จะทำข้อสอบให้ได้โดยที่เราไม่หล่นไม่ลกแล้วเราเตรียมตัวพร้อมเตรียมตัวก่อนนะครับเราอ่านข้อสอบอย่างดีอ่านหนังสืออย่างดีต้องทำแบบนี้การที่มองที่เนื้อแท้ของสิ่งที่เป็นไปมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวพร้อมนะครับทั้งที่เราเนี่ยเป็นคนที่ผูกพันกับคนไข้กับญาติอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเตรียมพร้อมได้ถ้าเราเอาความรู้สึกของเราออกแล้วไปมองที่เนื้อแท้นะครับทุกอย่างเนี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่าเราเอาอารมณ์ความรู้สึกของเราไปใส่กับมันมากจนเกินไปจนกระทั่งเราลืมไปว่าของจริงมันคืออะไรนะครับสมัยเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าคำว่าปรุงแต่งอะไรคือปรุงแต่งมันเราเหมือนเราทำอาหารสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ปรุงอาหารนะครับก็ใช่แหละครับมันก็เหมือนเราปรุงอาหารนั่นแหละคือถ้าเราไม่ปรุงมันก็ไม่อร่อยแต่นั่นก็คือความเป็นไปของธรรมชาติมันคือรสชาติธรรมชาติจริงๆที่ไม่ได้มีการปรุงอะไรเหมือนกับเวลาสัตว์เขากินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ปรุงใช่ไหมครับก็กินตามนั้นตรงๆมีแต่คนเท่านั้นแหละที่เอาไปปรุงเพื่อให้รู้สึกมีความอร่อยเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าเราจะดูหนังไม่ว่าเราจะเจอคนไข้แบบนี้เราก็เอาความรู้สึกของเราลงไปมันก็เลยทำให้เรามีปัญหาต่างๆนานาจากความรู้สึกของตัวเองนะครับตัวเนื้อแท้ของสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นตัวสร้างปัญหาให้เราเลยมันเป็นไอ้ความรู้สึกเราเองนี่แหละที่เล่นเราซะเองนะครับนั่นแหละมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้คนไข้ถึงสักคำว่า no rescue มีเหตุผลหลายอย่างนะถ้าเกิดคนไข้เขาไม่อยากจะได้รับการรักษาหลายๆอย่างถ้าเขารู้ว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยมันทรมานนะครับถ้าเรายื้อกลับขึ้นมาได้มันทรมานกว่าเก่าเขาก็จะไม่เอานะครับเช่นถ้าเขารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายยื้อขึ้นมามะเร็งระยะสุดท้ายมันก็ไม่หายไปไหนนะครับแต่คราวเนี้ยกลับมาเป็นทั้งมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ชีวิตที่ติดเตียงทำไปทำไมถูกไหมครับหรือแต่ก่อนติดเตียงอยู่แล้ว ตอนนี้มันจะติดเตียงเพิ่มขึ้น มันจะยิ่งแย่คือนอกจากติดเตียงธรรมดาแล้วยังปวดตามร่างกายอะไรเยอะแยะโอดโอยอีคนไข้ก็ไม่เอานะครับก็มีได้หรือบางคนเขาอาจจะไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นก็ได้คือมันก็แบบโรคประจำตัวเขาเยอะอยู่แล้วอาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่าไม่รอดแต่รู้สึกว่าถ้ารอดในภาวะเนี้ยเขาก็ไม่เอาเหมือนกันอันนั้นก็เป็นสิทธิของเขานะครับอย่างไรก็ตามต้องบอกอย่างนี้ครับ เวลาที่คนเข้ามาหาแต่ละคนเนี่ยต้องประเมินทุกครั้งว่าโอกาสรอดของคนไข้เนี่ยมันมีแค่ไหนแล้วรอดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าโอกาสรอดแล้วอาการดีขึ้นมีสูงหมอเนี่ยนะครับต้องมีหน้าที่ให้ข้อมูลกับญาติและคนไข้นะครับเพราะว่าหลายครั้งคนไข้บอกไม่เอาไม่ปั๊มแต่ไม่เอาไม่ปั๊มไม่ใส่ท่อช่วยหายใจแต่นะครับโอกาสรอดแล้วอาการดีมีสูง ผมก็จะแนะนำว่าใส่เถอะครับท่อนะครับถ้าใส่แล้วโอกาสรอดมันสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราก็คุยกับคนไข้ถ้าผมใส่เข้าไปแล้วอาการคุณไม่ดีขึ้นผมจะนับถือในแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่คุณตัดสินใจคือเราจะไม่ยื้อคุณไว้นานนะครับถ้า3วัน4วัน5วันคุณยังไม่มีโอกาสดีขึ้นเลยมีแต่แย่ลงผมจะถอดท่อช่วยใจด้วยตัวผมเองจะบอกไปตรงๆเลยนะครับบางกรณีเราต้องลองสู้ถ้าเรามีโอกาสสู้ได้นะครับแต่บางกรณีเรารู้สึกว่าสู้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์เราก็จะบอกไปตรงๆว่าอย่างนั้นเราอาจจะต้องพอแค่นี้นะครับเราต้องพอก่อนนะครับอืมความรู้เรื่องการุญยฆาตผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยผมทำทั้ง2คลิปเลยลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับคุณภาพชีวิตสำคัญกว่าระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ใช่ครับใช่จริงๆเลยด้วยคุณลองคิดดูสิครับถ้าเกิดว่ามีคนคนหนึ่งเขาอยู่บนโลกนี้ไม่นานแต่เขาทำอะไรให้กับโลกนี้ไว้ได้อย่างดีนะคุณก็จะเป็นไงครับเออคนคนเนี้ย
เราอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่เขาทำไว้นะครับแล้วเขาจากไปนะครับเราก็จะอยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีคุณภาพชีวิตที่เขาทำไว้มันสูงนะครับทำประโยชน์ให้กับสังคมไว้เยอะนะครับแต่บางคนเนี่ยอยู่นานๆ100 ปีเลยแต่ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์นะครับมีแต่เกะกะร้ารานเข้าไปทั่วนะครับคนแบบนี้ไม่มีใครอยากจะให้เขาอยู่หรอกครับถูกไหมครับนะคุณภาพชีวิตที่เขามีอยู่ก็ไม่ได้อะไรดีเลยนะครับมีแต่ร้ารานคนอื่นเข้าไปทั่วอย่างนั้น ก็ไม่ถูกต้องนะครับนั้นบางคนเนี่ยจะมีคำถามบ่อยๆ เช่นว่านี่หมอเขาวินิจฉัยว่าเราเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายนะครับเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะครับเนี่ยคำถามคลาสสิกหรือบางคนบอกว่าเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD ตอนนี้ให้ออกซิเจน2 ลิตรอยู่จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนใช่ไหมฮะเป็นโรคหัวใจวายผ่าตัดบายพาสหัวใจไปแล้วจะอยู่ได้นานอีกแค่ไหนแต่ผมบอกอย่างนี้ครับ การอยู่ได้นานแค่ไหนนั้นมันไม่สำคัญเท่ากับว่าชีวิตของคุณที่อยู่ไปทุกๆวันจนกระทั่งสิ้นชีวิตเนี่ยคุณภาพของมันมีมากน้อยแค่ไหนต่างหากนะครับนะตรงนั้นสำคัญมากกว่านะเดี๋ยววันนี้เราจะลองคุยคือแน่นอนมันจะมีบางกรณีที่รอดมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องอันถัดไปก็ได้ถ้าเกิดมีคนสงสัยในเรื่องนี้นะครับอืม นี่ลองถามผมมาเป็นกรณีไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองเล่าดูซิว่ากรณีแบบไหนที่ควรจะยื้อแล้วกรณีแบบไหนที่ไม่ควรยื้อแต่อย่างที่ผมบอกหลักคิดก็คือว่าคนไข้เนี่ยมีโอกาสรอดและดีขึ้นแค่ไหนถ้ามีโอกาสรอดและดีขึ้นมากนะครับควรยื้อถ้าไม่ใช่ดังนี้ไม่ควรยื้อควรจะหยุดแค่นี้นะครับแต่หลายกรณีมันเป็นกรณีที่แบบก้ำกึ่งเทาๆเราต้องลองสู้ไปก่อนแล้วประเมินผลวันต่อวันนะครับ ถ้าประเมินผลวันต่อวันแล้วโอกาสมันดีขึ้นเรื่อยๆเราสู้ต่อครับแต่ถ้าโอกาสมันแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆอย่างนี้เราต้องพอแค่นี้ครับนะนี่คือหลักคิดตรงๆง่ายๆเลยนะที่หมอทุกคนจะใช้นะครับอืมการุญยฆาตเนี่ยของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคุณรู้ใช่ไหมครับว่าหมอไม่ได้ทำนะครับคุณนั่นแหละครับต้องเป็นคนทำญาติก็ทำให้คุณไม่ได้คุณต้องเป็นคนทำด้วยตัวเองนะซึ่งผมมองว่ามันยุติธรรมนะครับ คือองค์กรของสวิสเนี่ยเขามีหน้าที่ในการประเมินว่าคุณมีสภาพจิตที่ดีพอหรือเปล่านะครับโรคประจำตัวที่คุณเป็นเนี่ยมันมากเพียงพอที่จะทำการการุญยฆาตไหมถ้าพอแล้วคุณมีสติสัมปชัญญะที่ดีนะครับเขาก็จะเริ่มกระบวนการให้โดยการเตรียมตัวคุณทุกอย่างแล้วก็ให้ความรู้คุณเกี่ยวข้องกับพวกนี้ทั้งหมดแล้ววันที่มาถึงที่คุณจะทำเนี่ยนะครับคุณจะทำที่บ้านก็ได้หรือจะทำที่โรงพยาบาลหรือจะทำที่ไหนก็ได้ ก็จะมียาให้เม็ดหนึ่งและเม็ดนี้นะครับที่เป็นการการุญยฆาตซึ่งคุณต้องเป็นคนกินเข้าไปเองไม่ใช่ยาฉีดไม่ใช่ยาฉีดนะครับเป็นยากินคุณต้องเป็นคนกินญาติป้อนก็ไม่ได้นะครับถ้าคนไข้ไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองไม่สามารถทำการการุญยฆาตได้ครับไม่ได้นะครับคนไข้ต้องมีสติสัมปชัญญะ100%เต็มถึงจะสามารถทำได้แล้วไม่ใช่บอกว่าให้หมอฉีดยาให้ตายได้ไหมหมอก็ทำไม่ได้ครับต้องเป็นคนไข้กินเข้าไปเองนี่แหละครับ คือสิ่งที่อาจจะตรงข้ามกับสิ่งที่คุณคิดนะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้หมอฉีดยาให้หลับไปเลยได้ไหมไม่ได้ครับเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะแต่เมืองไทยกับเมืองนอกที่ไม่ได้ใช้กฎหมายการุญยฆาตเนี่ยมันมีสิ่งที่คล้ายกันก็คือถ้าคนไข้อยู่ในภาวะสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราสามารถใช้มอร์ฟีนซึ่งมอร์ฟีนเนี่ยมันจะมีผล2อย่างอย่างแรกคือลดความทรมานอย่างที่2ผลข้างเคียงของมันคือทำให้เสียชีวิตได้ด้วยการหยุดการหายใจหยุดการเต้นของหัวใจแต่เราจะไม่ฉีดในขนาดสูงจนกระทั่งการหายใจและการหยุดเต้นของหัวใจมันเกิดขึ้นเดียวนั้นเราจะให้ขนาดต่ำเพื่อลดความทรมานดังนั้นเป้าหมายของการใช้มอร์ฟีนไม่ใช่แปลว่าทำให้คุณตายแต่เป็นการลดความทรมานของคุณลงนะครับ ถ้าบังเอิญขนาดที่ลดความทรมานของคุณมันสูงซะจนคุณเสียชีวิตอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่คุณเสียชีวิตจากมอร์ฟีนนะครับแต่ถ้าขนาดที่สามารถลดความทรมานได้มันไม่ทำให้คุณตายก็คุณก็ไม่ตายนะครับนะเป้าหมายในการรักษาไม่ใช่การลุญยฆาตแต่เป็นการลดความทรมานนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันของประเทศที่ใช้มอร์ฟีนเพื่อลดความทรมานกับประเทศที่เขามีการการุญยฆาตนะครับการลุญยฆาตเขาก็ไม่ใช้มอร์ฟีนกันครับเขาใช้ตัวอื่นนะ
ถามเรื่องหมอมีรอยสักหมอมีรอยสักเป็นเรื่องปกติที่อเมริกานะครับเฟลโลผมก็มีรอยสักมาเริ่มเทิ่มอยู่ตรงนี้นะครับตรงแขนนะครับเหมือนคุณพิธาที่เขามีรอยสักนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราไม่ได้ห้ามมีรอยสักนะแต่แน่นอนประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศที่เขาไม่ได้ต้องการให้หมอมีรอยสักอยู่นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าถามตรงๆเลยนะรอยสักมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการดูแลคนไข้ไม่ดีการไม่เก่งการเป็นคนเกเรการเป็นคนที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับสักได้นะครับไม่ได้ห้ามอะไรนะอืม คนไข้สมองตายแล้วจิตใต้สำนึกยังรับรู้หรือเปล่า พวกนี้ไม่ค่อยรู้แล้วครับ สมองตายแล้วก็คือสมองมันเป็นจุดที่เอาไว้กำเนิดจิตทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าสมองมันไม่ทำงานจิตก็ไม่เกิดครับ จิตไม่เกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้เลยเพราะจิตคือการที่เรามีการสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาทต่างๆนะครับสร้างขึ้นมาเป็นสิ่งต่างๆในสมองถ้าไอสิ่งเหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้นเพราะมันตายไปหมดแล้วไออย่างนี้แหละครับที่จะไม่เกิดการรับรู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าคนไข้สมองตายตรงนี้สำคัญละเพราะว่าสมองตายแปลว่าคุณควรจะหยุดตรงนั้นแหละครับคุณอย่ายื้อต่อเลยนะฮะมันเป็นการทรมานคนไข้คือคนไข้เขาไม่อยู่ในร่างแล้วคือเหลือแต่ร่างเปล่าๆแล้วคุณจะยื้อไว้เพื่ออะไรนะครับมันไม่ได้ประโยชน์ใดทั้งสิ้นทีนี้สำคัญตรงที่ว่าเราจะรู้ยังไงว่าสมองคนนี้ตายแล้วนะครับทางการแพทย์มันจะมีการทดสอบหลายๆอย่างเพื่อดูว่าคนไข้สมองตายหรือเปล่านะครับ สมองตายในทางการแพทย์เนี่ยหมายความว่าก้านสมองไม่ทำงานนะครับก้านสมองของคนเนี่ยมีความสำคัญในแง่ของการดำรงชีพพื้นฐานของร่างกายก็คือการควบคุมการหายใจควบคุมความดันโลหิตควบคุมการเต้นของหัวใจนะครับแล้วก็ควบคุมการมีสตินะครับสติเนี่ยผมเคยเล่าไปในไลฟ์ก่อนแล้วว่าก้านสมองเนี่ยมันมีที่อยู่ของเอ่อของเรียกว่าโครงข่ายอันหนึ่งเรียกว่า ARAS นะครับ Ascending Reticular Activating System นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ให้เราตื่นนะครับให้เราตื่นนี่หมายความว่ารับรู้สิ่งที่อยู่รอบข้างแต่ไม่ประมวลผลอะไรให้เลยนะครับไม่ประมวลผลหมายความว่าร้อนมันความร้อนมันก็ขึ้นไปบนหัวนะครับเห็นก็เห็นขึ้นไปบนหัวแต่มันไม่ประมวลผลว่าเราควรจะทำยังไงดีกับความร้อนเราควรจะหนีความร้อนไหมเราควรจะตกใจกับภาพที่เราเห็นข้างหน้าหรือเปล่านะครับอันนั้นอ่ะมันเป็นหน้าที่ของสมองส่วนข้างบนนะครับหรือเซเรบรัมซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมีการควบคุมการมีสติแล้วก็การที่มีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมนั่นจะเป็นส่วนบนนะครับก้านสมองนี่คือตัวพื้นฐานทีนี้ถ้าก้านสมองมันเสียไอ้สิ่งพื้นฐานเหล่านี้ก็เสียถ้าสิ่งพื้นฐานเสียก็แปลว่าสิ่งพื้นฐานที่สุดของชีวิตเนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วครับกรณีนี้เราจะถือว่าสมองตายนะครับหมอเขาจะทดสอบได้หลายอย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยคือเขาดูที่ตาของเราปกติคนเราเนี่ยจะมี reflex ตัวหนึ่งเวลาที่เราจับคนไข้หันไปหันมาอย่างเงี้ยนะครับตาของเขาเนี่ยจะต้องมองตรงไปข้างหน้าตลอดเวลาแบบนี้นะครับนี่คุณจะมองเป้าตลอดแต่ถ้าเกิดตาของเขาเป็นอย่างเงี้ยเราจับเขาหันหน้าเขาหันไปทางเดียวกับหัวไอ้อย่างเงี้ยแปลว่า reflex ของก้านสมองมันเสียไปแล้วนะครับอีกอย่างที่เขาดูก็คือไอ้ reflex พวกนี้มันเป็นของเส้นประสาทสมองตรงก้านสมองนะครับที่เราทดสอบเนี่ยตรงตานี่ก็อันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็จะมีการหยอดน้ำเย็นเข้าไปในหูแล้วดูซิว่าตามีการกระตุกยังไงบ้างนะครับปกติหยอดน้ำเย็นตามันต้องกระตุกหนีนะครับกระตุกหนีอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ามันไม่เกิดอย่างนี้ก็แปลว่ามันมีปัญหานะครับก้านสมองไม่ทำงานทดสอบแกก reflex ก็คือเรามีการเอ่อ มีการขย้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือเขาจะเอาไม้แยงเข้าไปในคอของเราปกติเราโดนไม้แยงตรงคอเราเป็นไงครับอ้วกนะครับอย่างเงี้ยนะครับแต่คนแบบนี้ไม่มีนะกดไปเหอะไม่เกิดอะไรขึ้นไม่มีการตอบสนองใดทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นการทดสอบที่เราทำคร่าวๆนะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราทำก็คือเป็นการตรวจเลือดนะครับดูระดับออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับโดยเขาจะเจาะก่อนแล้วหลังจากนั้นหยุดเครื่องช่วยหายใจหยุดไปสักพักหนึ่งเลยแล้วเจาะซ้ำดูซิว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าถ้าเกิดคนไข้ไม่หายใจเลยแน่นอนว่าเลือดมันจะเป็นกรดมากขึ้นคาร์บอนไดออกไซด์จะข้างมากขึ้นและตัวนั้นเป็นตัวที่บอกว่าสมองเขาตายแล้วอย่างไรก็ตามมีข้อแม้ครับคนไข้จะต้องไม่ได้รับยากดประสาทใดๆทั้งสิ้นจะต้องหยุดไปให้หมดก่อนเลยนะครับ
ยากดประสาททุกอย่างหยุดเกลี้ยงนะครับแล้วก็คนไข้จะต้องไม่อยู่ในภาวะที่มีน้ำตาลผิดปกตินะครับถ้าน้ำตาลสูงน้ำตาลต่ำเนี่ยแน่นอนว่าคนไข้อาจจะไม่ตอบสนองนะครับเกลือแร่ที่มันผิดปกติมากๆก็จะทำให้เป็นแบบนั้นเราก็ต้องแก้เกลือแร่ให้ปกติก่อนรวมทั้งคนไข้เนี่ยต้องอุณหภูมิปกติด้วยครับนะที่ผมบอกอย่างนี้เพราะว่าบางครั้งคนไข้มีการหยุดเต้นของหัวใจเนี่ยเราจะมีการรักษาอันหนึ่งเรียกว่าไฮโปเทอร์เมียนะครับ therapeutic hypothermia โดยเราจะใช้น้ำแข็งหรืออะไรก็แล้วแต่ลดอุณหภูมิของคนไข้ลงเพื่อหวังว่าสมองของเขาจะไม่ได้รับการบาดเจ็บแล้วก็จะฟื้นได้นะครับเราต้องหยุดการทำอันนี้ก่อนให้อุณหภูมิเขาเป็นปกติก่อนแล้วถึงจะทดสอบนะครับนี่แหละครับที่เป็นการทดสอบและถ้ามันยังก้ำกึ่งอีกนะครับเราก็สามารถทดสอบทางรังสีวิทยาได้โดยการเราจะดูตามทำการเอ็กซเรย์สมองพิเศษดู perfusion scan ว่าเลือดมันไปเลี้ยงบริเวณนั้นจริงหรือเปล่าถ้าเลือดมันไม่ไปเลี้ยงเลยมันไม่มีเลือดไปเลยที่สมองก็แปลว่าสมองเราตายไปแล้วนะครับถ้าทำการทดสอบแบบนี้แล้วหมอเขาบอกว่าสมองตายอันนั้นคุณควรต้องหยุดแล้วครับจะยื้อต่อไปไม่ได้นะครับที่ผมกังวลอย่างหนึ่งนะคือความทรมานของคนไข้หลายๆคนนะครับที่เมืองไทยนะที่เมืองไทยผมย้ำเลยที่เมืองไทยความทรมานของคนไข้ที่ต้องอยู่เวลานานเนี้ยเพราะว่าหมอดูคุณเข้าใจคำนี้ไหมครับเพราะว่าหมอดูผมอยากจะรู้ว่าคุณเข้าใจคำนี้หรือเปล่าว่าทำไมหมอดูถึงทรมานคนไข้ได้เดี๋ยวผมจะลองอ่านตรงนี้ดูซิว่ามีคนไหนที่ตอบได้บ้างหรือเปล่านะครับผมคิดว่าคุณอาจจะพอเดาได้แหละว่าเฮ้ยทำไมหมอดูเขาถึงทรมานคนไข้ได้เดี๋ยวลองดูกันนะครับเพราะว่าศาสตร์หมอดูนี่คนไทยเชื่อมากใช่ไหมครับเราเชื่อตลอดเลยว่าเราจะทำอะไรก็ต้องไปขอดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับอีลอนมัสก์บอกว่าเรามีโอกาสเป็นแค่ตัวละครในเกมก็เป็นไปได้นะครับก็มีทฤษฎีเหมือนกันว่าเราอาจจะเป็นโฮโลแกรมก็ได้เอ่ออยู่บนพื้นผิวของแบล็คโฮลก็ได้นะครับอาจจะเป็นโฮโลแกรมตัวนั้นก็มีทฤษฎีนี้เหมือนกันนะครับทำไมต้องทำความตายให้มันยุ่งยากเราก็ไม่ได้ทำความตายให้มันยุ่งยากครับคุณต้องถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงยุ่งยากกับความตายนะครับคนสมัยก่อนตายไหมยุ่งไหมก็ยุ่งนะครับยุ่งในแง่ไหนบ้างเขาก็ต้องทำศพกันนะครับมนุษย์เกิดมาก็ต้องมีการทำศพมนุษย์ก็ไม่อยากให้คนไข้ตายอันนี้เป็นธรรมดานะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าความตายไม่ยุ่งยากนั่นแปลว่าคุณต้องปลงได้จริงๆอะปลงได้ถึงระดับแบบดีๆไปเลยอะเนาะ ถ้าสมมุติว่าคุณเจออย่างนี้ก็ได้คนรู้จักคนที่คุณชอบมากที่สุดเขาตายคุณยุ่งยากไหมอย่างน้อยมันก็ต้องยุ่งยากกับจิตใจของตัวเองนี่แหละมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างมากระทบนะครับดังนั้นก็นั่นแหละนะครับม.6ใกล้สอบแล้วลุยเลยครับการสอบเป็นแค่หินข้างทางคุณเตะมันออกไปแล้วก็มุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วมันจะดีเองใส่รองเท้าก่อนเตะหินนะครับอย่าไปเตะตอนเท้าเปล่าเนาะแปลว่าคุณควรจะเตรียมความรู้ใส่เท้าตัวเองไว้แล้วก็เตะมันออกไปเลยนะครับถ้าคุณไม่มีความรู้ไม่ได้อ่านหนังสือแล้วเอาเท้าเปล่าไปเตะมันนี่อาจจะเจ็บได้นะครับหมอเคยจะเจาะคอนะครับแต่พ่อเคยบอกว่าไม่ให้เจาะเลยปรึกษา palliative care ยังไม่ทันได้คุยเลยนะครับพ่อเสียไปก่อนอันนี้จริงๆก็แปลว่าอืมจะไปตั้งแต่แรกแล้วคือตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าที่ประเทศไทยมันมีหลายครั้งนะครับที่จะหมอเขาจะพูดถึงเรื่องการเจาะคอไปก่อนนะครับทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้ประเมินครบทุกด้านว่าคนไข้จะมีโอกาสรอดไหมไม่รอดหรือเปล่านะครับโดยส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าญาติอยากจะสู้ตั้งแต่แรกเขาเลยบอกสู้ใช่ไหมเราก็สู้ต่อแล้วก็หมอที่ทำการเจาะคอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่หมอที่ดูแลคนไข้นะครับเป็นหมอศัลยกรรมเขาถูกปรึกษามาให้เจาะคอนะครับพอหมอที่เขาดูแลใน ICU บอกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วต้องเจาะคอแล้วนะครับถ้าญาติเซ็นยินยอมโอเคนะครับหมอก็จะไปปรึกษาหมอศัลยกรรมบอกว่างั้นคุณมาเจาะคอให้หน่อยแต่หมอที่เขาเจาะคอเขาไม่ได้สนใจคนไข้ยังไงเขาโดนคอนซัลท์ให้มาเจาะคอเขาก็จะมาเจาะคอแล้วเขาอาจจะมาพูดกับคุณว่าการเจาะคอมันเป็นยังไงนะครับมีผลข้างเคียงอะไรบ้างนะครับผลแทรกซ้อนอะไรที่เกิดขึ้นได้บ้างแล้วก็เจาะให้แค่นั้นเองนะครับโดยเขาไม่ได้อธิบายว่าตกลงมันจะทำให้ดีไม่ดีนะครับอืม ทำไมคนป่วยหนักกลัวตายอย่างมีชีวิตอยู่แบบไร้คุณภาพคิดอะไรอยู่
เขาคิดไม่ได้ครับต้องบอกเลยเขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าเขาถ้ายังไม่ตายจะมีโอกาสแก้ตัวในสิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้องมีโอกาสทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำมาก่อนนะครับเขาคิดว่าเขาจะมีโอกาสนั้นเขาถึงไม่อยากตายแต่ถ้าเกิดเขาทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรที่ติดค้างคาใจอยู่เขาจะไม่รู้สึกไม่อยากตายครับเขาจะรู้สึกว่าถึงเวลาของเขาที่เขาจะต้องไปแล้วนี่คือเหตุผลครับของคนที่อยากจะตายแล้วทำไมถึงกลัวตายนะฮะแล้วคนที่เขากลัวตายเนี่ยนอกเหนือจากเขาไม่เข้าใจตรงนี้แล้วเขายังไม่เข้าใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าต่อให้เขารอดมาได้เขาก็ย้อนกลับไปทำสิ่งที่เขาไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ครับหลายๆครั้งนะครับถ้ามันถึงขนาดจะตายแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรที่เราช่วยออกมาได้ก็รอแร่นะครับไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมดังนั้นจะทำอะไรให้เหมือนเดิมเนี่ยเช่นว่าโอ๊ยฉันยังไม่ได้ไปขี่เจ็ตสกีเลยฝันไปเถอะครับรอดมาได้ก็อาจจะขี่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับคือปัญหาของคนเหล่านี้นะเป็นคำถามที่ดีมากนะครับว่าทำไมคนป่วยหนักถึงกลัวตายนะครับดังนั้นตอนนี้ทราบคำตอบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคนป่วยหนักแล้วกลัวตายนะครับตรงนี้ถามว่าทำไมผมรู้ป่ะเพราะว่าผมคุยกับคนพวกนี้บ่อยครับผมคุยจนรู้เลยว่าทำไมอะไรกันแน่ที่ทำให้เขารู้สึกไม่อยากตายนะครับเหมือนคนเรามีห่วงอะไรสักอย่างอยู่แล้วยังทำไม่ได้นะครับนั่นแหละครับคุณต้องไปเข้าใจเขาด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นว่าไม่ควรสู้ต่อแต่ญาติทุกคนลงเห็นความเห็นว่าให้สู้มีวิธีพูดยังไงครับวิธีพูดก็คือเราต้องสมมุติให้ทุกคนรู้ก่อนว่าถ้าคนไข้เขาเกิดฟื้นขึ้นมาแล้วนั่งอยู่ตรงนี้ได้ญาติไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจนะครับถ้าคนไข้เขาอยู่ตรงเนี้ยต่อหน้าเราเราคิดว่าคนคนนั้นเน่ยเขาจะพูดยังไงกับเราเขาจะบอกให้เราสู้ต่อหรือพอแค่นี้นะครับเราต้องบอกอย่างนี้ครับ ญาติที่ตัดสินใจในการช่วยเหลือชีวิตคนไข้นะครับเขาก็มีความลำบากใจอย่างหนึ่งนะความลำบากใจที่ว่าก็คือเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่สู้เราจะบาปหรือเปล่าถ้าคนไข้ตายมันจะเป็นความผิดของเราหรือเปล่ามันเหมือนแบกหินที่หนักอึ้งไว้อยู่คนเดียวอะแล้วหมอก็ไม่ช่วยเพราะว่าหมอแค่บอกข้อมูลว่าทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้โอกาสรอดก็เป็นแบบนี้ถ้าทำต่อยื้อต่อมันก็จะเป็นแบบนี้บอกได้แค่นั้นแต่หมอก็จะไม่บอกว่าทำยังไงดีนะครับความยากลำบากในการตัดสินใจก็เลยอยู่ที่ญาติพวกนี้แหละนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้ครับเวลากรณีนี้คือถ้าสมมติคนไข้ลุกขึ้นมาได้เองแล้วเห็นสภาพเขาในปัจจุบันนี้ว่าเนี่ยตอนนี้ติดเตียงติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับต้องใช้ช่วยหายใจนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายสุดถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ต้องเจาะคอให้อาหารทางสายยางนะครับไปเรื่อยๆตลอดชีวิต โอกาสรอดออกมาก็จะเป็นผู้ป่วยติดเตียง คนไข้อยากจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดคำตอบคือไม่ใช่ อันเนี้ยไม่ควรยื้อนะครับ ถ้าคำตอบคือใช่ ฉันอยากจะเป็นนอนเป็นผักอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตขอให้อยู่นานเท่านานเลยนะครับ อันนั้นคือยื้อต่อนะครับสู้ต่อนะฮะอืม นี้หลินเข้ามาด้วยบอกว่ามาฟังการเตรียมใจนะครับก็ของหลินนี่ไม่น่าจะต้องเตรียมใจอะไรตอนนี้นะครับแต่ว่ารู้ไว้ก็ดีนะครับไม่ว่าอายุเท่าไหร่รู้ไว้ก็ดีทั้งนั้นเลยนะครับบางทีผู้ป่วยรู้ตัวเองดีที่สุดใช่ครับไม่ยอมบอกนั่นแหละอืมวิธีช่วยทุเลาความรู้สึกผิดของคนที่อยู่ข้างหลังนะครับถ้าต้องบอกหมอให้ปั๊มหัวใจเมื่อกี้เลยเราบอกไปแล้วนะครับญาติที่มีสติเนี่ยเรามีหน้าที่ตัดสินใจในฐานะคนไข้นะครับตัดสินใจแทนคนไข้ ในฐานะที่เราเป็นคนไข้ซะเองนะครับไม่ใช่ในฐานะที่เราเป็นลูกเป็นพ่อเป็นญาติเป็นอะไรทั้งสิ้นเราทำสิ่งที่คนไข้เขาอยากได้มากที่สุดโดยคำนึงถึงความสุขของคนไข้มากที่สุดไม่ใช่ความสุขของเราแต่ต้องเป็นความสุขของคนไข้นะครับดังนั้นทุกๆอย่างที่เราตัดสินใจเนี่ยเราทำเหมือนกับว่าคนไข้เข้ามาพูดกับเราเองแล้วเขาต้องการอะไรนะครับดังนั้นทุกๆอย่างเนี่ย ที่มันหนักอึ้งอยู่บนบ่าเราเนี่ยมันจะไม่มีเราจะวางลงได้เพราะว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของเราแต่มันเป็นการตัดสินใจของคนไข้ที่เราทำแทนให้โดยที่เราเป็นคนที่รู้จักของคนไข้ดีที่สุดนะครับนั่นแหละ
ต้องเป็นแบบนี้พ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงเดือนเดียวใส่ท่อไป4 รอบไม่ดีขึ้นลูกไม่อยากให้ใส่แต่พ่ออยากจะให้หมอใส่เชื่อใครดีครับเชื่อพ่อครับกรณีแบบนี้ถ้าเขารู้ดีก็ต้องให้เชื่อเขานะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะบางครั้งเนี่ยการใส่ท่อแล้วถ้าพ่อป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยถ้าลูกไม่อยากดูแลเนี่ยลูกไม่ได้ผิดนะครับฟังดีๆนะลูกไม่ได้ผิดลูกไม่ได้อกตัญญูนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีถึงเวลาหนึ่งซึ่งแบบเราเหนื่อยแล้วอะมันลำบากเราอะงานการเราก็ต้องทำครอบครัวเราก็มีแล้วเราจะต้องมาดูแลใส่ท่อช่วยใจบ่อยๆอย่างนี้เหรอต้องมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูแลคนคนหนึ่งอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเหรอนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะเพราะหลายคนจะบอกว่านี่คือการอกตัญญูคุณไม่มาดูแลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำตัวเองอยู่เรื่อยๆให้มันอยู่ในภาวะที่ต้องดูแลอยู่เรื่อยๆนะครับนี่คือคุณสร้างภาระขึ้นมาเองภาระพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องสร้างตั้งแต่แรกถ้ามันไม่ต้องสร้างตั้งแต่แรกถ้าภาระไม่มีแล้วลูกไม่มาดูแลอันนี้ลูกผิดลูกบาปแต่ถ้าเราสร้างภาระขึ้นมาทุกวันสร้างแล้วสร้างอีกสร้างแล้วสร้างอีกสร้างเยอะขนาดนั้นนะครับอันนี้ลูกไม่ดูแลก็ไม่ผิดนะครับเหมือนกับพ่อแม่ถ้าสมมุติว่าเขาไปเล่นการพนันแล้วติดหนี้มาถามว่าลูกต้องใช้หนี้แทนพ่อแม่หรือเปล่าไม่ได้จำเป็นนะครับเขาสร้างเรื่องขึ้นมาเองมันอาจจะฟังดูโหดร้ายหน่อยนะแต่ว่ามันก็เป็นความจริงเช่นนั้นครับที่เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องขนาดนั้นนะครับนั้นแปลว่าถ้าพ่อเขาต้องการทำแบบนั้นเนี่ยคือพ่อเขาต้องเข้าใจว่าเฮ้ยลูกอาจจะไม่มาดูแลได้นะต้องหาทางดูแลตัวเองพ่อเขาต้องช่วยเหลือตัวเองจะมาหวังให้ลูกมาดูแลเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันถ้าเป็นอเมริกาแล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะโชคร้ายด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีลูกคนไหนมาดูแลแน่นอนอาจจะมาเยี่ยมเป็นครั้งคราวตาม nursing home ตามอะไรพวกนี้แค่นั้นเองนะครับนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจและต้องคุยให้เขาฟังนะครับบางทีเราต้องบอกไปตรงๆว่าเออถ้าพ่อใส่ท่อช่วยใจเนี่ยรอดออกมาเนี่ยพ่อก็จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่มันอาจจะมีอาการหนักมากกว่าเดิมเนาะการทรมานก็จะเกิดขึ้นทีนี้ลูกก็มีครอบครัวอาจจะมาดูแลพ่อได้ไม่เต็มที่นะพ่ออยู่ได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าพ่อสามารถให้อาหารตัวเองได้ไหมพ่อจ้างพยาบาลมาดูแลได้หรือเปล่าถ้าพ่อทำได้ลูกก็จะมาช่วยเหลือตามที่ลูกสามารถมาได้แต่ว่าอาจจะไม่สามารถมาได้ตลอดเวลานะก็ต้องพูดไปตรงๆนะครับเพราะทุกคนก็มีภาระเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับกายกับใจรักษายากทั้งคู่นะครับมันไม่มีอะไรที่รักษายากกว่าไม่ยากกว่ามันต้องไปคู่กันนะครับพ่อไม่ยอมอาบน้ำก็ช่วยไม่ได้ครับนะทำไมต้องมีหมอรักษาก็ตายไม่รักษาก็ตายโรงงานยารวยคนตายไม่เอาทรัพย์ไปเลยอันนี้เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับคุณเนี่ย The Multiverse Unity เนี่ยนะครับเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคุณใช้อะไรคิดออกมาได้แบบนี้นะครับทำไมต้องมีหมอนะครับข้อแรกถ้าคุณเกิดมาโดยไม่ใช้หมอคุณอาจจะเกิดมาแล้วตายตอนนั้นเลยก็ได้ตายทรมานนะครับคนเราทำไมจะต้องมีชีวิตอยู่ทำไมเราถึงกลัวตายทำไมเราถึงต้องมีหน้าที่การงานเพราะว่าเราเกิดมาเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไงครับ นะครับเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะอยู่ในสังคมนี้คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนดาวพลูโตถ้าคุณอยู่คนเดียวบนดาวพลูโตคุณจะไม่มีหมอใครรักษาคุณจะตายมันก็ไม่มีความเดือดร้อนกับใครเลยถูกไหมครับอ่ะถ้าคุณตายนะครับแล้วไงโรงงานยารวยแล้วตัวคุณล่ะเป็นยังไงใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเกิดมาแล้วคุณไม่มีตังค์เลยได้ไหมหน้าที่การงานของคุณทำอะไรครับคุณเนี่ย the multiversal unity เนี่ยนะครับคุณทำงานอะไรถ้าสมมุติคุณไปทำงานแล้วคุณไม่ได้ตังค์คุณเอาปะใช่ไหมครับคุณก็ต้องการตังค์แล้วเอาตังค์ไปทำอะไรตังค์ไปอยู่ในสังคมเพราะว่าคุณต้องใช้ชีวิตในสังคมเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณต้องอยู่ในสังคมเรื่องพวกนี้มันต้องเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดนะครับทุกๆคนที่ทำงานเขาก็ต้องทำงานเพื่อหาเงินนะครับโรงงานยารวยก็มันก็เรื่องของเขานะครับเขาทำหน้าที่ส่วนหนึ่งของสังคมหน้าที่ต้องมีสิ่งตอบแทน หรือไม่จริงนะครับหรือไม่จริงคุณทำงานคุณต้องการสิ่งตอบแทนไหมหรือคุณทำงานโดยที่คุณไม่ต้องเอาตังค์เลยสักบาทคุณไม่ต้องเอาตังค์เลยสักบาทหมายความว่าคุณต้องไปปลูกผักเลี้ยงสัตว์หาอาหารกินเองแต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถทำเช่นนี้ได้คุณก็ต้องไปซื้อผักซื้ออาหารมากินเองคุณต้องเอาอะไรไปให้เขาครับตังค์ก็แปลว่าคุณบอกว่าอ้าวคนปลูกผักเลี้ยงสัตว์ก็รวยสิก็ถูกต้องครับเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเขาทำอะไรก็ต้องมีของตอบแทนไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ถ้าเราจะไปบอกว่าเออ
มันจะยุ่งยากทำไมถ้าตายไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเอาตังค์ไปทำไมตังค์ก็ไม่ได้เอาไปก็คุณไม่ต้องเอาไปก็ไม่แปลกเพราะว่าตังค์มันก็อยู่ในโลกนี้ยังไงคนที่เขาทำงานเนี่ยก็ต้องมีของตอบแทนนะครับนั้นกรณีของเนี่ยคุณ The Multiversal Unity คุณคิดใหม่นะครับเพราะว่าความคิดของคุณที่มีในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความคิดในแง่ลบแล้วมันก็ไม่ถูกต้องซะด้วยนะครับถ้ามีความคิดแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมมองว่าโลกเราอะลำบากสังคมก็อยู่กันลำบากนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังมีความคิดเช่นนี้ผมแนะนำว่าอย่างนี้ครับคุณปลูกผักเลี้ยงสัตว์สร้างบ้านเองไปหาเกาะโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวอย่างนั้นคุณจะไม่เดือดร้อนใครไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับไม่ต้องมีเทคโนโลยีไม่ต้องใช้มือถือเพราะว่ามือถือของคุณในตอนนี้คุณก็ต้องจ่ายตังค์ซื้อมานะครับคุณก็ทำให้บริษัทขายมือถือเขารวยขึ้นคุณไม่อยากให้เขารวยใช่ไหมครับคุณก็อย่าไปซื้อกับเขาครับคุณไปอยู่ของคุณเองคนเดียวเกาะโดดเดี่ยวเสื้อผ้าสร้างเองอาหารหาเองผักปลูกเองทำทุกอย่างเองเจ็บป่วยไม่ต้องขอความช่วยเหลืออย่างนี้แหละครับถึงจะสุดยอดนะครับถ้าคุณมีความคิดอย่างนี้แล้วอยากจะทำให้เป็นความคิดอย่างนี้จริงๆนะนั่นแหละครับหนทางของคุณแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้เช่นนี้แล้วจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากสังคมอยู่คุณต้องอยู่บนสังคมนี้คุณเป็นฟันเฟืองหนึ่งของสังคมบนโลกนี้คุณก็ต้องทำตามกติกาของสังคมนะครับนะเราอยู่ร่วมกันเราทำด้วยกติกาเดียวกันถ้าคุณอยู่ของคุณคนเดียวกติกาของคุณคนเดียวนะครับฟังไว้ให้ดีนะฮะถ้าใครที่มีความเห็นต่างไปจากนี้ลองตอบคุณ The Multiversal Unity ได้นะครับนะเจอคนไข้ที่ทำร้ายตัวเองแล้วบอกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อนะครับขณะพักที่โรงพยาบาลผมจะทำยังไงผมต้องถามเขาก่อนว่าอะไรที่ทำให้เขาไม่อยากอยู่ต่อนะครับคนพวกนี้จริงๆเขาต้องการความช่วยเหลือแล้วไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากอยู่ต่อหรอกครับแต่มันเป็นเพราะว่าความทุกข์ของเขาเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากจนกระทั่งเขารู้สึกว่าตายซะมันยังจะดีกว่านะครับเรามีหน้าที่ไปฟังเขาครับว่าทำไมเขาถึงคิดเช่นนั้นคุณต้องถามเขาเลย แล้วบางทีมันเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งมันทำให้สารเคมีในสมองเนี่ยมั่วไปหมดเลยนะครับก็เลยทำให้เขามีความอยากจะตายนะฮะเรื่องพวกนี้ต้องรักษานะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ช่วยเขานะครับถ้าเกิดคนที่เป็นโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตายมาเราต้องยื้อไว้นะครับไม่ใช่พอแค่นี้นะครับต้องยื้อจนกระทั่งสภาพจิตใจเขาเป็นปกติก่อนแล้วพวกนี้ก็จะไม่อยากฆ่าตัวตายหลายๆครั้งเลยนะครับ คนเฉียดตายสุดท้ายรอดจะมี anxiety depression ทุกคนหรือเปล่าเป็นแค่บางคนครับไม่ทุกคนนะครับแต่ว่ามันเป็นปัญหาซึ่งเยอะนะครับมีเยอะแล้วก็หลายคนไม่ยอมขอความช่วยเหลือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านี่คือปัญหานะครับอันนี้แหละครับที่ผมอยากจะเน้นถ้าสมมุติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาแล้วนะครับแล้วก็รอดมาได้นะครับเจ็บป่วยหนักแล้วญาติบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งพอนะสู้ต่อนะครับสู้ต่อไปก่อน แล้วรอดมาได้เนี่ยบางครั้งนะครับจะมีความรู้สึกแบบอย่างเงี้ยซึมเศร้าเพราะรอดออกมาแล้วมันก็แบบเฮ้ยร่างกายเราไม่ปกติเลยทำอันนั้นก็ไม่ได้ทำอันนี้ก็เหนื่อยนะครับไปหาเพื่อนก็หาไม่ได้จะไปเที่ยวก็ทำไม่ได้ก็ซึมเศร้านะครับวิตกกังวลนะครับวิตกกังวลว่าเดี๋ยวเราป่วยอีกก็เป็นภาระอีกนะครับทำอันนั้นแล้วเดี๋ยวเราทำพลาดนะครับถือแก้วแล้วแก้วหล่นเราก็ต้องให้คนอื่นมาดูแลนะครับตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีความอ่า ตื่นเต้นตกใจที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆบอกว่าเอาเดี๋ยวเขาก็มาเจาะเลือดเราอีกแล้วเจ็บใช่ไหมครับเข้ามาวุ่นวายกับเราทำไมมีเสียงนั้นปี๊ดๆมันแปลว่าเรากำลังจะตายหรือเปล่านะครับทำไมเครื่องช่วยหายใจมันร้องทำไมหมอก็อยู่ๆวิ่งเข้ามาในห้องเราทำไมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วทำไมตอนนี้เกิดเรื่องมันมีอย่างเงี้ยอยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคุณคิดดูโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆตลอดการนอนโรงพยาบาลคุณจะรู้สึกยังไงอะหวาดระแวงสิใช่ไหมครับ paranoid หวาดระแวงไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วปัญหาอย่างเงี้ยมันไม่จบแค่ในโรงพยาบาลนะครับออกมาแล้วเนี่ยก็ยังมีอยู่ยาหลายๆตัวที่เราให้ก็มีผลต่อระบบประสาทในระยะยาวเหมือนกันซึ่งมันต้องมารักษาพวกเนี้ยเราจะเรียกว่า post ICU syndrome นะครับหรือ PICX นะครับเนี่ยหนึ่งในอาการพวกนี้คือซึมเศร้าวิตกกังวลเกิดภาพหลอนซ้ำๆในสิ่งที่เคยเจอมาบางคนเคยโดนปั๊มหัวใจแล้วจำได้เลยว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ย้อนกลับมาโดนช็อตไฟฟ้าเพื่อให้หัวใจกลับมาเต้นปกติก็จำภาพนี้กลับมาพวกนี้ก็ต้องมารักษานะครับอืมเนื้องอกในสมองมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้ตอบไม่ได้ครับ
มันเกิดขึ้นได้จากเซลล์ที่เป็นผิดปกติแต่ทำไมถึงเกิดขึ้นไม่มีใครรู้มันต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างทั้งพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมและการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับแม่เบาหวานน้ำตาล200นิ้วมือล็อก2ข้างมีฉีดยาที่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับดังนั้นเราจะข้ามนะครับไม่ตอบนะคุณไปถามในคลิปที่เกี่ยวข้องกับเบาหวานดูนะครับหรือไม่ก็ถามคลิปนิ้วล็อกดูนะครับพ่อใส่ท่อนะครับอยากรู้ว่าต้องทำไงต่อให้มาเจอคลิปนะครับวิธีปฏิบัติตัวกับผู้ป่วยระยะสุดท้ายตัดสินใจที่จะไม่เจาะคอพ่อไปอย่างสงบก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับคุณตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับทุกๆการตัดสินใจที่เราทำไปเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนคุณอย่ามองกลับไปแล้วเสียใจเด็ดขาดถามว่าทำไมคุณตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อนะครับว่าคุณใช้ข้อมูลทุกอย่างที่คุณมีในตอนนั้นเรียบร้อยแล้วด้วยข้อมูลด้วยเนื้อหาที่คุณมีในตอนนั้นประกอบกันทั้งหมดออกมาเป็นการตัดสินใจในช่วงเวลานั้นนะครับมันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตเสมอเสมอนะครับ100%ด้วยต่อมาในอนาคตถ้าเราได้ข้อมูลอันอื่นเพิ่มเติมคุณอาจจะคิดว่าน่าจะตัดสินใจแบบนี้แต่คุณลืมอะไรไปอย่างหรือเปล่าครับคุณได้ข้อมูลอันใหม่มาไงครับแต่ก่อนมันไม่มีข้อมูลนี้มันหมายความว่าถ้าข้อมูลนี้ไปปรากฏในสมัยก่อนคุณก็เปลี่ยนการตัดสินใจแต่ตอนนั้นมันไม่มีข้อมูลอันนี้คุณตัดสินใจด้วยข้อมูลที่มีอยู่มันก็เลยถูกต้องเสมอดังนั้นเนี่ยถ้าใครถามผมนะครับว่าผมเคยมีเรื่องอะไรที่เสียใจในชีวิตหรือตัดสินใจผิดพลาดในชีวิตแล้วเสียใจไหมผมจะตอบเลยครับว่าไม่เคยมีเรื่องพวกนั้นอยู่ในหัวเลยไม่มีอะไรที่ผมเสียใจเลยเพราะว่าในทุกขณะที่ผมตัดสินใจอะไรลงไปในอดีตมันคือผมทำด้วยข้อมูลที่มีอยู่ในตอนนั้นทำได้ทุกอย่างที่เราตัดสินใจได้เต็มที่ตอนนั้นถ้าผมย้อนกลับไปวันนั้นผมก็ตัดสินใจเหมือนเดิมด้วยข้อมูลเหมือนเดิมนะครับนี่เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในส่วนนี้ไว้แล้วหลายๆครั้งมันจะปลดล็อกในตัวเองอะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราตัดสินใจให้คนไข้เขาเสียชีวิตนะครับให้คนไข้เขาไปมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับผู้ป่วยหนักนะครับเพราะว่าเป็นตัวเป็นอัมพาตครึ่งซีกเสียใจมากพยายามฆ่าตัวตายตลอดเวลานะครับต้องเฝ้า24ชั่วโมงทำอย่างไรต้องกินยาอะไรไปพวกนี้คือต้องไปประเมินนะเขาเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายๆนะครับรักษาโรคซึมเศร้าซะนะครับแล้วคนไข้ที่เป็นสโตรกเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้มันก็มีคนไข้อัมพาตครึ่งซีกที่เอาชีวิตนี่สามารถใช้อยู่ได้แต่คุณจะต้องมีการกายภาพอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวเลยนะครับคือออกกำลังกายอย่างแบบเยอะคือช่วยในการเคลื่อนไหวนะครับต่างๆมากมายนะครับคือมือข้างที่เคลื่อนไหวไม่ได้ก็ต้องเอาไปใช้เคลื่อนไหวมืออีกข้างหนึ่งได้คือสมองเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งเราจะเรียกว่า neuroplasticity นะครับแปลว่าสมองส่วนข้างเคียงนั้นสามารถมาทำงานทดแทนส่วนที่มันเสียไปได้ไม่มากก็น้อยแต่ว่าเราต้องฝึกมันถ้าเราไม่ฝึกมันก็ใช้ไม่ได้ครับนะแล้วเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยใช้ขาวาดรูปได้นะครับบางคนแขนขาเคลื่อนไหวไม่ได้ใช้ปากวาดรูปได้อีกต่างหากนี่มนุษย์เรามันสุดยอดมันขึ้นอยู่กับเราฝึกมันหรือเปล่าเท่านั้นนะครับวิธีทำใจยังไงเมื่อคนไข้ที่เราดูแลมาเสียชีวิตอันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับการรุนยาฆ่าของสวิตถ้าสติสัมปชัญญะครบถ้วนแต่อัมพาตทั้งตัวไม่สามารถหยิบยามากินได้อัมพาตมันจะไม่เป็นทั้งตัวครับคนไข้จะสามารถหยิบยามากินได้อยู่ดีนะครับหรือคนไข้ก็ต้องเอาเข้าปากตัวเองได้ต้องกลืนได้ถ้าคนไข้กลืนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเราก็ไม่ทำให้เหมือนกันครับทางเลือกการรักษาแนวโน้มของผลการรักษาจากทีมแพทย์ญาติตัดสินใจอันนี้ก็ดีนะครับการรุนยาฆ่าที่เยอรมันก็ต้องกินเองการยุนยาฆ่าทุกที่มันต้องกินเองนะครับปาฏิหาริย์ในการรักษาผู้ป่วยระยะสุดท้ายไหมไม่เคยเชื่อเรื่องของปาฏิหาริย์นะครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมันเรียกว่าถ้าเรารู้ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนไข้มันจะไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์ครับมันจะไม่มีคำว่าบังเอิญปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเราไม่มีทางรู้ข้อมูลทุกอย่างของคนไข้มันก็เลยเกิดเรื่องบังเอิญขึ้นมาเหมือนกับการที่ถ้าเรารู้ทุกอย่างของ
การเคลื่อนไหวของลมฟ้าอากาศทุกอย่างเราสามารถทำนายได้เลยว่าเมื่อไหร่ฝนจะตก100%เต็มปัญหาคือเราไม่มีทางรู้หมดทุกอย่างเราก็เลยทำนายการตกของฝนได้ไม่100%เต็มไงครับนี่มันเป็นแบบนี้นะฮะอืมเดี๋ยวนะที่อ่านมาก็จะมีคนถามคำถามอย่างอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เราก็จะข้ามไปก่อนนะครับดอไซก็นั่นแหละครับดอไซคือการที่เราตรวจอย่างเงี้ยนะครับอืมถ้าใครถามเรื่องอื่นเราก็จะข้ามไปเนาะเราจะดูแลเรื่องอะไรที่ไม่ได้ไม่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราพูดในวันนี้เท่านั้นนะครับเออ่านแล้วก็คล้ายๆกันหมด ICU ผูกมัดมือเท้ามากแค่ไหนมากครับมากเลยด้วยโดยเฉพาะคนไข้ที่พยายามจะดึงท่อดึงอะไรทั้งหลายแหละจะต้องผูกมัดไว้นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติทำกันทุกที่นะครับทุกประเทศในโลกก็จะทำหมดนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีท่อช่วยหายใจแล้วมันทำให้คุณมีชีวิตอยู่ในตอนนั้นแล้วคุณไม่ได้ผูกมือไว้แล้วคนไข้มาดึงท่อออกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันแรกเลยนะครับคนไข้อาจจะเสียชีวิตจากการที่ดึงท่อออกมาทันทีได้แล้วก็หมอวิ่งมาไม่ทันนะครับอันที่สองในท่อนี่มันจะมีบอลลูนอยู่ตัวหนึ่งที่เราเป่าให้มันป่องไว้แล้วคุณกระชากบอลลูนออกมาจากช่องแคบๆเกิดอะไรขึ้นเส้นเสียงบางคนขาดหรือว่าอักเสบเลยนะครับก็แย่มีการบาดเจ็บอีกหนึ่งอย่างบางคนตอนดึงออกมาเนี่ยมีการสำลักลงปอดตายทันทีก็มีหรือไม่ตายก็เป็นปอดอักเสบก็มีนะครับดังนั้นก็จะมีปัญหาอย่างนี้เยอะนะครับหมอก็เลยต้องให้ยาให้เขาหลับไว้หรือบางกรณีเราจะให้เขาหลับไว้ตลอดเวลาก็ไม่ได้นะครับเพราะเราต้องประเมินสติสัมปชัญญะของเขาแล้วก็ต้องให้เขาทำการกายภาพซึ่งการกายภาพจะดีที่สุดก็ต่อเมื่อคนไข้ทำตามนะครับและถ้าเกิดว่ากายภาพแล้วช่วงที่เขาตื่นเนี่ยเขาจะดึงเราก็ต้องผูกเขาไว้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามันก็เคยมีกรณีนี้เหมือนกันที่อย่างตอนอยู่เมืองไทยมันมีคนไข้คนหนึ่งต่อให้ผูกไว้ก็หาทางยึกๆๆๆมาแล้วก็ดึงออกมาได้อะแล้วพอดึงออกมาหัวใจหยุดเต้นอะ แล้วเขาก็ตามผมก็ต้องรีบวิ่งจากหอไปถึงถึงที่หอผู้ป่วยหนักนะครับพยาบาลก็ปั๊มกันแล้วอะนะครับเราก็ไปปั๊มอีกต่อหนึ่งไปช่วยอีกต่อหนึ่งก็ต้องรีบใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปซึ่งแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดผูกไว้ดีๆอะคนไข้ก็ไม่โดนปั๊มหัวใจก็ไม่หยุดเต้นอวัยวะต่างๆก็ไม่เสียซี่โครงก็ไม่หักท่อช่วยหายใจก็ไม่ต้องใส่ซ้ำปากก็ไม่เจ็บคอก็ไม่อักเสบมันทุกอย่างเลยครับที่เราป้องกันได้ใช่ไหมครับอืม ป่วยจิตเวชวันหนึ่งไม่ไปทำงานไม่ได้ลา มีคนพบน้ำลายเป็นฟองนะครับน้ำลายสีฟูมปากเกิดจากยาพิษได้หรือเปล่าได้และไม่ได้ครับมันไม่ได้แปลว่าน้ำลายฟูมปากต้องเป็นจากยาพิษเสมอไปนะครับปากเขียวก็ไม่ได้แปลว่าเป็นจากยาพิษหลายๆคนยังเข้าใจไม่ถูกต้องว่าน้ำลายฟูมปากต้องเป็นยาพิษเพราะว่าดูหนังมากไปคือในหนังเขาก็กินยาสีฟันเนี่ยถ้ามันเป็นฟองๆแล้วก็แปลว่านั่นคือยาพิษไม่ใช่ครับนะมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะฟองกับเนี่ยนะครับแล้วก็ปากม่วงต้องเป็นพิษจากไซยาไดเท่านั้นนะครับพิษอย่างอื่นไม่ได้มันไม่ใช่จากพิษเลยก็ได้แค่เราขาดอากาศปากมันก็ม่วงแล้วครับนะฮะ งั้นเรื่องสัญญาณพวกนี้อย่าใช้ว่ามันเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยปากเราติดยาพิษหรือเปล่านะครับอืมความเชื่อเรื่องการตายของผู้ใหญ่จะมีผลต่อลูกหลานต้องหาวันตายที่หมอดูบอกว่าดีกับอนาคตของลูกหลานนั่นแหละครับหมอดูบางทีบอกว่าอย่าให้เขาตายวันนี้นะยื้อไว้อีกวันหนึ่งยื้อไว้อีกเท่านี้ถึงจะถึงวันนี้แล้วค่อยให้เขาตายนะครับหมอดูนั่นแหละครับตัวดีเลยที่ลากให้เขาทรมานนานที่สุดจริงๆคนจะตายวันไหนเนี่ยนะครับ มันก็เรื่องของเขาไหมครับคุณรู้หรือเปล่าว่าสิ่งมีชีวิตที่เชื่อดวงเนี่ยมันมีอยู่อย่างเดียวคือมนุษย์สัตว์มีสัตว์เชื่อดวงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยนะครับแต่ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตเดียวในโลกนี้ที่ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะอยู่บนโลกนี้มีสัตว์ตัวไหนต้องจ่ายเงินเพื่อจะอยู่บนโลกนี้ป่ะไม่มีนะครับมันก็แปลกๆหลายอย่างนะอืม
หมอที่ดูแค่ชาร์ตและแลบแล้วรักษาตามผลปกติที่เห็นไม่ได้สัมผัสคนไข้หรือตาม Advanced Care อันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องดูคนไข้ก็ได้นะครับบางอย่างผมก็แค่ดูแค่ผลแลบนะแต่ผมก็จะดูคนไข้เป็นครั้งคราวผมไม่ได้ดูมันตลอดเวลานะอืมนี่หลายคนที่ไปถามหมอดูว่าชีวิตจะยืนยาวแค่ไหนตายเมื่อไหร่ตายด้วยอะไรหมอดูก็ไม่สามารถบอกได้หรือตอบเลี่ยงๆไปก็นั่นแหละครับประมาณนั้นแต่หมอดูก็จะชอบบอกว่าอย่าให้ตายวันนี้นะให้ข้ามไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอนาคตมีโอกาสที่รักษามะเร็งได้หมดทุกอย่างไม่น่าจะได้ครับ ถ้าคุณจะรักษาได้หมดทุกอย่างคุณน่าจะรออีกสัก1,000 ปีหรือ10,000 ปีคุณอาจจะพอได้นะครับเทคโนโลยีในตอนนั้นเทคโนโลยีตอนนี้อีก100 ปีผมก็ไม่น่าทำได้ฟรีเป็นออร์แกนตอนนี้ยังไม่เวิร์กครับแล้วไม่น่าจะเวิร์กเร็วๆนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแม่ไม่ยอมไปหาหมอเทคนิคการพูดคุยไหมไม่ได้มีเทคนิคเป็นพิเศษนะครับเราต้องถามแม่เขาก่อนว่าทำไมเขากลัวอะไรเขากังวลตรงไหนนะครับเราต้องเข้าใจเขาด้วยแต่ละคนไม่เหมือนกันแม่ไม่ยอมไปหาหมอบางทีบอกว่าเออไปหาแล้วมันจะได้กินยาก็บอกว่าเราไม่เป็นไรเราไม่ต้องให้แม่กินยาก็ได้ไปหาหมอแล้วกลัวต้องนอนโรงพยาบาลนะครับแม่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้เพราะว่าการตัดสินใจอยู่ที่แม่นะครับถ้าไปหาเสร็จปุ๊บแล้วหมอเขาบอกว่าอาการหนักเราต้องนอนโรงพยาบาลไม่งั้นเสียชีวิตแม่ไม่กลัวใช่ไหมครับแม่กลับบ้านก็ได้ครับไม่ได้แปลว่าแม่จะต้องนอนโรงพยาบาลเสมอไปต่อให้ลูกขยันขยอถ้าแม่ไม่ยอมแม่ก็อยู่บ้านได้นะครับเราต้องบอกให้แม่เขามีทางเลือกนะครับไม่ใช่แม่โดนบังคับแม่ไปหาหมอก็เหมือนไปหาเพื่อนคนหนึ่งเพื่อที่จะพูดคุยเฉยๆถ้าพูดคุยแล้วไม่ถูกใจเพื่อนคนนี้เปลี่ยนเพื่อนก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนให้ขนมมากิน1 อันแล้วแม่บอกว่าขนมไม่อร่อยไม่กินก็ไม่เป็นไรครับนะแม่มีทางเลือกครับแม่กลัวตรงไหนเราต้องเข้าใจตรงนี้แม่กลัวไปโรงพยาบาลแล้วกลัวโดนเจาะเลือดกลัวเข็มไม่เป็นไรครับแม่ไม่ต้องเจาะเลือดก็ได้นะครับหรือจะเลือกพยาบาลที่มือเบามาเจาะก็ได้ใช่ไหมครับแม่เลือกได้คือเมื่อไหร่ที่เรามีตัวเลือกทางเลือกแล้วเนี่ยไอ้ความกลัวพวกเนี้ยมันจะค่อยๆหายไปเองนะครับเราต้องบอกเขาแบบนี้ บริจาคร่างกายเกิดอุบัติเหตุอายุเยอะจำกัดหรือเปล่าอวัยวะที่สามารถบริจาคพอได้ไม่ได้จำกัดอะไรครับเพราะว่าหมอที่ประเมินเนี่ยว่าอวัยวะไหนจะรับได้เขาจะประเมินอีกทีตอนที่เสียชีวิตนะครับเหมือนกับคนหนึ่งที่บริจาคอวัยวะไว้ผมก็จะประเมินอีกทีตอนที่รับบริจาคว่าปอดของเขาเนี่ยใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ได้ผมก็เอาถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เอานะครับเราไม่ต้องคิดก็ได้นะครับเรามีกุศลจิตพอแล้วที่เราจะบริจาคนะครับนั่นแหละครับที่เราแค่นั้นก็พอที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่ของหมอเขาดูแลนะครับฝรั่งเศสหมอฉีด lethal injection คนที่รักษาโรคไม่หายเป็นเรื่องโด่งดังคิดเห็นว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะที่จะทำแบบนั้นแต่ถ้าทำได้ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับเขียนความต้องการทั้งหมดไว้ค่ะมีสติอยู่ดีแล้วครับต้องเขียนไว้เขียนไว้ไม่พอนะครับเดี๋ยวนี้เขียนไว้แล้วต้องบอกคนรอบข้างให้เขารู้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีคนรอบข้างเขาไม่รู้ว่าเขาจะสู้เราอะไรเงี้ยนะเขาจะสู้ให้เราแต่ว่าเราบอกไม่เอาเราต้องบอกให้หมดทุกคนนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานอะไรเงี้ยบอกให้เกลี้ยงเลยนะครับให้เขาเข้าใจเจตจำนงของเราเพราะว่าเวลาที่เราไม่รู้สติแล้วเขาเหล่านั้นแหละครับที่จะตัดสินใจได้แล้วปัญหาของประเทศไทยคืออย่างนี้ครับหมอเนี่ยกลัวโดนฟ้องร้องพอหมอโดนกลัวโดนฟ้องร้องใช่ไหมครับต่อให้เขาเห็นพินัยกรรมว่าให้ทำแบบนี้นะครับแต่ญาติมาขยันขยอหมอก็จะทำให้ครับหมอก็จะทำให้ซึ่งผมมองว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนไข้เลยจริงๆนะครับแล้วหมอก็ต้องมารับภาระเพราะว่าอะไรครับยื้อขึ้นมาได้อาการไม่ดีญาติก็จะมากดดันว่าทำไมไม่ดีขึ้นสักทีหมอรักษาผิดหรือเปล่าทำแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าคือมันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกตั้งแต่คุณให้ยื้อไว้แล้วอะครับนะแล้วเราจะมากดดันอะไรหมอนะครับใช่ไหมฮะเจออย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อยทีเดียวเลยนะครับแล้วก็มาถามเราก็เนาะคุณตัดสินใจพลาดตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้จะมาแก้มันไม่ได้แล้วครับนะคุณอย่าไปตัดสินใจต่อแล้วคุณควรจะหยุดพอแค่นี้แล้วให้คนไข้ทำ palliative care hospice จะดีที่สุดนะครับ คนไข้ในวาระสุดท้ายของผมจากไปโดยที่พอใจหรือไม่พอใจกับชีวิตเท่าที่ผมคุยนะพอใจทุกคนครับนะมันมีวิธีในการคุยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเราไม่ได้คุยประโยคเดียวกันทุกครั้งนะครับ
ไม่มีอะไรที่สำเร็จรูปว่าเราใช้วิธีการคุยแบบนี้แล้วคนไข้เขาจะโอเคทุกคนเราใช้การคุยที่แตกต่างกันไปนะครับแม่ติดเตียง11ปีพูดไม่ได้นะครับฟีดอาหารตอนนี้80ปีคาดว่าคุณหมอจะช่วยการุญยฆาตไหมครับไม่ครับที่เมืองไทยหมอไม่ช่วยการุญยฆาตใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วถ้าติดเตียงมา11ปีนี้คุณทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันเลยจุดที่คุณจะสามารถช่วยอะไรได้ทั้งหมดแล้วนะครับทำได้อย่างดีก็คือ palliative care หมายความว่าถ้าหัวใจหยุดเต้นเราก็จะไม่ปั๊มนะครับแล้วอะไรที่เราทำได้เราก็ทำนะครับถ้าเป็นผมนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องฟีดอาหารตลอดเราจะต้องพยายามสังเกตอาการคุณแม่ว่าเขามีอะไรที่เขาต้องการในตอนนี้หรือเปล่านะครับคนเหล่านี้บางทีเขาไม่หิวนะครับไม่หิวแล้วเราไปฟีดก็เป็นการยืดความทรมานให้เขาออกไปเรื่อยๆนะครับบางทีเนี่ยผมหยุดฟีดอาหารซะด้วยซ้ำไปนะครับในบางกรณีที่มันสุดๆจริงๆแล้วอ่ะคนไข้ถ้าไม่ฟีดอาหารเนี่ยเขาจะค่อยๆจากไปอย่างสงบนะครับผมจะไม่ฟีดอาหารนะมันดูเป็นการโหดร้ายเพราะว่าเรากลัวเขาหิวใช่ไหมครับโดยเฉพาะคนจีนจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องตายท้องอิ่มสิถ้าตายท้องหิวเดี๋ยวไม่มีความสุขระหว่างทางเราต้องเผาอาหารไปให้อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่จริงนะครับการยื้อไว้ให้อย่างเงี้ยโดยการให้อาหารไปเรื่อยๆนะครับมันทรมานเขาโดยใช่เหตุเลยนะครับแต่เราต้องสังเกตเขาด้วยถ้าเกิดเขารู้สึกว่าหิวแล้วเราฟีดอาหารแล้วเขารู้สึกสบายขึ้นอย่างเงี้ยก็ฟีดต่อนะครับแต่ถ้าเราฟีดไปแล้วเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่ได้ต่างจากก่อนไม่ฟีดเลยแบบนี้อาจจะต้องพิจารณาว่าเราต้องหยุดฟีดนะต้องหยุดฟีด แต่ก็คุยกับญาติให้เข้าใจก่อนทุกคนนะครับเพราะว่าแน่นอนต้องมีคนบอกว่าต้องเห็นเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมบอกอะไม่ฟีดคุณกำลังฆ่าแม่อยู่หรือเปล่านะครับเปล่าเลยครับเรากำลังให้ธรรมชาติมันทำหน้าที่ของมันเองเพราะในสมัยก่อนคนเราเนี่ยถ้าเข้าสู่ภาวะสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเขาจะเลือกที่จะไม่กินเองความอยากอาหารมันจะหายไปด้วยตัวเองนะครับนั่นแหละครับที่เราต้องเข้าใจนะฮะอืม เป็นญาติแล้วคนไข้น่าจะไม่รอดเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายถ้าถามว่าอยากจะอยู่ต่อไหมเสียมารยาทไหมครับเป็นคำถามที่ไม่ควรถามครับเราควรจะถามคำถามอย่างอื่นซะมากกว่าเช่นว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่านะครับตอนนี้มีอะไรที่อยากจะทำบ้างเพราะว่าแค่คำถามเหล่านี้คนไข้ก็เข้าใจได้แล้วล่ะครับว่าตัวเองกำลังอยู่ในภาวะสุดท้ายโดยที่คุณไม่ต้องพูดเลยก็ได้นะครับถามคำถามแบบนี้จะเหมาะกว่านะครับ หยุดหายใจสั่งเสียญาติไว้ห้ามปั๊มห้ามเจาะหมอจะทำความประสงค์ของเราไหมครับทำครับถ้าเป็นผมนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์แบบนี้สูงมากๆถ้าญาติคนไข้บอกให้ทำแต่ว่าคนไข้บอกไม่ให้ทำผมจะไม่ทำต่อให้ญาติจะต่อว่าผมจะฟ้องร้องผมยังไงผมก็จะไม่ทำนะครับถ้าฟ้องผมก็จะฟ้องกลับด้วยนะครับไอ้คนพวกนี้ต้องสู้มันให้หมดเพราะว่าผมสู้เพื่อสิทธิของคนไข้เป็นระดับหนึ่งนะครับถ้าคนไข้บอกไม่ทำแล้วคุณมาบังคับให้ผมทำเนี่ยคุณเสร็จแน่นะครับอืม นั่นแหละเราต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตัวเองเราจะไปบังคับการตัดสินใจมันไม่ควรทำนะครับไม่งั้นผมก็ต้องบอกว่าการคุมถุงชนบังคับคุณแต่งงานก็ผมก็คิดเรื่องดีที่สุดให้คุณนี่แต่คุณไม่อยากแต่งเขาเองช่วยไม่ได้คุณต้องแต่งกับคนเนี้ยนะครับคุณเอาล่ะนะครับเปรียบเทียบมันเห็นภาพก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ มะเร็งเจ็บป่วยเปรียบเทียบได้กับการปวดแบบไหนไม่มีครับไม่มีการเปรียบเทียบได้กับอะไรนะครับแล้วปวดแบบขาดใจตายไปเลยไม่มีครับโรคนี้ไม่มีการเจ็บแล้วตายไปเลยนะครับไม่มีนะสมุดเบาใจก็ดีแล้วครับมีความเครียดอะไรก็เขียนลงไปในนั้นนะครับช่วยได้นะครับอยากกลับให้กลับไทยอยากเจอผมถ้าเจอผมไม่ได้เป็นหมอที่ไทยนะครับผมไม่ได้ตรวจอาการคนไข้ที่ไทยนะผมบอกไว้ก่อนเลยผมกลับไทยผมกลับไปเที่ยวนะครับ จะไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่ได้รับตรวจโรคให้ใครทั้งสิ้นไม่ได้รับปรึกษาอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าคุยเล่นเจอกันกลางทางแล้วสวัสดีคุยเล่นอย่างเงี้ยโอเคนะครับแต่จะไม่ปรึกษาปัญหาส่วนตัวให้นะครับอืมไม่ชอบอาบน้ำไม่ตายครับรับรองได้ก็มันไม่ตายแต่มันเหม็นครับนะฮะเออคุณ Multiversal Unity เนี่ยรู้สึกว่าจะชอบคอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ
ผมว่าคุณต้องลองไปตรวจอะไรสักอย่างความคิดของคุณเนี่ยมันไม่ปกตินะครับน่าจะต้องไปอยู่เกาะคนเดียวอ่ะคุณถึงจะดีนะครับอายุ94มะเร็งไทรอยด์รักษาด้วยคีโมนะครับจากนั้นยายปฏิเสธการรักษาทั้งหมดยายนอนหลับตายไปเฉยๆในคนอายุขนาดนี้สมมุติรักษาต่ออะไรจะดีขึ้นแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับนี่ตอบไม่ได้เหมือนกันต้องอย่างที่บอกนะครับทุกๆอย่างที่เราต้องการทราบถามหมอที่รักษาจะดีที่สุดนะครับแต่94แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการได้รับคีโมเนี่ยก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับนะเพราะคนเราอย่าลืมนะครับอายุเฉลี่ยประมาณ70ปีเท่านั้นเอง94นี่เลยอายุเฉลี่ยมาตั้ง20กว่าปีแล้วนะครับก็อยู่คุ้มแล้วถ้าเขาทำอะไรได้คุ้มทุกอย่างเขาก็พร้อมที่จะไปแล้วนะครับเหมือนเหมือนเนี่ยพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าก็ต่อให้มีอิทธิฤทธิ์มีอิทธิปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ขออยู่ต่อขอเป็นไปตามธรรมชาตินะครับเผยแพร่หลักธรรมครบเรียบร้อยแล้วครับทำทุกอย่างสำเร็จผลตามที่ตั้งปณิธานไว้นะครับดังนั้นถึงเวลาที่ธรรมชาติจะดำเนินการของมันไปท่านก็ไม่ได้ใช้ปาฏิหาริย์ในการยื้ออะไรไว้นะครับถ้ามีปาฏิหาริย์นะครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าถ้าเรามาลองคิดตามความเป็นจริงจริงๆเนี่ยนะครับ เอาคิดจริงๆไม่ได้คิดตามหลักอ้างอิงอะไรทั้งสิ้นนะครับพุทธศาสนาหลายๆครั้งเนี่ยมันมีบางอย่างถ้าอ่านเข้าไปนะมันก็เหมือนกับชีวิตจริงของเราธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับแต่มันมีการเสริมเติมแต่งให้บางอย่างดูมันเวอร์วังอลังการมีความปาฏิหาริย์อยู่ในนั้นนะครับแต่จริงๆมันไม่มีก็ได้ เพราะว่าเราต้องอย่าลืมนะครับเราไม่ใช่คนสมัยนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีใครเสริมเติมแต่งเรื่องระหว่างทางทำให้มันฟังแล้วดูดีดูมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ได้เราไม่รู้นะครับและตรงนี้มันพิสูจน์ไม่ได้นะมันจะพิสูจน์ได้กรณีเดียวคือคุณต้องสามารถย้อนเวลากลับไปตอนนั้นแล้วไปเห็นเหตุการณ์เองได้ด้วยตัวเองไอ้อย่างนั้นนะครับคุณถึงจะเชื่อได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถทำได้ดังนี้นะปาฏิหาริย์ทุกอย่างอิทธิปาฏิหาริย์อภินิหารทุกๆอย่างที่ได้ยินได้ฟังได้เล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมยังบอกว่าผมเชื่อไม่ได้นะครับ มันอาจจะมีจริงก็ได้แต่ผมก็บอกว่าผมเชื่อไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าผมไม่เห็นได้ด้วยตาตัวเองนะฮะดังนั้นกรณีอย่างเงี้ยนะครับถ้าสมมุติมันมีจริงไม่มีจริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ถ้ามีจริงท่านก็ไม่ใช้แต่ถ้ามันไม่มีจริงท่านก็ละสังขารด้วยเหตุปัจจัยอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้ว่าท่านมีอาการยังไงก่อนที่ท่านจะไปเนาะ เห็นว่ามีถ่ายเป็นเลือดแล้วก็ไปก่อนมีปวดท้องมีถ่ายเป็นเลือดแล้วก็มีคนถวายอาหารอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้แล้วที่ท่านฉันไปแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานก็เสียชีวิตแต่คนก็มีรู้สึกมีคนโทษอาหารนั้นเหมือนกันแต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ใช่อาหารนั้นเพราะว่ามันไม่เกี่ยวทั้งจริงๆผมก็มันไม่เกี่ยวกับอาหารอยู่ดีนะครับที่ฉันแล้วเฮ้ยถ่ายเป็นเลือดแล้วเสียชีวิตใน คนอายุขนาดนั้นเนี่ยครับขนาดพระพุทธเจ้าที่ท่านปรินิพพานตรงนั้นน่ะผมมองว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นโรคหลอดเลือดอะไรสักอย่างหรือว่าเป็นโรคกระเปาะในทางเดินอาหารมันแตกทำให้ปวดท้องมากแล้วก็เลือดออกเยอะนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นที่ทำให้เสียชีวิตได้ในสมัยนั้นนะนี่ผมเดาล้วนๆนะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่านะกว่าจะเป็นยาได้ผ่านการค้นคว้าต้นทุนมหาศาลมากนะครับถูกเลยครับยาแต่ละตัวมันไม่ได้ทำมาง่ายๆเลยนะครับ พ่ออายุ 90 ผ่าสะโพกปลอดภัยดีระหว่างแอดมิดได้กาบาเพนตินนะครับวันถัดไปไม่สามารถตอบสนองสิ่งเร้าภายนอกอาการทรุดลงจนเสียชีวิตในวันต่อมากาบาเพนตินอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าใช่นะครับกาบาเพนตินผมคิดว่าไม่ใช่เหตุผลหลักที่จะทำให้พ่อเสียชีวิตได้นะครับน่าจะเป็นอย่างอื่นซะมากกว่านะครับเพราะโดยกาบาเพนตินจริงๆเนี่ยถ้ามันกดความรู้สึกธรรมดาเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะให้การช่วยเหลือให้คนไข้เอากาบาเพนตินหายออกไปจากร่างกายแล้วก็มีชีวิตได้อย่างเหมือนเดิมแต่ต้องอย่าลืม คนไข้ผ่าตัดสะโพกนะครับในคนอายุเยอะเนี่ยสิ่งที่เรากลัวมากสุดคือริ่มเลือดอุดตันตามที่ต่างๆนะครับหรือการสำลักหรืออะไรแล้วแต่บางทีกาบาเพนตินอาจจะมีส่วนคือทำให้สติลดลงแล้วมีสำลักลงไปในปอดออกซิเจนตกแล้วเสียชีวิตอันนั้นก็เป็นไปได้นะครับแต่ตัวยาเองมันไม่สามารถทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ยกเว้นคุณกินเข้าไป100 เม็ดอะไรเงี้ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในกรณีแบบนี้นะ
มาอีกแล้วคุณ Multiversal อยู่นี่จะบอกว่าถ้าการแพทย์สมัยจริงนะสมัยนี้ดีจริงๆนะครับทำไมอายุขัยเฉลี่ยของยุคนี้สั้นกว่ายุคหลายพันปีก่อนแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณไปฟังเขามานี่เลยตัวอย่างที่ผิดมหันต์ทำไมครับคุณไม่รู้เหรอครับว่าคนสมัยเนี้ยอายุขัยเฉลี่ยยาวกว่าคนสมัยก่อนครับยาวกว่าผมเคยทำคลิปไปแล้ว แล้วมีหลักฐานทางการแพทย์หลักฐานทางธรณีวิทยาหลักฐานทุกอย่างว่าคนไข้คนสมัยก่อนอายุสั้นกว่าสมัยนี้ครับดังนั้นสิ่งที่คุณเข้าใจเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วเป็นการไปฟังเขามาอานี่แหละครับเป็นเป็นอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะสอนทุกคนมากเลยว่าเวลาที่เราได้ยินอะไรสักอย่างมานะครับเดี๋ยวเนี้ยยุคข้อมูลเราสามารถหาข้อมูลได้ไม่ยากนะครับมีอย่าง Influencer คนหนึ่งเนี่ยเคยบอกว่านี่ไง การที่เราใช้ชีวิตอย่างปัจจุบันเนี่ยเลยทำให้เราอายุสั้นลง คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ต้องมีการวิ่งนะครับมีการทำ intermittent fasting เพราะว่าเขาหาอาหารกินได้ไม่ทุกมื้อต้องกินเนื้อสัตว์นะครับต้องทำการออกล่าเหมือนเสือไม่ได้วิ่งเหมือนกวางนะครับเขาถึงจะอายุยืนในคนสมัยก่อนไม่เหมือนคนสมัยนี้ซึ่งเป็นการพูดที่ผิดตั้งแต่แรกแล้วครับเพราะว่าคนสมัยนี้อายุยืนกว่าคนสมัยก่อนมีหลักฐานชัดเจนคุณสามารถไปค้นได้เองเลยหรือถ้าใครค้นเองไม่เป็นนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปของผมได้ผมเคยทำแล้วก็ในคลิปนั้นใต้คลิปผมแปะลิงก์ของหลักฐานไว้ด้วยคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยตัวเองดังนั้นคุณ Multiversal วันนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่หลายๆอย่างเกี่ยวข้องกับชีวิตเลยนะครับเพราะว่าคุณเข้าใจไม่ถูกต้องสักเรื่องเลยนะครับไม่ถูกต้องสักเรื่องแล้วผมไม่รู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะถ้าคุณอายุถึงวัยกลางคนแล้วเข้าใจได้เพียงเท่านี้เนี่ยผมมองว่ามันลำบากนะคุณต้องรีบแก้ไขตัวเองโดยด่วนเลยด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งความคิดแบบนี้นะครับถ้าเราเอาไปอยู่ในสังคมแล้วพูดให้เพื่อนคุณฟังผมบอกเลยนะครับว่าอาจจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งซึ่งทำให้เพื่อนของคุณเนี่ยไม่ชอบคุณก็ได้นะเอออาจจะทำให้คุณไม่มีเพื่อนแล้วก็จำเป็นจะต้องมาอยู่ในสังคมโลกออนไลน์โดยการใช้ชื่อที่มันไม่ใช่ตัวคุณจริงๆนะครับแต่ผมก็สงสารคุณเหมือนกันเพราะว่ามีคนหลายคนที่เป็นเช่นนี้นะครับไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรเพื่อนเขาทำไมถึง ไม่ชอบเราทำไมเราถึงเข้ากับใครไม่ได้ทำไมเราถึงฟังแล้วคนอื่นครอบครัวมันผิดไปหมดนะครับแต่จริงๆคนผิดคือเราซะเองนะครับแล้วพอมันเป็นแบบนี้มันจะซึมเศร้ามันจะรู้สึกขวางโลกไปทุกอย่างใครโพสต์อะไรดีเราก็ไม่เอาคนนั้นดีเราก็อิจฉาคนนั้นรวยเราก็เข้าไปเม้นต์เขาคนนั้นเขากินของอร่อยแล้วเราไม่มีกินเราก็ต้องไปว่าเขาแบบเฮ้ยกินอะไรเนี่ยไร้สาระนะครับคือทุกๆอย่างเนี่ยมันกลายเป็นองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานน่ะ คุณเข้าใจคำนี้ไหมครับองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานแปลว่าอะไรนะครับลองไปหาคำแปลดูนะครับเปลี่ยนซะนะครับเปลี่ยนตัวเองซะนะคุณเนี่ย the multiversal unity นะครับคุณจะได้มีทุกอย่างที่ดีขึ้นมานะครับผมเตือนคุณไว้เลยนะเออนี่ด้วยความหวังดีเลยนะครับถ้าเกิดคุณไปเจอคนในชีวิตจริงแล้วคุณไปพูดกับเขาอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ได้ความหวังดีแบบนี้นะครับหรือถ้าบางครั้งนะครับเราถกเถียงแล้วมาเจอผมโดยตรงอย่างเงี้ย ถ้ามีคำพูดที่หยาบคายเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้โดนการเตือนด้วยคำพูดแบบนี้ก็ได้นะครับอืมแล้วจะบอกว่าผมเนี่ยแข็งแกร่งพอตัวเลยนะครับแข็งแกร่งแข็งแกร่งกว่าที่หลายๆคนคิดนะครับถึงผมจะตัวเล็กแบบนี้ก็ตามนะทำไมหมอถึงรู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ในกรณีที่เป็นโรคมะเร็งหมอไม่รู้ครับแต่เรามีงานวิจัยในมะเร็งหลายๆอย่างว่าถ้าเป็นแบบนี้การมีชีวิตรอดในช่วงเวลานี้จะกี่เปอร์เซ็นต์เราพอบอกได้นะครับบางโรคจะบอกว่าเออเขาจะเขียนว่า5 year survival นะครับคือ5ปีจะมีคนรอดชีวิตอยู่ประมาณเท่านี้เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นระยะนี้นะครับแต่กี่เปอร์เซ็นต์นั้นไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็น1ในเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียชีวิตหรือที่จะรอดถูกไหมครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ นี่บอกว่าอะไรเนี่ย regrets I've had a few but then again too few to mention I did what I had to do and I saw it through without exemption ซึ่งไม่รู้แปลว่ากำลังลำพึงลำพันถึงอะไรนะครับคุณ Penny Fleck นะครับวาระสุดท้ายมาถึงจริงๆทำอย่างไรดีคงจะน่ากลัววาระสุดท้ายมาถึงจริงๆนะครับทำอย่างไรดี ผมมองว่าอย่างนี้ครับคุณคิดแต่เรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะไม่ต้องไปคิดว่าเราทำอะไรผิดพลาดมาบ้างนั่นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับคิดเลยว่าอะไรคือความสุขที่สุดในชีวิตของคุณคิดถึงช่วงเวลานั้นครับทำให้ภาพมันกระแจ่ม
กระจ่างแจ้งในมโนภาพของคุณเลยว่าถ้าคุณมีความสุขตอนที่คุณอยู่กับลูกคุณนะครับในตอนนั้นคิดถึงช่วงเวลานั้นเลยครับบางคนมีความสุขตอนที่ลูกเกิดมาใหม่ๆให้ย้อนเวลาตัวเองกลับไปในช่วงนั้นที่ลูกออกมาแล้วมีวันเวลาที่ดีกับลูกยังไงมีเสียงหัวเราะอะไรยังไงนะครับอ่านหนังสือการ์ตูนให้ลูกฟังนะครับเล่านิทานก่อนนอนให้เขาฟังนะบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้านอยู่กันยังไงมีความอบอุ่นแบบไหนคุณคิดถึงแบบนั้นครับแล้วคุณจะจากไปได้อย่างสงบสุขนะครับกรณีฆ่าตัวตายการุญยฆาตเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ไหมได้ครับแต่ต้องบริจาคมันตั้งแต่แรกนะครับแบบนี้แมวสับประคับประคองถ้าไม่ไหวจริงๆไม่ปั๊มยื้อชีวิตเจาะคอทำหัตถการใดๆที่เจ็บปวดนะครับคิดแบบนี้ผิดไหมครับคิดถูกแล้วครับนะถูกมากเลยนะครับเราตัดสินใจที่ดีที่สุดแทนคุณแม่นะครับตอนวันเมดเจอเคส cancer end stage นะครับเยอะมากรู้จักหดหู่แต่ palliative คือต้องเจอแบบทุกวันเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีด้วยเห็นนี้นะครับชื่นชมเขาเลยครับผมว่า palliative care เนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นศิลปะนะซึ่งถ้าคุณจิมเนี่ยวนเรียนเมดแล้วเจอแบบนี้นะครับควรมีศิลปะในการพูดนะครับแล้วเรื่องพวกนี้ทุกคนสามารถทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์แต่เราควรจะหัดไว้บางทีวิธีหัดก็คือเราขอเข้าไปแปะกับ palliative care สักนิดหนึ่งว่าดูว่าเขาพูดอะไรกันนะครับที่อเมริกาผมก็ทำเหมือนกันเคสไหนที่ผม consult palliative care มาคุยผมก็มักจะเข้าไปนั่งด้วยขอฟังด้วยพูดอะไรกันนะครับแล้วเราจะได้หลายๆอย่างซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์กับแค่คนไข้ที่เราดูแลนะครับมันมีประโยชน์กับชีวิตจริงของเราด้วยบางทีใช้กับญาติบางคนเนี่ยนะครับหรือบางทีเอามาใช้ในการคุยกับคนทั่วๆไปธรรมดาที่ไม่ได้เป็นคนที่ต้องเสียชีวิตก็ได้มันมีประโยชน์เยอะขนาดนั้นทุกๆอย่างบนโลกเนี่ยมันมีประโยชน์หมดแค่เราคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วจับเอาสิ่งที่ดีมาใช้ก็แค่นั้นเองนะครับแต่คนเราก็ดันไปคิดว่าไอ้ของพวกนี้มันต้องไปลงคอร์สเรียนกันเสียเวลาเสียตังค์ซึ่งจริงจะเรียนเองก็ได้นะครับไม่ได้ยากอะไรนะฮะอืม ข้อสอบความถนัดแพทย์จริยธรรมถามว่าคุณคิดยังไงกับการการุญยฆาตในไทยผิดกฎหมายอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าคำถามเนี้ยมันไม่มีถูกและไม่มีผิดนะครับเขาต้องการให้แสดงความคิดของคุณเองนะถ้าเป็นผมก็จะสามารถแสดงความคิดทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยทั้งคู่เลยนะครับอืมเออ สโตรกถ้าต้องผ่าแบบไหนถึงไม่ควรผ่าอันนี้หมอเขาจะเป็นคนบอกเองนะครับแบบที่ไม่ควรผ่าก็คือแบบที่โอกาสรอดมีน้อยมากหรือผ่าออกมาแล้วจะเป็นผักอย่างเงี้ยแน่ๆอย่างเงี้ยคืออันนี้อาจจะไม่ควรผ่าเท่าไหร่นะครับทำไมเราถึงมีคำพูดว่าขอให้ตายแบบไม่ทรมานนะครับก่อนตายแบบทรมานสุดๆไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าเราสามารถทำให้มันไม่ทรมานได้ทรมานนี่คือยังไงครับทรมานคือคนที่ไม่ตายเห็นแล้วรู้สึกว่านั่นคือทรมานหรือเปล่าคุณต้องแยกให้ออกนะความรู้สึกของคนที่เขาตายเนี่ยกับความรู้สึกที่คุณเห็นมันไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับบางคนบอกว่าที่คนใจหายใจเฮือกๆเนี่ยคือคนไข้ทรมานไม่ใช่ครับนั่นคือ reflex ปกติของสมองในเวลาสุดท้ายของชีวิตทุกคนเป็นหมดจะเป็นอย่างเงี้ยหรือบางทีแล้วหยุดไปเลยไม่ได้ทรมานครับนั่นคือ reflex ของการสมองพอสมองหยุดทำงานปุ๊บไอ้นั้นก็จะหายไปนั่นคือปกติของชีวิตนะครับไม่ได้ทรมานนะฮะอืมอืม สุดท้ายจะต้องเจ็บปวดมียาที่ทำให้ไม่เจ็บปวดเลยไหมมีครับมอร์ฟีนเนี่ยเป็นตัวหลักเลยดมยาสลบสามารถฝันได้ไหมบางคนฝันได้ครับอืมอายุ61ปีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับบริจาคอวัยวะตอนนี้เลยแก่ผู้คนที่จะทำประโยชน์ต่อโลกใบนี้ได้มากกว่าเป็นความคิดที่ผิดปกติไหมก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับผู้ป่วยในโรงพยาบาลอาการปวดมากนะครับหรือเหนื่อยมากอันไหนทรมานกว่าไม่มีนะครับมันก็เท่ากันนะครับมีพี่ชายเนื้องอกในสมองอ่อนเพลียนะครับ มีการถ่ายเหลวเป็นกองขนาดเยอะอยากทราบว่าเป็นความรู้สึกปวดถ่ายหรือคุมเบ่งถ่ายของผู้ป่วยอยู่หรือเปล่าพวกนี้บางทียังคุม
คุมการเบ่งถ่ายไม่ได้นะครับก็จะถ่ายออกมาเองก็จะมีคนแบบนี้เหมือนกันนะครับผู้ตายไม่ได้แสดงความจำนงการบริจาคร่างกายแต่ญาติบริจาคให้ได้หรือเปล่าได้ครับถ้าเราบริจาคร่างกายอวัยวะทั้งดวงตาไว้แล้วลักษณะอาการขั้นไหนของผู้ป่วยที่ญาติต้องมาแจ้งโรงพยาบาลมารับไปทุกอย่างนะครับแจ้งโรงพยาบาลได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเสียชีวิตที่บ้านเรามักจะบริจาคอวัยวะไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับอาจจะมีแค่กระจกตาที่มันสามารถทำได้เท่านั้นเองนะครับอารมณ์ร่วมกับคนป่วยญาติคนป่วยหรือเปล่าเช่นซึมเศร้าโศกเศร้าเสียใจก็เคยมีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้อยู่นานนะครับติดเตียงนานแค่ไหนถึงเรียกว่าพอมีหวัง1 เดือนครับเกินนั้นนะผมไม่ค่อยเห็นคนไหนที่สำเร็จในการลุกออกมาเดินได้โดยเฉพาะคนที่เกินนั้นไปนะครับเหตุผลที่1 เดือนน่ะที่ผมคิดขึ้นมาจริงๆตัวเลขนี้ผมมั่วขึ้นมาเองนะแต่พอมันผ่านไป1 เดือนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนพวกนี้ก็คือว่าเขาไม่สู้ตั้งแต่แรกแล้วถ้าเขาไม่สู้มาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยมันสู้ไม่ได้แล้วครับร่างกายมันเสื่อมไปในขณะที่เขายังไม่สู้นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้นะฮะแต่แน่นอนมันก็มีคนที่หลังเดือนหนึ่งมันก็ยังกลับมาได้เหมือนเดิมแต่น้อยมากนะครับน้อยมากแพทย์ทางเลือกแปลกๆในอเมริกาสมัยก่อนตายเก็บเซลล์ตัวเองไว้รอโคลนในอนาคตแช่แข็งศพอื่นๆอันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับแต่อาจจะมีก็ได้ก็สำหรับคนรวยครับถ้าคุณมีตังก็ทำได้นะครับของพวกนี้นะฮะดูละครคนไข้ไม่ฟังหมอเมื่อทำตามญาติเราไม่ดีกับโทษหมอแบบรุนแรงในเรื่องนั้นหมอถึงกับทำลายชีวิตตนเองถ้ามีกรณีแบบนี้จริงๆบ่อยๆเศร้ามากก็ใช่ครับนะทุกๆอย่างพอเราทำแล้วมันไม่ดีเราก็โทษหมอเนาะหรือบางทีเราไปทำตามหมอดูดีขึ้นแต่จริงๆเป็นฝีมือของหมอนะครับก็เจออย่างนี้เยอะไปนะอืม เลี้ยงแม่แฟน12 ปีแล้วนะครับตั้งแต่เป็นอัลไซเมอร์จนตอนนี้ติดเตียงลืมแล้วนะครับพูดว่าถ้าอยู่ใช้กรรมใช้หมดชาตินี้ก็ทนไปแต่ถ้าทนไม่ไหวก็หลับไปนะครับอย่างนี้แหละครับถ้าติดเตียงมานานๆในสิ่งหนึ่งซึ่งผมจะแนะนำญาตินะแล้วมันจะฟังดูโหดร้ายก็คือการไม่ให้อาหารครับยกเว้นเขาจะขอกินซะเองถ้าเขาขอกินเราถึงให้แต่ถ้าเขาไม่ขอเราไม่ให้เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งคุณรู้อยู่แล้วมันไม่มีทางดีขึ้นมันมีแต่จะแย่ลงแค่นี้เลย แล้วอะไรที่จะทำให้คุณยื้อเขาได้นานขนาดนั้นการให้อาหารไปเรื่อยๆนี่แหละครับนะเป็นการยื้อไว้ตลอดนะแต่คนเราก็แน่นอนความคิดที่จะไม่ให้อาหารเนี่ยมันยากมากที่จะทำใจได้นะครับผมก็เข้าใจตรงนี้นะเราให้เฉพาะสิ่งที่เขาอยากจะกินก็ได้นะครับเช่นสมัยที่ยังเดินเหินได้ดีเขาชอบกินสับปะรดแล้วก็ป้อนสับปะรดเขาก็ได้ไม่ต้องป้อนอย่างอื่นถ้าเขาอยากกินสับปะรดให้กินสับปะรดอยากกินโยเกิร์ตเอาโยเกิร์ตนะครับอยากกินขนุนเอาขนุนให้กินตามเนี้ยนะครับ ที่บ้านเคยไปดูดวงกับพระบอกว่าปีนั้นปีนี้พ่อจะเสียของรักก็ไม่แน่ใจของรักคือคนก็อย่างนี้แล้วครับหมอดูเขาไม่สามารถที่จะบอกเราได้ชัดเจนอะบางทีเวลาถ้าผมถามหมอดูนะผมอยากจะถามมาให้มันชัดเจนกว่านั้นนะครับแล้วผมก็จะบอกไปก่อนว่าหมอดูครับถ้าตรงไหนที่ไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนเนี่ยหรือคุณหมอไม่รู้นะครับไม่ก็บอกมาตรงๆเลยนะครับว่าไม่รู้นะครับไม่ต้องทำนายข้างเคียงนะครับเช่นว่าเอออย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าคุณจะเสียของรักปีนี้ผมจะถามต่อเลยครับว่าปีนี้เนี่ยตอนไหนของปีวันที่เท่าไหร่เวลาไหนสถานที่ที่เสียของรักคือที่ไหนจะรับทราบข่าวได้อย่างไรของรักที่เสียคืออะไรเป็นคนหรือเป็นสิ่งของถ้าเป็นคนคนนั้นชื่ออะไรนะครับมีความเกี่ยวข้องยังไงกับพ่อนะความรักที่ว่าคือความรักแบบไหนคือถามให้ละเอียดอย่างนี้ให้หมอดูเขาตอบให้ได้ถ้าเป็นหมอดูที่เก่งจริงเขาก็ต้องตอบเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถตอบเราได้ตอบแบบข้างเคียงใช่ป่ะอืมก็รู้แล้วกันว่าจะเสียแค่ของรักเดี๋ยวนะอย่างนี้แปลว่าหมอดูไม่รู้ครับแล้วผมบอกไว้ตั้งแต่ก่อนทำนายใช่ไหมครับว่าถ้าไม่รู้หมอดูบอกไปเลยครับว่าไม่รู้ผมจะไม่ถือโทษโกรธหมอดูเลยแค่บอกผมคำเดียวว่าหมอดูไม่รู้นะครับแล้วผมจะขึ้นต้นอย่างเงี้ยก่อนตั้งแต่แรกก่อนที่ผมจะดูนะแล้วให้รู้ว่าเราตรงลงอะไรที่รู้อะไรที่ไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องบอกครับถ้ารู้ก็บอกมาเลย นะง่ายๆไม่ต้องกักไว้นะครับไม่ต้องบอกว่ามันเป็นเบื้องบนของ
ของสวรรค์ท่านเปิดให้เห็นแค่นี้เท่านั้นเองอย่างนั้นผมก็รู้เองก็ได้เพราะว่าของรักของผมจะเสียตอนไหนก็ได้ครับหรือบางนี่หรือนี่อันนี้แล้วใหญ่ระวังอุบัติเหตุนะคำว่าอุบัติเหตุมันแปลว่าอะไรครับอุบัติเหตุแปลว่าเหตุที่ป้องกันไม่ได้ครับเหตุที่ไม่รู้ก่อนด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนอย่างนั้นผมจะบอกใครระวังอุบัติเหตุก็บอกได้ทุกคนสิใช่ไหมครับระวังนะคุณจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามันระวังไม่ได้ครับอุบัติเหตุระวังไม่ได้มันเป็นเหตุที่ไม่มีทางทำนายได้ก่อนเป็นเหตุที่ไม่มีทางรู้ได้ก่อนตามบัญญัติศัพท์เลยคุณไปดูเลยนะครับว่าอุบัติเหตุแปลว่าอะไรนะครับผมน่าเกลียดคำนี้มากจากหมอดูเพราะว่ามันบอกอะไรไม่ได้เลยมันใครจะพูดอะไรก็ได้นะครับนี่แหละนะฮะนี่แม่อายุ99นะครับติดเตียง6ปีก่อนเข้าเสีย3วันจะไม่รับอาหารเอานมให้ก็ยังจิบๆนิดหน่อยพอเป็นอาหารจะสายหัวคิดถึงมากนะครับนี่เลยครับก็นั่นแหละครับเป็นสัญญาณสุดท้ายนะครับคือเขาจะไม่ค่อยอยากจะกินนะครับ The life after death is more scary than being dead. I don't think you would know that unless you have been dead before and you know what's going on after you die. But I don't think there's anyone who can vouch for that. So I don't think it's real. I don't think it's true. And I don't think that we will ever know until we die. ผมไม่ได้ปฏิบัติธรรมครับแล้วก็ไม่ได้ศึกษาพระธรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมศึกษาในเรื่องที่ผมอยากศึกษาด้วยความคิดของตัวเองเท่านั้นเองนะครับถ้าบังเอิญมันอาจจะไปตรงกับหลักธรรมหรือบางอย่างมันจะขัดกับหลักธรรมก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมเชื่อในเหตุผลที่เรามีมากกว่านะครับติดเตียงแล้วต้องจบชีวิตเราเอาปืนไปไว้ข้างเตียงเราจะผิดหรือเปล่านะครับผิดครับอย่างเงี้ยผิดของจริงเลยด้วยนะฮะแล้วถ้าแบบนั้นอ่ะคุณจะโดนข้อหาพยายามฆ่าหรือเจตนาฆ่าอะไรสักอย่างต่อให้เขาฆ่าตัวเองแต่คุณเป็นคน suggest เอาไปให้เขาฆ่านะครับก็เหมือนคนคนหนึ่งถ้าเขาโกรธเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะโกรธไอ้คนนี้มากเลยแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยเพื่อน M16 คุณไม่ได้บอกให้เขาไปฆ่านะคุณเอา M16 ไปฆ่าคุณก็โดนไปด้วยครับผิดกฎหมายเหมือนกันผู้ป่วยต้องทำ living will ไว้ครับแนะนำให้ทำนะครับแม่เป็นโรคหัวใจเสียแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับพระพุทธเจ้าเจ็บป่วยช่องท้องเป็นผลจากการบำเพ็ญทุกขกิริยามาอันนี้ผมไม่ใช่ไม่น่าใช่ครับเพราะว่าท่านบำเพ็ญทุกขกิริยาตอนอายุยังกลางคนอยู่เลยนะครับยังไม่ใช่ตอนที่ท่านมรณะนะครับตอนนั้นเนี่ยผ่านไปนานแล้วท่านก็เลิกทำทุกขกิริยาไปนานมากแล้วนะครับการทำทุกขกิริยาเนี่ยคืออย่างดีอ่ะก็น่าจะทำให้เป็นกระเพาะทะลุอะไรสักอย่างซึ่งถ้าจะทะลุอ่ะก็ทะลุตั้งแต่สมัยท่านยังไม่บรรลุแล้วนะครับมันไม่น่าจะมาลากยาวจนกระทั่งอายุเยอะนะครับดังนั้นอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับพระพุทธเจ้าเป็นฤทธิ์สีดวงอันนี้ผมว่าไม่ใช่เหมือนกันฤทธิ์สีดวงไม่สามารถทำให้เสียชีวิตได้นะครับมันไม่ควรจะเลือดออกได้ขนาดนั้นนะฮะถ้าเลือดออกจนเสียชีวิตเนี่ยเลือดออกมากๆแล้วเสียชีวิตในคนอายุเยอะเนี่ยมีอยู่โรคเดียวเลยนะครับโรคเดียวหลักๆเลยก็คือbleeding diverticulum นะครับ diverticulum คือกระเปาะลำไส้นะครับถ้าบังเอิญกระเปาะตรงนี้มันเข้าไปโดนเส้นเลือดนั้นก็จะเลือดออกจนกระทั่งเสียชีวิตได้นะครับบางคนก็จะมีอาการปวดท้องเพราะว่ามันอักเสบได้นะครับนั่นคือเหตุผลที่เลือดออกเยอะๆนะครับโรคอื่นๆเช่นถ้าสมมุติเป็นมะเร็งแล้วก็เลือดออกก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เจอบ่อยหรือลำไส้มันตายนะครับถ้าลำไส้ตายจากการที่มีอะไรไปอุดมันอย่างเงี้ยก็จะปวดท้องมากได้นะครับแล้วพวกนี้ก็จะถ่ายออกมาเป็นเลือดได้แต่มันไม่ควรจะถ่ายเป็นเลือดเยอะดังนั้นปริมาณของเลือดที่ออกเนี่ยมันควรจะต้องบอกเราได้นะครับแล้วลำไส้ตายเลือดที่ออกมันจะไม่เยอะนะครับมันบอกไว้ก่อนเลยมันออกบ้างแต่ไม่เยอะนะครับโรคที่ออกเยอะๆคือ bleeding diverticulum นั่นแหละครับที่เยอะที่สุดนะเกษียณแล้วมองกลับไปรู้สึกเสียใจหลายอย่างนะครับปลดล็อกให้ตัวเองดีแล้วครับทุกๆอย่างเราไม่ควรเสียใจเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วทำไปด้วยข้อมูลที่เรามีในตอนนั้นมากที่สุดนะครับคนไข้ที่ถูกเข้า ICU แบบฉุกเฉินอาการหนักมากไม่ได้วางแผนมีแนวทางทำ palliative care อะไรอย่างไรเวลาสั้นมากญาติก็มาเยี่ยมได้แต่ละวันสั้น
ก็ทำตามปกติที่เราควรจะทำนะครับเวลาที่เราทำ palliative care ก็คือเราต้องดูก่อนว่าคนไข้มีความทุกข์อย่างไรบ้างแล้วเราแก้ไขที่ความทุกข์และอาการเหล่านั้นนะครับขึ้นกับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนทุกข์เพราะว่าความเจ็บปวดบางคนทุกข์เพราะว่ามีอาการเหนื่อยนะครับพวกเนี้ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับเรื่องพวกนี้คืออาการหลักๆของเขาแล้วเราก็แก้ไขตามเรื่องพวกนั้นไปนะครับที่เหลือคือการคุยกับญาติแล้วก็คุยกับคนไข้นะครับวิธีการคุยก็อย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะครับขาดอากาศหายใจจะทรมานไหมก็ทรมานได้ครับแต่ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับขาดอากาศหายใจเนี่ยถ้าใส่ท่อช่วยหายใจอยู่มันไม่ได้ทรมานอะไรหรอกครับเพราะว่ามันให้ยาไว้แต่ว่าลักษณะการหายใจมันจะดูเหมือนทรมานนะครับคนไข้คนหนึ่งเวลาหายใจวายหายใจไม่ได้จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสุดท้ายของชีวิตนะมันไม่ทรมานฟังดีๆนะมันจะไม่ทรมานถามว่าทำไมมันอาจจะดูทรมานตอนแรกเหมือนคนจมน้ำมันจะทรมานตอนแรก เมื่อเฮือกแรกที่แบบต้องหายใจเอาน้ำเข้าไปเนี่ยมันเจ็บมากเลยมันจะทรมานเหมือนปอดโดนไฟเผาอะอย่างนั้นเลยนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วล่ะก็พอความรู้สึกนั้นน่ะมันมากจนกระทั่งมัน overload สมองนะครับออกซิเจนเราต่ำลงคาร์บอนไดออกไซด์เราคั่งมากขึ้นนะครับสมองของเรามันจะเริ่มค่อยๆหยุดทำงานลงและในภาวะที่มันเริ่มหยุดทำงานเนี่ยแหละครับตอนนั้นเนี่ยแหละบางคนเนี่ยกลับรู้สึกมีความสุขเสียด้วยซ้ำไป ฟังแล้วงงใช่ไหมครับแต่มันเป็นอย่างนั้นนะครับบางคนจะเริ่มค่อยๆรู้สึกมีความสุขเพราะว่าพอสมองมันหยุดการทำงานมันจะอยู่เข้าอยู่ในช่วงคล้ายๆเหมือนฝันอะไรแบบเนี้ยนะครับมันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะเหมือน Twilight Zone พวกเนี้ยนะครับมันจะค่อยๆค่อยๆสงบลงแล้วแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเจ็บปวดแล้วหลายๆคนจะมีความทรงจำต่างๆโผล่ขึ้นมาในตอนนั้นนะครับความทรงจำเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ฝึกสติมาดีๆอาจจะเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับอืมอืมคนสมัยก่อนอายุสั้นกว่าคนสมัยนี้ใช่ครับพุทธเจ้าฉันอาหารมื้อสุดท้ายแล้วปรินิพพานท่านทราบว่าอาหารมีพิษท่านไม่โทษผมไม่แน่ใจว่าอาหารมันมีพิษหรือไม่มีพิษนะแต่มันไม่น่าใช่อาหารมีพิษคือผมก็ไม่ได้ไปศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าแบบละเอียดขนาดนั้นนะคือถ้าจะให้วิเคราะห์จริงๆมันก็ต้องไปอ่านแบบละเอียดอะละเอียดต้องเป็นคัมภีร์อะไรสักอย่างที่เล่าเรื่องโดยไม่ปรุงแต่งแล้วต้องเป็นเรื่องที่ครบจริงๆถึงจะวิเคราะห์ได้แต่แน่นอนเวลาที่เราพูดถึงศาสดาของศาสนาอะไรสักอย่างมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากวิเคราะห์ไม่ได้ครับต่อให้วิเคราะห์นะก็อาจจะมีคนมาท้วงติงนะครับต่อว่ามันเป็นของสูงเราดึงเข้ามาวิเคราะห์แบบคนธรรมดาได้ยังไงท่านเป็น เอ่อบุรุษแบบเรียกว่าเทพอย่างนี้เลยดีกว่าแต่ผมมองอย่างนี้ครับในพุทธศาสนาจริงๆสมควรที่จะวิเคราะห์ได้นะเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านเองอะเป็นคนที่วิทยาศาสตร์สุดๆเลยนะครับท่านบอกเลยว่าอย่าเชื่อตัวท่านเองให้เชื่อด้วยตัวเราเองหลังจากพิจารณาและลองด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นหลายๆคนบอกว่ามาคอมเมนต์ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมมองว่าคุณที่เอามาโพสต์แบบนี้หรือบอกอย่างเงี้ยหรือทางพุทธก็สอนไว้แบบนี้ผมมองเลยครับว่าคุณกำลังไม่เข้าใจศาสนาพุทธเพราะว่าคุณบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าอย่างนี้นั่นหมายความว่าคุณเชื่อตามพระพุทธเจ้าสอนไปตั้งแต่แรกทั้งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อตัวท่านเองแต่คุณต้องทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะพูดคุณต้องพูดด้วยความเข้าใจของตัวเองนั่นถึงแปลว่าคุณเข้าใจพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้ที่ผมกล้าพูดแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นศาสนาอื่นพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเทพคือองค์สมมุติไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามเทพคือองค์สมมุติคุณจะไปล่วงเกินไม่ได้เหตุผลไม่สามารถเอามาตัดสินอะไรได้ซึ่งจริงมันก็มีกลุ่มที่สามารถพูดด้วยเหตุผลจริงๆก็ได้แต่ว่ามันน้อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราพูดไปก็นั่นแหละทัวร์ลงนะครับอืมเรียนโบราณคดีคนสมัยก่อน1,000 ปีแค่ฟันผุก็ตายนะครับเพราะวิทยาอายุเฉลี่ย40ก็เก่งแล้วนั่นแหละครับ ลัทธิที่บอกว่าความจริงแล้วมนุษย์เป็นสัตว์กินพืชลัทธิพวกนี้เนี่ยมันเป็นลัทธิประหลาดนะครับคุณก็เนาะมันไม่น่าเชื่ออยู่แล้วนะครับ
กระเพาะทะลุทำไมถึงติดเชื้อแล้วทำให้คนไข้เสียชีวิตได้กระเพาะทะลุมันก็อาจจะทำให้เลือดออกนะแล้วก็จริงๆกรดในกระเพาะมันไม่ควรจะออกมานอกกระเพาะถ้ามันออกมามันก็จะทำให้เกิดความเอ่ออักเสบในช่องท้องอย่างรุนแรงแล้วเวลาคนเราอักเสบอย่างรุนแรงเนี่ยสารการอักเสบมันจะทำให้ความดันตกเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่พอเสียชีวิตได้ครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผมกำลังดื่มน้ำกระเทียมดองไม่ใช่ครับอเมริกาไม่มีน้ำกระเทียมดองนะครับ แม่เป็นมะเร็งเต้านมต้องไปตรวจหาหมอทุกปีโดยตัดไปข้างหนึ่งคิดว่ามีวิธีไหนที่จะไม่ต้องไปหาหมอก็แค่ไม่ไปหาหมอมันก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณไม่ไปหาหมอมันก็มีโอกาสที่มะเร็งมันจะโผล่ขึ้นมาตอนไหนที่คุณไม่รู้ก็ได้แล้วก็รักษาอาจจะไม่ทันก็ได้ถ้าเรายอมรับได้แบบนั้นนะครับคุณก็ไม่ต้องไปหาหมอไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับทุกๆอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วก็การยอมรับผลของการกระทำนะครับ ต้องยอมรับผลของการกระทำให้ได้นะถ้าคุณยอมรับได้คุณจะไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณยอมรับได้ในตอนนี้เพราะว่าคุณประชดชีวิตและตอนหลังพอมันเป็นขึ้นมาจริงๆแล้วไปนึกเสียใจไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้ครับคุณต้องคองคุณต้องคอยคิดอย่างนี้เลยก่อนที่จะตัดสินใจแบบนี้นะครับตัดสินใจว่าถ้าในอนาคตเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปหาหมอแล้วถ้าในอนาคตเราเกิดเป็นมะเร็งเต้านมขึ้นมา แล้วมันเจ็บปวดทรมานมากรักษาไม่ได้ไปหาหมอแล้วรักษาไม่หายทำอะไรกับมันก็ไม่ได้ไปปรึกษาอะไรใครก็ช่วยไม่ได้แล้วคุณรับกับภาวะนั้นได้หรือเปล่าถ้าคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เสียใจเลยที่ตัดสินใจไปลงไปแบบนี้นะครับจะย้อนกลับมาขอบคุณเลยที่ว่าโอ้โชคดีนะครับที่ตอนเราขอบคุณเรามากเลยนะที่ตัดสินใจไม่ไปหาหมอเพราะตอนนี้เราเป็นมะเร็งเต้านมแบบลุกลามนะครับเราจะได้ชีวิตไปได้เร็วขึ้นเราก็เข้าใจสัจธรรมของชีวิตปล่อยทุกอย่างเป็นธรรมชาติเข้าสู่ธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาติ โอ้ขอบคุณมากเลยที่เราตัดสินใจแบบนั้นถ้าคุณคิดได้แบบนี้นะคุณไม่ต้องไปหาหมอครับแต่ถ้าคุณคิดว่าเสียใจคุณจะต้องคิดใหม่แล้วต้องไปหาหมอนะครับอืมนี้เราอ่านก็มีเรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้องอย่างเดียวนะครับต่อจาก1เดือนอาการติดเตียง1เดือนต้อง progress แค่ไหนถึงจะนับว่าสู้แล้วสังเกตยังไงบ้างครับ1เดือนน่ะมันควรจะทำอะไรได้เยอะมากแล้วนะครับควรจะนั่งได้ถ้านั่งแล้วยังล้มเลยอย่างเงี้ยก็แปลว่าไม่ได้แล้วครับนะ มะเร็งสามารถบริจาคส่วนไหนของร่างกายก็บริจาคได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเขาจะเอาไปใช้หรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับหมอดูมักจะจบประโยคด้วยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็อย่างนี้แหละครับคือไม่เชื่อเนี่ยจริงๆก็ลบหลู่ได้นะเพราะถ้าบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แปลว่าเลือกเชื่อไปแล้วอะลบหลู่เนี่ยเราลบหลู่ให้ถูกนะครับถ้าเราลบหลู่เนี่ยมันหมายความว่าเราพูดด้วยเหตุผลแต่ถ้าเราพูดด้วยเหตุผลเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไปพูดให้คนที่เขาไม่เชื่อฟังนะครับถ้าเกิดคนที่เขาเชื่อในหมอดูแล้วเราไปพูดให้เขาฟังในแบบที่เราพูดตามอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่เหมาะสมเราก็ไม่ควรจะไปพูดให้คนพวกนั้นฟังแต่ถ้าคนพวกนั้นพูดอะไรให้ฟังเราบอกว่า โอเคคุณต้องเคารพในสิทธิของเราด้วยเพราะเราไม่เชื่อนะครับแต่เราไม่ได้ไปด่าว่าอะไรนะครับคือเราไม่เชื่อไม่ได้แปลว่าเราลบหลู่อะไรนะครับแต่ถ้าเราพูดในคนที่เขาไม่เชื่อเหมือนกับเราแล้วเราพูดในเชิงลบหลู่พูดในเชิงอะไรไม่ได้แปลว่าเราผิดนะครับเราต้องพูดให้มันถูกกาลเทศะเอาง่ายๆเลยนะครับอืมอันนี้ช่วยตอบคุณโบมักหน่อยครับว่าแบตมือถือจะหมดแล้วครับควรทำยังไงดีครับอันนี้เพื่อนๆตอบหน่อยครับ คุณโบมักกำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับว่าแบตมือถือจะหมดแล้วทำยังไงดีนะครับเคยแบตมือถือหมดมาก่อนไหมครับหรือว่านี่คือครั้งแรกที่แบตมือถือกำลังจะหมดนะครับลองดูนะนี่ถามอีกแล้วอันนี้เลยถุงลมโป่งพองเจาะคอแล้ว1.5เดือนจะอยู่อีกนานไหมคะไม่สามารถตอบได้ครับต้องถามคุณหมอที่เขาดูแลนะครับแล้วก็ไม่มีใครสามารถทำนายได้เลยว่าใครจะอยู่ได้นานเท่าไรนะครับมันขึ้นอยู่กับคุณใช้ชีวิตแบบไหนด้วยนะครับ ถ้าเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอดูแลร่างกายดีจิตใจดีมันก็จะอายุยืนยาวกว่าคนทั่วไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบเจาะคอแล้วก็ท้อแท้อยู่กับบ้าน
ทำอะไรก็ไม่ทำวันๆก็นั่งอยู่กับที่อย่างเดียวอย่างเงี้ยอยู่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่แล้วชีวิตที่เหลืออยู่มักจะไม่ค่อยมีคุณภาพด้วยนะครับเลือดออกแบบธาตุไฟแตกธาตุไฟแตกมันไม่มีจริงนะครับช็อกหมดสติก็ไม่รู้ว่าเลือดออกจากตรงไหนเหมือนกันถ้าเกิดว่าเลือดออกเยอะๆเนี่ยก็แปลว่าถ้าเลือดมีไม่พอในร่างกายมันก็จะทำให้เสียชีวิตได้ครับนะเพราะอวัยวะต่างๆมันก็ต้องใช้เลือดนะกลั้นหายใจจนตายเป็นไปได้หรือเปล่าครับผมเคยทำวิดีโอคลิปเรื่องนี้ไปแล้วครับย้อนไปดูได้นะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วทำไมมนุษย์ไม่สามารถรับรู้อันตรายอย่างสัตว์ได้ครับรับรู้ได้ครับแต่มนุษย์เราเนี่ยมันมีสิ่งที่มารบกวนจิตใจมากจนเกินไปจนกระทั่งเราไม่เห็นสัญญาณของสิ่งที่เป็นอันตรายครับอืมผู้ป่วยวัณโรคเสมหะปนเลือดสาด2 สัปดาห์แล้วเสียชีวิตเกิดจากอะไรตอบไม่ได้เหมือนกันครับต้องไปถามคุณหมอที่เขาดูแลในตอนนั้นนะเพราะว่าเขาอาจจะเสียชีวิตจากวัณโรคที่มันกินไปทั้งปอดเลยก็เสียชีวิตได้นะครับหรือทำให้หัวใจหยุดเต้นจากเหตุผลอื่นก็ได้หรือมีอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัณโรคแล้วเสียชีวิตก็ได้หมดทั้งอย่างนะครับถ้าอยากจะรู้ก็ต้องชันสูตรพลิกศพดูนะครับเพื่อนชอบเถียงว่ากินอาหารดิบเป็นยาอายุวัฒนะโดยอ้างคนญี่ปุ่นที่ชอบกินปลาดิบแล้วอายุยืนไม่รู้จะเถียงไงเดี๋ยวจะพูดปล่อยเขาไปครับนะปล่อยเขาไปให้เขาไปอยู่ญี่ปุ่นก็ได้ครับนะถ้าเขาคิดว่าเรื่องกินเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้อายุยืนก็เรียกว่าเป็นคนที่มองโลกได้แคบมากเพราะว่าคุณต้องคิดสิครับว่าถ้าคุณอยากจะอายุยืนมันต้องทำให้ครบทุกอย่างนะครับต้องไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าอากาศก็อาจจะมีผลก็ได้นะครับถูกไหมฮะการใช้ชีวิตก็อาจจะต้องใช้ชีวิตแบบคนญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่แค่กินเหมือนคนญี่ปุ่นแต่ต้องปฏิบัติเหมือนคนญี่ปุ่นเอาให้ครบทุกอย่าง ที่สำคัญก็ต้องเกิดเป็นคนญี่ปุ่นได้เพราะว่ายีนของคนญี่ปุ่นมันก็ไม่ใช่ยีนของคนไทยมันก็ไม่เหมือนกันหน้าคุณเหมือนคนญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ไม่เหมือนนะครับถ้าคุณอยากจะทำให้ได้แบบนั้นก็ลองไปทำให้มันเหมือนเป๊ะเลยสินะครับจะเอาแค่เรื่องการกินมันคงไม่ได้ถูกไหมครับคนไข้แค่ไม่อยากตายแม้เป็นระยะท้ายอยากมีชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆเลือกยื้อแบบทรมานในซีลก็ยอมนะครับจะช่วยเขายังไงดีนะครับมีทรัพยากรในซีลพอหรือคนไข้อื่นที่มีโอกาสรอดทำยังไงทำอะไรไม่ได้ครับ คนพวกนี้เนี่ยถ้าผมเจอผมก็จะคุยกับญาติไปตรงๆว่าผมจะช่วยเท่าที่ผมช่วยได้นะครับที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมกับคนไข้คนนี้ถ้าถึงเวลาที่ต้องปั๊มหัวใจเนี่ยผมก็จะปั๊มแค่ครั้งเดียวถ้าไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นแล้วผมจะไม่ปั๊ม3-4ครั้งปั๊มไปชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำแน่นอนเพราะว่าเรารู้ว่าไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วถ้าเกิดคนไข้อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆก็อย่างที่ผมบอกคือต้องไปคุยกับคนไข้ว่าอะไรที่ทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆเขากลัวอะไรกันแน่ บางทีถ้าเราปลดล็อกความกลัวของเขาเนี่ยเขาก็จะเข้าใจนะครับคนพวกเนี้ยส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาอยากจะอยู่ไปทำไมอยากจะมีชีวิตอยู่ยาวๆอย่างเงี้ยติดเตียงเงี้ยไปทำไมถ้าเขาต้องการที่บอกว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องมีปาฏิหาริย์ทำให้เขาออกไปจากโรงพยาบาลได้เราต้องบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะบางอย่างเราก็ต้องบอกไปตรงๆหรือบางทีเขายังไม่ได้อยากเขาไม่ได้ทำอะไรให้มันสำเร็จสักอย่างนะครับเราก็ต้องบอกว่าเราช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วยเขาในแง่นั้นนะครับแต่ว่าบางอย่างเขาก็บอกว่าถ้าเราถ้าขาดเราไปสักคนหนึ่งเนี่ยบ้านเขาจะขาดเสาหลักแล้วเขาจะอยู่ยังไงก็ต้องบอกว่าขณะเนี้ยเรามีเสาหลักแทนทำงานแทนคุณแล้วที่บ้านนะครับลูกคุณก็เป็นเสาหลักแทนคุณได้ขนาดนี้รวมทั้งตอนนี้คุณก็ไม่สามารถเป็นเสาหลักให้ครอบครัวได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ดีเราก็เอาลูกเขามาให้ดูได้ว่าเนี่ยอยู่ดีแล้วนะครับซีรีส์พระพุทธเจ้าเพราะฉันเห็นพิษที่มีอยู่ในอาหารอันนี้ไม่น่าใช่นะครับตอนเราตายอารมณ์มันจะเหมือนตอนดมยาสลบไหมครับอันนี้บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นมะเร็งแย่ลงตอนทำคีโมไม่รักษาแล้วปล่อยไว้จะเป็นทางไหนครับแย่กว่าครับคีโมนี่มันไม่ได้ทำให้คนแย่ลงแล้วหลายคนจะไปกลัวคีโมมากเลยบอกว่าเคมีบำบัดให้ไปแล้วก็ตายทุกคนคือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คนให้เคมีบำบัดรอดเยอะแล้วก็ทำไมถึงไม่มีคนไปถ่ายชีวิตคนพวกนี้มาให้ดูสักทีไปถ่ายแต่คนที่เขาตายตรงนั้นแหละนะครับ
หรือบางทีการให้เคมีบำบัดนี่ก็ยื้อชีวิตคนไข้ไว้ได้นานเพียงพอที่เขาจะทำทุกอย่างให้สมหวังนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะว่าคนไทยเนี่ยหลายๆคนหรือว่าคนต่างประเทศเองก็แล้วแต่ก็มักจะบอกว่าเนี่ยคีโมไปก็ตายนะครับทุกคนคีโมที่เรารู้จักตายหมดเลยคือคนเรามันก็ต้องตายอยู่แล้วครับแต่ว่าจะตายแบบไหนจะตายแบบสมหวังครบทุกอย่างนะครับโดยการให้คีโมแล้วซื้อเวลาไว้ให้หรือจะไม่ทำอะไรเลยนะครับอย่างดีท่านก็เลือกได้เหมือนกันว่าท่านจะไม่ทำคีโมก็ต้องรู้เหมือนกันว่ามะเร็งก็จะแพร่กระจายไปได้เรื่อยๆโดยที่ท่านอาจจะเวลาในการเสียชีวิตก็มันเร็วขึ้นเรื่อยๆก็ได้แต่แน่นอนไม่ใช่ทุกคนที่จะรับเคมีบำบัดได้นะครับมันก็ต้องดูเป็นรายๆไปเหมือนกันว่าร่างกายท่านไหวแค่ไหนนะครับทำไมเวลาคนจะตายหมอจะถามญาติก่อนว่าจะปั๊มหัวใจหรือไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจไหมหรือต้องให้ญาติเซ็นอีกก็เป็นปกติที่หมอก็ต้องถามนะครับเนาะมันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องถามเลยนะมันไม่ใช่อะไรที่ไม่ควรถามคือถ้าญาติไม่เซ็นอะไรเราก็จะปั๊มไว้ครับนะเพราะว่า default หรืออะไรอัตโนมัติถ้าเกิดว่าคนไข้หยุดหายใจแล้วไม่มีการเขียนพินัยกรรมอะไรบอกไว้นะครับไม่มีญาติอะไรทั้งสิ้นเราก็จะต้องปั๊มหัวใจและใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแต่บางกรณีคือเขาคุยกับญาติไว้ตั้งแต่แรกแล้วคนไข้เนี่ยคุยกับญาติไว้ตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยถ้าเป็นอะไรไปก็อย่าใส่ท่อช่วยหายใจอย่าปั๊มนะครับเราก็ต้องทำตามนะครับแล้วคนที่รู้ดีที่สุดก็คือญาติเราก็ต้องคุยกับญาติให้ชัดเจนนะครับขอบคุณคุณชวีวรรณนะครับที่สนับสนุนนะครับวันนี้ไม่ตอบอะไรที่ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในหัวข้อนะครับอืมวันนี้แม่อายุ92ติดเตียง2ปีต้องเรียกทานข้าวถึงตื่นบอกว่าไม่อยากลืมตานะครับแต่ก่อนอ้าปากแล้วหันปัจจุบันป้อนยากไม่อยากยัดเยียดแต่ก็อยากให้ได้อาหารครบไม่ต้องครับไม่ต้องนะครับถ้าคนไข้ไม่กินอาหารเราไม่ต้องให้อันเนี้ยที่ผมอยากจะเปลี่ยนความคิดของทุกๆคนให้ได้นะครับเพราะว่าคนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ก่อนทุกคนก็คือความอยากอาหารจะลดลงโดยอัตโนมัตินะครับจะกินน้อยลงนะครับเพราะร่างกายเขาเริ่มมีการปิดตัวลงแล้วเขาจะไม่ค่อยต้องการใช้พลังงานอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วการไปให้อาหารคนพวกเนี้ยนอกเหนือจากมันยื้อความทรมานให้ยาวขึ้นมันยังไปทำให้ร่างกายของเขาเสียง่ายขึ้นอีกต่างหากนะครับบางคนกินปุ๊บสำลักลงปอดไปเลยทันทีนะคาช้อนเลยนะครับหรือบางคนก็ติดเชื้อในปอดซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยนะครับคนก็สงสัยติดเชื้อในกระแสเลือดมาได้ยังไงคนดูแลก็ปกติแข็งแรงแล้วเชื้อมันมาจากไหนก็มันมาจากตัวเขานั่นแหละครับนะสิ่งที่อยู่ตามเยื่อเมื่อต่างๆมันไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเกิดมันเข้าไปได้เงี้ยก็มีปัญหาได้นะครับถ้าหมอบอกต้องเจาะคอคือคนไข้ไม่ไหวแล้วเหลือรักษาได้อยู่อันนี้ตอบไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณคุยกับหมอเขาว่าอะไรนะครับหลายๆครั้งถ้าเป็นผมเองอะผมจะเจาะคอก็ต่อเมื่อคนไข้สามารถที่จะสู้ได้อยู่นะครับจะสู้ได้อยู่เพราะว่าถ้าสู้แล้วมันแพ้แน่นอนหรือสู้ออกมาแล้วก็สภาพร่อแร่อย่างเงี้ยผมก็จะบอกเลยครับว่าอย่าเจาะคอเจาะไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้นนะครับการเจาะคอไม่ได้ทำให้คนไข้ดีขึ้นแต่การเจาะคอทำให้การดูแลมันง่ายขึ้นนะครับเป็นการซื้อเวลาให้คนไข้ได้มากขึ้นทำให้คนไข้ได้ตื่นได้มากกว่าการที่มีท่ออยู่ในปากเพราะท่ออยู่ในปากมันทรมานเราอาจจะต้องให้ยาให้เขานอนหลับไว้นะครับอันนี้ถ้าใครจะถามอะไรเรื่องอื่นนะครับไปถามที่คลิปอื่นเนาะวันนี้เราจะไม่ตอบในคลิปนี้นะครับเราจะข้ามไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคลิปนะครับไม่ว่าผมไลฟ์เรื่องอะไรเนี่ยนะฮะถามให้ตรงกับหัวข้อนะครับแล้วถ้าจะไปถามในคลิปอื่นๆไปหาคลิปที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านต้องการฟังมาทั้งคลิปก่อนนะครับหลายๆครั้งแล้วมันจะมีคำตอบในนั้นนะครับถ้าในนั้นไม่มีคำตอบผมก็จะตอบให้แล้วผมก็จำได้ด้วยว่าแต่ละคลิปผมพูดอะไรในนั้นบ้างถ้าเกิดสิ่งที่คุณถามมันอยู่ในคลิปแล้วผมก็จะบอกว่าคุณฟังคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วคุณจะได้คำตอบนะครับ ช่องประวัติศาสตร์นอกตำรากำลังทำตอนพระพุทธเจ้าดับขันธ์ด้วยโรคอะไรไปดูแล้ววิเคราะห์กันได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็
คือถ้าเกิดว่าเขาบรรยายในเหตุการณ์ตอนสุดท้ายได้ชัดเจนมากๆจนกระทั่งรู้ทุกอย่างเนี่ยอันเนี้ยผมอาจจะพอบอกได้แล้วว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลือดออกเยอะๆในคนอายุขนาดนั้นน่ะผมบอกเลยมีอยู่โรคเดียวอะ bleeding diverticulum โรคเนี้ยเลือดออกเยอะแล้วเข้าได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่เลือดออกเยอะอะแค่เลือดออกเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าเยอะเลือดออกเฉยๆอันนี้จะเป็นอะไรก็ได้แล้วอาจจะเป็น diverticular bleeding ก็ได้หรือเป็นแผลในกระเพาะอาหารทะลุแล้วเลือดออกเยอะอันนี้ก็อีกเรื่องแต่มันเกิดได้ยากในคนอายุขนาดนี้หรือเส้นเลือดอุดตันแล้วก็เกิดลำไส้ตายนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับเทคโนโลยีสืบย้อนชาติพันธุ์เขาเอาอะไรเป็นเกณฑ์ของแต่ละชาติพันธุ์ครับส่วนใหญ่จะใช้ DNA นะครับแล้วก็ไมโตคอนเดรีย DNA เพราะว่าไมโตคอนเดรีย DNA เนี่ยมันมาจากแม่นะครับจะสามารถย้อนกลับไปได้ว่าคนเรามันมาจากไหนได้บ้างโดยการสืบไมโตคอนเดรียนะครับมีญาติอยู่ในศูนย์ palliative care จำเป็นต้องหาใครเฝ้าไม่จำเป็นครับยกเว้นว่าในศูนย์ palliative care เขาบอกให้คุณหานะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับอืมยูทานาเซียในอนาคตเป็นยังไงมีโอกาสใช้ในเมืองไทยไหมโอกาสมีครับแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วก็เวลามันมีขึ้นมาแล้วเนี่ยกฎเกณฑ์จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ผมคิดว่าเขาจะต้องมีการถกเถียงกันมากมายพอสมควรเลยทีเดียวแหละครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่คิดว่ามันจะเป็นวาระของรัฐบาลเลยนะเพราะว่าตอนนี้ลุงลองคิดดูสิครับเรื่องที่สำคัญต่างๆเนี่ยที่เราคิดว่ามันสำคัญในมุมมองของเราเนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญในมุมมองของรัฐบาลก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้คุณต้องไปคุยกับรัฐบาลเอาเองนะครับว่าเฮ้ยคุณอยากให้เรื่องนี้มันโดนผลักดันคุณต้องร่วมพลังกันแล้วก็ไปบอกรัฐบาลนะครับเพราะว่าบอกผมมันก็ไม่สำเร็จเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ พ่อเป็นมะเร็งลำไส้ขี้เยี่ยวเป็นเลือดนะ5-6 เดือนแต่แม่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ค่อยมีความรู้เอาแบรนด์ซุปไก่ให้กินนะครับกินไป4-5 วันพ่อเสียชีวิตไม่เกี่ยวครับอืมเคยกลัวความตายเพราะว่ากลัวชีวิตหลังความตายนะครับแน่นอนคนเราทุกคนก็กลัวสิ่งที่ไม่รู้นะครับแต่มันก็ต้องผ่านไปอยู่ดีเหมือนคนเรากลัวการสอบอะยังไงก็ต้องสอบอยู่ดีนะครับคนที่ได้ฟังธรรมะก่อนตายทำให้ผิวพรรณผ่องใสอันนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับ คือคนไข้ของผมเนี่ยมันมีบางคนที่จะเปิดเทปธรรมะให้ฟังแล้วคนไข้ก็ไม่เห็นจะผ่องใสยังไงเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ถ้าเราจะเปิดเทปธรรมะให้คนไข้ฟังมันต้องเป็นเทปธรรมะที่คนไข้ฟังแล้วเข้าใจนะครับไม่ใช่ใช้สับแสงอะไรที่ฟังไม่แล้วไม่เข้าใจมันจะรำคาญซะมากกว่าถ้าคุณเปิดอะไรที่เขาไม่เข้าใจแล้วให้เขาฟังเรื่อยๆนะครับอืมนี่ดังนั้นอันเนี้ยน่าจะเป็นการคิดไปเองว่าทำให้ผิวพรรณผ่องใสเนื้อตัวไม่แข็งมันไม่ได้เกิดแบบนั้นครับผิวพรรณจะไม่ผ่องใสแล้วตัวก็แข็งได้นะครับต่อให้คุณเปิดอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นได้ดังนั้นสิ่งที่คุณได้ยินมาเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วถ้าผมจะรู้ได้ไงว่าไม่ถูกต้องมันก็เป็นเพราะว่าผมเห็นความตายมากกว่าคุณนั่นแหละครับแล้วผมเห็นเคสทุกเคสที่ตายมันก็เป็นอย่างเดียวกันหมดเลยมันไม่มีอะไรที่เป็นตรงกันข้ามหรือผิวพรรณผ่องใสแล้วก็ตัวไม่แข็งนะครับแล้วผมก็เห็นหลายๆครั้งที่มันมีการเอาเทปธรรมะมาเปิด ตัวก็แข็งเหมือนกันนะครับไม่เห็นจะผิวพรรณผ่องใสยังไงเลยนะครับอืมหลายๆครั้งเขาก็ถามอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องงั้นเราข้ามไปเลยดีกว่าน้องชายเป็น HIV ปอดรั่วมีเชื้อราในปากเข้าไอซียูทำไมพยาบาลหน้าห้องไอซียูบอกว่าไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจปล่อยให้คนไข้ไปสบายสุดท้ายน้องเสียตอนเช้าทำไมอันเนี้ยต้องไปถามพยาบาลแล้วแต่ผมมองว่าอย่างนี้เลยถ้ามันหนักขนาดนั้นอ่ะปล่อยเขาไปดูถูกแล้วครับ นะเพราะว่าปกติถ้ามันมันไม่หนักจริงอะเขาจะไม่แนะนำหรอกว่าไม่ใส่ท่อช่วยหายใจของผมเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกจะยื้อต่อหรือจะพอแค่นี้มันอยู่ตรงที่ว่าคนไข้เนี่ยมีโอกาสรอดมากน้อยแค่ไหนแล้วรอดแล้วจะมีโอกาสดีมากน้อยแค่ไหนถ้าเขาประเมินแล้วว่าโอกาสรอดเนี่ยน้อยมากเลยหรือรอดออกมาก็ไม่ปกติอีกเลยจะต้องเป็นภาระให้ครอบครัวจะต้องแย่ไปตลอดอย่างเงี้ย
ผมก็จะไม่สู้ต่อแล้วผมก็จะพอแค่นี้ผมก็จะบอกญาติเลยว่าไม่ใส่ท่อช่วยหายใจนะบอกตรงๆเลยนะครับแต่มันจะมีญาติบางคนที่แบบต่อให้ความหวังเหลือ1%น่ะก็เอาซะนะครับเพราะว่าเขาจะใช้คำพูดอย่างนี้อยู่อย่างเดียวเลยคือไม่มีหมอคนไหนที่บอกอะไรได้100%แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดได้ในบางคนเขาเลยใช้ความหวังตรงนี้แหละในการหล่อเลี้ยงตัวเองว่าเฮ้ยสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเราต้องประเมินคนไข้เป็นระยะแล้วทุกๆครั้งที่ประเมินถ้าแนวโน้มมันแย่ลงเรื่อยๆยังไงก็จะเสียชีวิตนะครับ เหมือนคุณกำลังเรือของคุณกำลังวิ่งไปที่น้ำตกแล้วมันจะต้องตกลงไปแล้วเนี่ยถ้าคุณยังมีปาฏิหาริย์มีความหวังอยู่คุณก็จะพายเรือทวนน้ำทวนเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะมีหวังว่าอาจจะมีการหลุดรอดออกมาเข้าไปที่ฝั่งได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังพายเรือต้านน้ำตกในแองการาอย่างเงี้ยคุณอาจจะพายไม่ไหวนะครับต่อให้มีปาฏิหาริย์ยังไงมันก็ไม่ไหวอยู่ดียังไงก็ต้องไปก็ต้องมีการประเมินอย่างนี้เป็นครั้งคราวเราต้องบอกให้ชัดเจนว่ามันสู้ไม่ได้นะครับ ขอบคุณคุณลูกช้างนะครับอืมเมืองไทยไม่เหมาะกับการการุญยฆาตจากกระบวนการมาตรฐานผู้ป่วยต้องการเองจริงหรือเปล่ากูเรื่องมาตรฐานเรื่องมาตรฐานนี่แหละเป็นปัญหาสำคัญใหญ่เลยนะครับเพราะว่าประเทศไทยในระบบสาธารณสุขหลายๆอย่างเนี่ยยังมีปัญหาเยอะมากอยู่แล้วคุณจะเอาเรื่องที่มันยากๆขนาดการุญยฆาตเข้ามาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับมันต้องมีทีมประเมินผู้ป่วยชัดเจนเลยว่าโอเคเหมาะสมหรือเปล่าไม่ใช่เหมาะสมในสายตาคนไข้นะไม่ใช่เหมาะสมในสายตาญาตินะแต่ต้องเหมาะสมในสายตาหมอด้วยนะครับถ้าหมอคิดว่าเคสนี้ไม่ควรทำแปลว่าเคสนั้นควรต้องหยุดแค่นี้ละเราไปเถียงไม่ได้นะครับแล้วกระบวนการทำเป็นยังไงนะครับยาต้องควบคุมดีแค่ไหนเพราะว่าถ้าคุณเอายาพวกนี้ไปควบคุมไม่ดีแล้วล่ะก็เกิดอะไรขึ้นครับคนขโมยยาออกไปแล้วเกิดเหมือนกรณีไซยาไนด์ไปฆ่าคนตายก็ได้นะครับไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นเออ ใช่ไหมครับยาในโรงพยาบาลก็มีคนขโมยออกไปได้ปืนในกองทัพมันยังหายไปได้เลยนะครับแล้วคิดว่ายาพวกนี้มันจะไม่หายไปเหรอครับก็สามารถที่จะมีคนเอาไปแล้วไปทำประโยชน์ให้กับตัวเองแต่มันเป็นโทษกับสังคมก็ได้ดังนั้นต้องมีการควบคุมอีกหลายอย่างมากเลยก่อนที่เราจะเอาของพวกนี้มาใช้ได้นะครับอืมถ้าคนไข้ยังมีโอกาสในทางการแพทย์แต่คนไข้ไม่สู้แนะนำยังไงผมจะแนะนำตรงๆไปเลยครับว่า โอกาสที่มีโอกาสจะรอดมีประมาณแค่ไหนต้องทำอะไรเพื่อที่จะให้รอดบ้างนะครับถ้าแนะนำไปแล้วคนไข้ยังไม่สู้ผมจะปล่อยครับผมไม่ได้ตามใจญาตินะครับผมจะตามใจคนไข้เพราะว่าบางทีนะครับเราต้องเข้าใจแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นบอกว่าถ้าคุณข้ามภูเขาลูกนี้ไปนะข้างหลังมันเป็นเมืองเจริญเติบโตดูดีมีโอเอซิสถ้าเป็นคุณอาจจะบอกเฮ้ยเอาวะภูเขาลูกนี้ลำบากยังไงฉันก็จะปีนขึ้นไปแล้วก็ข้ามมันไปให้ได้แต่บางคนเห็นภูเขา โอ้ไม่เอาแล้วขาสั่นไม่ขึ้นดีกว่าขออยู่ตรงนี้ตายตรงนี้พอแล้วเราไม่ไปแล้ว Oasis ก็ต้องเคารพนะครับเพราะว่ามันลำบากเกินไปสำหรับเขาที่จะข้ามภูเขาลูกนี้ได้นะครับนี่เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับคุณก็ต้องเข้าใจในแต่ละคนทุกๆคนเกิดมาไม่เหมือนกันความต้องการไม่เหมือนกันความรู้แล้วก็สิ่งที่ตัดสินใจก็ไม่เหมือนกันนะครับต้องเข้าใจตรงนี้อย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าผมอยู่ในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับหลากหลายชั่วโมงถึงหลายวันต้องการอะไรบ้างต้องการอะไรบ้างถ้าผมจะตายผมจะต้องการของกินที่อร่อยๆถ้าผมยังหิวอยู่นะอยากจะกินอะไรที่มันอร่อยเลยอะตอนเนี้ยนะครับเอ่อแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หิวแล้วสิ่งที่ผมจะทำก็คือการสร้างห้องจิตใจของตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในนั้นโดยคิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขทั้งหมด เพราะผมรู้ญาติหลายๆคนของผมมันก็มาอยู่กับผมไม่ได้แล้วถ้าผมอยากจะเจอใครเป็นพิเศษผมสามารถหลับตาและสร้างห้องพิเศษของตัวเองที่มีญาติทุกคนที่ผมต้องการจะเจอตอนนั้นได้นะครับสร้างความรู้สึกที่ตัวเองขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเรารู้สึกมีความสุขจังเลยตอนนี้นะครับผิวเราได้สัมผัสได้โอบกอดคนที่เรารักนะครับได้เล่นกับหมาที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับได้กินอาหารที่มีรสชาติอร่อยในตอนนั้นมีกลิ่นที่เราชอบนะครับน้ำหอมที่เราชอบธรรมชาติทุกอย่างที่เราได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมจะสามารถทำให้ตัวเองได้ในวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับอาจจะเป็นการดีก็ได้ที่ผมพยายามซ้อมสร้างห้องจิตใจของตัวเองอยู่เรื่อยๆมันก็เลยทำให้ผมสร้างได้ง่ายขึ้นทุกวันนะครับเราอยากจะแบบ
ตอนนี้เราเบื่อเราเซ็งเรารำคาญใครสักคนเรามานั่งในห้องเงียบๆแล้วก็หลับตาแล้วนั่งคิดถึงภาวะพวกนั้นก็ทำได้นะครับคุณจะลองเอาไปทำเองบ้างก็ได้นะครับมันก็มีประโยชน์เหมือนกันมันไม่ได้ทำง่ายนะครับแต่ว่าทำบ่อยๆแล้วมันจะได้ขึ้นมาเองนะครับทางการแพทย์ความตายมีความหมายอย่างไรผมเคยทำคลิปไปแล้วครับว่าความตายมีความหมายอย่างไรลองไปหาคลิปนั้นฟังนะครับเอ่อความตายเหมือนเรานอนหลับไปแล้วไม่อยากตื่นมันคงจะดีมากๆนะครับไม่มีทางรู้หรอกครับนะเราไม่มีทางรู้แสดงว่าผมไม่กลัวกลัวครับการตายทุกคนมีใครไม่กลัวบ้างถามผมแบบถ้าผมจะสอบเงี้ยผมมีเหรอไม่ผมไม่กลัวสอบผมก็กลัวสอบมันก็กังวลเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเรารู้เรื่อยๆความกังวลเราก็จะลดลงนะครับอย่างตอนเนี้ยถ้าให้ผมสอบการแพทย์ที่อเมริกาอย่างเงี้ยสอบแบบกลับไปสอบใหม่อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกเฉยๆด้วยความรู้ตอนนี้ยังไงมันก็ผ่านอยู่แล้วไม่ต้องอ่านหนังสือก็ผ่านอยู่แล้วสบายๆเลยด้วยซ้ำไปแต่ถ้าอยากจะได้คะแนนดีๆอ่านซะหน่อยนะครับชาวคริสต์เชื่อว่าคนเราเกิดมาใช้กรรมหรือเปล่าอันนี้คุณต้องไปถามคนที่เป็นชาวคริสต์ครับเพราะว่าผมไม่ใช่ชาวคริสต์ก็ตอบไม่ได้ครับนะถ้าตายขอกินเป็ดปักกิ่ง2 ตัวกับหมูสะเต๊ะอีก300ไม้ถ้าคุณกินเข้าไปได้นะครับก็ดีเลยครับนะ คนป่วยใกล้เสียชีวิตทำไมให้ยานอนหลับนะครับคนป่วยไม่ให้รู้สึกไม่ได้ให้ยานอนหลับหรอกครับคือขึ้นอยู่กับความทรมานของเขาเราก็จะให้ยาเพื่อลดความทรมานแล้วถ้าเกิดบังเอิญยามันทำให้ง่วงด้วยก็เป็นผลข้างเคียงของเขานะครับตรงนี้เราไม่ได้เกี่ยวอะไรรักษาสภาพจิตใจยังไงเวลาคนไข้ที่รักษาเสียชีวิตบอกไปแล้วครับตอนต้นไลฟ์คลิปที่แล้วก็บอกไปเหมือนกันนะครับอาการหนักมากไม่น่าไหวถามญาติบอกว่าเต็มที่นะครับ ถ้าปั๊มหัวใจ30นาทีไม่น่าจะปั๊มแล้วไม่ต้องปั๊มครับปกติเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้คนทั่วไปอะเขาไม่ได้เข้าใจทางการแพทย์เหมือนพวกเรานะครับไม่ได้เข้าใจทางการแพทย์เหมือนหมอนะบางอย่างอะเราต้องตัดสินใจแทนเขาว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมนะครับเขาก็แน่นอนถ้าคุณถามว่าเฮ้ยจะปั๊มหัวใจไหมก็ต้องบอกว่าปั๊มสิครับจะสู้ต่อไหมก็ต้องสู้สิครับ นะครับเขาก็ต้องตอบอย่างนั้นตามหน้าที่ของเขาเพราะว่าเป็นคนรักของเขาจะทำยังไงให้รอดได้ทำไปเถอะนะครับแต่เราเนี่ยมีหน้าที่รู้ว่ารอดเนี่ยมันยากมากต่อให้รอดเราก็ล่อแร่แน่นอนมีปัญหาต่างๆตามมามากมายเราต้องช่วยเขาตัดสินใจว่าเฮ้ยกรณีอย่างนี้เราไม่ปั๊มนะหรือปั๊มก็แป๊บเดียวเราดูว่าเขาปั๊ม3-4นาทีแล้วไม่ไหวพอแล้วนะครับต้องตัดสินใจแทนเขาความสุขมีกับเราตลอดเวลาแล้วจะดีไหมไม่ดีครับ คนเราเกิดมามันมีทั้งสุขและทุกข์ถ้าเรามันมีแต่สุขมันก็จะไม่รู้สึกว่าสุขนั้นมันเป็นรางวัลชีวิตแต่อย่างใดถ้าเราไม่รู้จักทุกข์เราก็ไม่มีสุขถ้าเราไม่มีสุขเราก็ไม่มีทุกข์มันต้องมาคู่กันเสมอนะครับไม่มีคนไม่มีคนหน้าตาดีถ้าไม่มีคนหน้าตาน่าเกลียดนะครับจะไม่มีอาหารอร่อยถ้ามันมีอาหารถ้ามันไม่มีอาหารไม่อร่อยมันต้องมีของที่มันเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยแหละครับมีแสงก็ต้องมีเงามีเงาก็ต้องมีแสงอย่างเงี้ยวนไปวนมานะครับ พูดซะเป็นหลักธรรมอะไรเลยนะเพี้ยนแล้วผมไม่ใช่เป็นคนธรรมะขนาดนั้นนะครับแต่ผมดูหนังจีนเยอะนะมันอาจจะมาจากหนังจีนก็ได้นะครับที่ผมดูพี่สาวจากไปเมื่อ4 เดือนก่อนนะครับตอนมีสติสั่งว่าถ้าไม่รู้สึกตัวขอไปเงียบๆคนเฝ้าก็ดื้อนะครับพอเห็นแกไปจะไปก็เปิดเสียงพระสวดให้ฟังพี่โบกให้ปิดนะครับหลังจากนั้นอีก4 ชั่วโมงก็จากไปแบบสงบก็นั่นแหละครับนะเสียใจด้วยนะครับ แต่ถ้าผมเป็นพี่สาวผมก็จะบอกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะฟังเสียงพระสวดข้างๆเพราะผมฟังไม่เข้าใจว่าพระพูดว่าอะไรนะครับใช่ไหมครับแล้วก็บางทีบทสวดก็เป็นบทที่ผมก็เอ๊พระท่านสวดว่าอะไรนะมันแปลว่าอะไรเราฟังเข้าไปแล้วเหมือนคุณเหมือนถ้าเกิดว่าคุณกำลังนอนแล้วมีคนมาพูดภาษารัสเซียอยู่ข้างๆหัวคุณเนี่ยแล้วคุณฟังภาษารัสเซียไม่ออกมีปูตินมาพูดอย่างเงี้ยแล้วคุณฟังไปคุณจะรำคาญใช่ไหมครับพูดอะไรอยู่ข้างหูคุณจะนอนใช่ไหมครับนั่นแหละครับแบบนั้นเลยอืม ปั๊มหัวใจเป็นการยื้อชีวิตครับใช่ครับอืมคอนเซนต์เนี่ยนะให้คุณแม่มันเจ็บปวดมากเลยคิดอีกแง่ท่านก็ไปสบายไม่ทรมานผมมองอย่างนี้ครับคุณกำลังทำบุญใหญ่หลวงให้กับคุณแม่นะครับการเซ็น NR ให้กับคนที่รู้อยู่แล้วว่าการทำ resuscitation ไปมันก็ไม่ช่วยอะไรแล้วก็สร้างความทรมานคุณกำลังเอาความทรมานนั้นออกจากแม่คุณนะครับ
เป็นการกระทำที่ดีมากเป็นบุญใหญ่หลวงลดความทรมานของคนคนหนึ่งซึ่งจะต้องยื้อแล้วก็ทรมานไปตลอดชีวิตคุณป้องกันไม่ให้เกิดภาวะนั้นขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับเป็นการตัดสินใจที่น่าจะต้องยกย่องมากๆนะครับนอกจากมันกล้าหาญมากแล้วมันจะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับนี่แหละเราต้องตัดสินใจให้ได้แบบนี้นะครับแอมเฟตามีนผู้ป่วยติดเตียงดีขึ้นแล้วครับไม่ครับเขาไม่ได้ใช้เป็นโทแทนมอร์ฟีนไม่ใช้ครับแต่เขานี่คือเขาไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับครอบครัวถอดท่อในคนไข้ผักพอถอดแล้วคนไข้ตาเหลือกทรมานจะให้ยามอร์ฟีนและเมดาโซแลมพอให้มอร์ฟีนสำหรับดิสเนียไครซิสทุก10 นาทีก็ยังคุมไม่ได้อยู่ยังหายใจเร็วๆทำไงดีครับให้มันมากขึ้นสิครับนะครับเพิ่มโดสเข้าไปก็ได้นะมอร์ฟีน1 มิลลิกรัมไม่อยู่5 มิลลิกรัม10 มิลลิกรัม10 มิลลิกรัมที่กดการหายใจเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นเราก็ให้เข้าไปขนาดสูงก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับปกติก่อนผมจะถอดท่อช่วยหายใจผมจะให้มอร์ฟีนเข้าไปก่อนนะสิ่งที่ผมจะทำก็คือให้มอร์ฟีนเข้าไปแล้วหยุดการทำงานของเครื่องช่วยหายใจดูว่าคนไข้จะรู้สึกยังไงถ้าหยุดแล้วคนไข้ยังรู้สึกดีค่อยถอดท่อครับแต่ก่อนถอดท่อจะต้องดูดเสมหะให้หมดก่อนแล้วค่อยถอดไม่ใช่อยู่ๆก็ถอดออกมาเลยนะครับดูดเสมหะนะครับแล้วถอดท่อแล้วดูอาการคนไข้เป็นยังไงถ้าคนไข้เหนื่อยก็ฉีดมอร์ฟีนเข้าไปแล้วมอร์ฟีนมันเพิ่มได้ไม่ใช่แค่แบบ4ให้1 มิลลิกรัมแค่นั้นจบไม่ครับ1ไม่อยู่ใช่ไหมก็2ไม่อยู่ก็4ไม่อยู่ก็8อย่างนี้เลยนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆตามอาการของคนไข้นะครับตายแบบดิ้นกระเดวตาเหลือกเครื่องในหนังจีนอันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับถ้าอยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิตทำ list to do สัก5 ข้อให้คนที่สนิทกับเรามาช่วยก็แล้วแต่นะครับก็ดีเพนโทรนี่หมายความว่าเพนโทรบาร์บิทาลแล้วครับปกติมันไม่ได้ใช้อะไรครับตอนนี้เราไม่ได้มีไว้ใช้อะไรทำอะไรสักอย่างเลยด้วยอาจจะมีใช้ในวิสัญญีแพทย์ในบางกรณีซึ่งผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่ากรณีอะไรเพราะว่าในชีวิตจริงไม่เคยเห็นใช้นะครับมอร์ฟีนข้อเสียคืออะไรบ้างท้องผูกครับท้องผูกกดการหายใจกดการทำงานของหัวใจแล้วก็บางคนก็ทำให้มีการหลั่งของฮิสตามีนก็คล้ายๆกับอาการแพ้นะครับได้เคยทำแท้งให้คนไข้หรือเปล่าไม่เคยทำแท้งให้คนไข้ครับเคยแต่มีคนไข้มันแท้งมาแล้วผมต้องมาขูดมดลูกให้นะครับเคยทำอยู่นะครับเขาว่าจะมีผีเด็กตามมาเชื่อได้หรือเปล่าครับก็แล้วแต่นะครับคุณก็ถ้าเชื่อเช่นนั้นก็คุณก็สามารถคุยกับผีเด็กได้นะบางทีคุยกับบอกว่าเฮ้ยจะตามมาทำไมนะครับอยากได้อะไรก็แปลงร่างมาเป็นเด็กในฝันแล้วก็บอกเราจะได้ให้ได้ถูกต้องถ้าคุณตามมาเฉยๆเนี่ยเราไม่รู้จะทำไงเดี๋ยวเกิดว่าเราโกรธขึ้นมาเราก็ไปเอาไปเนี่ยพามาที่บ้านปุ๊บที่บ้านผมมีอากงผมที่เสียไปแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเด็กตามมาแล้วผมไม่ต้องการให้ตามแล้วอากงผมเขาไม่พอใจเขาตบเด็กตายเลยนะผีเด็กก็ไม่เว้นนะตุ้มเดียวใช่ไหมครับแล้วผีเด็กก็ตัวเท่านี้เองอะอากงผมก็ตัวสูงอะนะครับถ้าคุณเชื่อว่าผีมีจริงนะผมก็ต้องเชื่อเหมือนกันว่าอากงผมมีจริงสิที่เขาคอยคุ้มครองผมอยู่ถ้าเกิดว่าเอ๊ผีเนี่ยเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ผีแบบเราไม่ได้ให้เข้ามากงผมเห็นแล้วเอายังไงหรือนี่เด็กเหลือขอมาทำไมบ้านลูกมาบ้านหลานอ้วทำไมเดี๋ยวไม้ไล่ตีเลยนะตีกลับบ้านไปหาแม่รื้อเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็นั่นแหละครับดังนั้นถ้าเกิดว่ายังไงเราก็ต้องเนี่ยขอบอกว่าถ้าลูกตามมานะเข้าฝันอยากได้อะไรบอกดีๆนะครับเป็นเด็กต้องมีมารยาทจะขออะไรจากผู้ใหญ่ต้องมีมารยาทบอกดีๆแล้วเราจะทำให้นะครับไม่ใช่เดินตามมาเฉยๆไม่ได้มาขี่คอให้เราปวดบ่าเพราะถ้าแบบนั้นแล้วเรารู้นะเตรียมตัวออกจากบ่าได้เลยจะกระโดดทับซัมเมอร์ซอลแล้วเตะมันให้หายไปเลยนะครับต้องเล่นแบบนี้นะครับ ขอบคุณคุณโรซี่ตูนี่ด้วยนะครับที่สนับสนุนเนาะถ้าเป็นหมอแนะนำญาติว่าเคสนี้ไม่ควรปั๊มไม่ผิดจรรยาบรรณเลยครับจรรยาบรรณมันแปลว่าอะไร
จรรยาบรรณคือการทำในสิ่งที่สมควรจะต้องทำนะครับสิ่งที่สมควรจะต้องทำนั้นมันขึ้นกับกรณีที่เรากำลังดูแลอยู่ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำมันเหมือนกันทุกอย่างนะครับไม่ใช่ one size fit all นะครับมันต้องเป็น tailor made สำหรับแต่ละคนนะครับถึงจะดีอะไรยากที่สุดในการเป็นหมอการคุยกับคนไข้นี่แหละครับที่ยากที่สุดการสื่อสารให้คนที่ไม่รู้เรื่องทางการแพทย์ให้มันรู้เรื่องทางการแพทย์โดยเฉพาะเรื่องยากๆเนี่ยนั่นแหละครับยากที่สุดการต้องมารองรับอารมณ์ญาติและคนไข้นี่แหละครับที่ยากมากนะเพราะแต่ละคนถ้ามันเข้าใจไม่ตรงกันแล้วก็มันก็จะแบบฮึมๆใส่กันได้นะครับอเมริกามีความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายอย่างไรบ้างก็ต้องไปถามคนที่อเมริกาดูเนาะแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกันเลยนะครับบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็เชื่อนะครับผมปลงกับความตายยังครับไม่ได้ปลงครับเฉยๆกับมันมากกว่าแพทย์ที่ไทยกับอเมริกาต่างกันอย่างไรผมทำคลิปไปแล้วครับต้องลองไปดูนะครับเมื่อวานเนี่ยมันมีหลายคนที่เข้ามาถามผมในไลน์แล้วผมก็แนะนำว่ามันมีคลิปที่ผมทำไปแล้วนะผมก็กลับไปย้อนดูคลิปพวกนั้นเหมือนกันนะที่ผมถามที่แนะนำพวกคุณไปก็ไม่เห็นคุณไปดูเลยสักคนแสดงว่าไม่ได้อยากรู้จริงๆถูกไหมครับถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยมันต้องเข้าไปดูกันแล้วนะครับนี่แปลว่าถามเล่นๆเฉยๆนั้นผมก็ไม่สนใจเหมือนกันนะครับถ้าคนไข้สักว่า DNR แล้วไปช่วยปั๊มเขาจะผิดหรือเปล่าผิดครับผิดผิดมากเลยด้วยซ้ำไปถ้าเขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาด่าคุณเนี่ยอันนี้ก็ตัวใครตัวเขาแล้วนะครับเอ่อเพราะมันมีนะครับมีเจ้าตัวบอกว่าไม่ให้ปั๊มแล้วพอญาติมาถึงญาติบอกเอาเต็มที่เลยหมอต้องปั๊มนะครับต่อให้ญาติต่อให้คนไข้ไม่อยากให้ปั๊มแต่ฉันจะให้ปั๊มอะแล้วหมอปั๊มขึ้นมาแล้วคนไข้รอดขึ้นมาได้แต่ว่าเป็นผักแล้วก็ยังมีสติอยู่นะครับโอ้โฮตอนนั้นน่ะยากมากเลยเพราะอะไรเพราะคนไข้จะต่อต้านการรักษาทุกชนิดที่หมอจะทำให้แล้วญาติก็อยากจะให้หมอรักษาให้แล้วพอญาติไปคุยกับคนไข้คนไข้ก็ไม่มองหน้าญาติคนไข้ก็จะชี้หน้าบอกมึงนี่ทำให้ข้าพเจ้าต้องกลับมามีชีวิตอย่างทุกข์ทรมานญาติกับคนไข้ก็จะเข้าหน้ากันไม่ได้แล้วหมอคนไข้ก็เข้ากันไม่ได้แล้วนะครับคนไข้ก็ไม่ทำตามการรักษาแล้วเพราะว่ามันมีความผิดใจตั้งแต่แรกแล้วมันแล้วตรงนี้มันผิดที่ใครผิดที่ญาติครับแล้วมันเป็นหน้าที่ใครในการแก้ไม่ใช่หน้าที่หมอครับเป็นหน้าที่ญาตินั่นแหละครับที่ต้องแก้เอาเองต้องทำเอาเองนะครับเคสอย่างเงี้ยผมเคยเจอมาแล้วแล้วผมก็บอกว่าผมช่วยได้เท่าที่ผมจะช่วยนะครับแต่ผมจะไม่เอาใจของผมลงไปเล่นด้วยผมจะไม่ใช่แบบว่านอกเวลาญาติขอให้ผมมาคุยได้ไหมไม่ได้ครับญาติว่างมาเวลานี้ก็เรื่องของญาติครับผมว่างมาอีกเวลาหนึ่งผมจะไม่เข้าไปช่วยในตอนนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมปัญหาที่คุณก่อคุณก็ต้องแก้เอาเองนะครับเออ ญาติมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคนไข้ไม่ยอมทำนั้นเลยไม่ยอมรักษาเลยหมอช่วยพูดให้หน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยไม่ได้ครับไม่ได้เรื่องนี้คุณเป็นคนก่อคุณต้องเป็นคนแก้ไขเองนะครับผมสามารถพูดได้แค่ว่าถ้ารักษาแบบนี้มันจะได้ผลแบบนี้นะครับถ้าไม่รักษามันจะได้ผลแบบนี้คนไข้ตัดสินใจเองนะครับแต่ถ้าญาติบังคับให้อยากจะทำแบบนี้ให้ได้นั่นเรื่องของญาติแล้วครับคุณต้องคุยกับคนไข้เอาเองว่าเขาจะเอายังไง นะครับหมอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยถ้าผมรักษาใครแล้วเขาเรียกผมไปทำเรื่องพวกนี้ให้พยายาม convince หรือพูดชักชวนให้เขาทำอะไรสักอย่างตามที่ญาติอยากจะให้ทำนะครับเรื่องนั้นผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ทำให้นะครับจะโกรธก็ไปฟ้องผอเองจัดการเอาเองแต่ผมไม่ทำให้ถ้าผอมาฟ้องผมก็จะให้ผอเป็นคนลงมาคุยเองถ้าจะเปลี่ยนหมอตามสบายเลยครับสามารถเปลี่ยนได้ผมไม่ได้ห้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับดีซะด้วยซ้ำไปผมจะได้ไม่ต้องลำบากมานั่งคุยเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่ามันยากกว่าการรักษาเยอะเลยนะครับอืมเคยคิดสั้นไม่เป็นไรครับคิดสั้นแล้วเราคิดใหม่คิดยาวๆได้ครับอืมแต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยเนาะคิดสั้นมันก็แปลว่าจะตายคิดยาวมันก็แปลว่ามันหมกมุ่นอะไรมากคิดลึกมันก็ลามกคิดตื้นมันก็โง่มันมีคิดอะไรที่มันดีมั้งผมยังคิดไม่ออกเลยเนาะใช่ไหมครับถ้าใครรู้ก็ตอบมาได้หน่อยนะครับ ผีเด็กจะพูดยังไงยังไม่ทันเรียนถ้าคุณเชื่อในเรื่องผีใช่ไหมครับผีเด็กก็แปลว่าชาติก่อนเขาเคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อนไงครับมันถึงเกิดมาเป็นผีเด็กเขาต้องมีความรู้ของชาติก่อนที่ติดตัวมันถึงเป็นผีได้เราก็ต้องพูดกับเขารู้เรื่องสิครับแล้วภาษาผีคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับมันเป็นภาษาสากลเราพูดกันรู้เรื่องไม่ใช่ผีฝรั่งแล้วเราพูดไทยด้วยไม่ได้มันเป็นภาษาสากลถ้าคุณเชื่อในเรื่องผีมันเป็นแบบนั้นถูกไหมครับเออ
ง่ายๆตอบง่ายๆเลย1 ปีที่ผ่านมาทั้งแม่และพี่2คนทยอยจากไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องพวกนี้มันต่อให้เราเตรียมตัวยังไงมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ถ้าทำใจได้เราเข้าใจในความเป็นไปเข้าใจในธรรมชาตินะครับมันก็ทำใจได้เร็วขึ้นหน่อยนะครับเท่านั้นเองอืม ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวผมก็ต้องไปแล้วแหละครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งเราต้องขับรถไป20นาทีเหมือนกันเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนด้วยรถน้ำมันหมดไปเยอะแล้วนะครับอืมแต่ก็ดีเนาะคือตรงเนี้ยผมอยากจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งเวลาที่เรามีคนไข้ที่จะถึงแก่กรรมหรือว่ามันทุกข์ทรมานมากไม่ว่าจะไม่ได้ตายเดี๋ยวนี้หรือว่ามันใช้เวลาอีกนานๆก่อนจะตายหรือมันจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้นะครับวิธีที่เราคิดว่าเราจะยื้อต่อนะครับหรือว่าเราจะพอแค่นี้เนี่ยมันคือการที่เราดูว่าโอกาสรอดของคนไข้มันมีมากน้อยแค่ไหนแล้วรอดแล้วจะมีชีวิตเป็นอย่างไรนะครับถ้าโอกาสรอดสูงแล้วก็ชีวิตที่เราทำให้รอดได้เนี่ยมีโอกาสที่จะดีสูงมากๆผมว่านี้สู้ต่อนะครับ บางกรณีใส่ท่อช่วยหายใจเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำที่ถูกต้องเพราะว่าเราทำให้เขาดีขึ้นได้ควรจะต้องทำครับแต่ในบางกรณีการใส่ท่อช่วยหายใจมันอาจจะไม่ช่วยอะไรเช่นคุณอาจจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายใส่ท่อช่วยหายใจอันนี้ผมว่าไม่ควรนะครับมันจะยิ่งเป็นการยื้อความทรมานให้คนไข้เยอะมากขึ้นไปอีกนะครับถ้าเราไม่แน่ใจในจุดมุ่งหมายอันนี้เนี่ยให้เราถามหมอจนเข้าใจเลยว่าโอกาสที่จะรอดมีมากน้อยแค่ไหน อาจจะบอกไม่ได้ชัดเจนแต่หมอเขาจะพอประเมินได้นะครับแล้วถ้าเราเลือกการช่วยชีวิตไปแล้วนะครับเราต้องมาดูด้วยว่าแต่ละวันเขาเป็นยังไงนะครับโอกาสที่เขาจะดีขึ้นมันมีมากน้อยแค่ไหนบางคนเนี่ยผ่านไป3-4วันเริ่มดีขึ้นสู้ต่อครับแต่ถ้า3-4วันมันแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยนะครับอันนี้เราจะต้องพิจารณาว่าเฮ้ยพอแค่นี้ดีกว่านะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะแย่ลงไปกว่านี้แล้วคนไข้จะยิ่งทรมานนานมากไปกว่านี้นะครับ การที่คนไข้ที่กำลังจะตายไม่อยากตายเมื่อกี้มีคนถามแล้วดีมากผมมองว่าอย่างนี้ครับเราต้องไปคุยกับเขาจริงๆว่าเหตุใดเขาจึงไม่อยากตายคนไข้เหล่านี้บางทีไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองทำไมไม่อยากตายเราเนี่ยแหละครับมีหน้าที่ต้องไปขุดคุยออกมาให้ได้ว่าเขามีอะไรที่ยังเป็นห่วงที่ยังทำไม่สำเร็จแล้วเราสามารถช่วยเขาเรื่องนั้นได้หรือเปล่าถ้าเราสามารถช่วยเรื่องนั้นได้นะครับเขาก็จะสงบแล้วบางทีเขายอมรับได้ด้วยว่ามันจะไปยังไงนะครับ บางคนกลัวตายเพราะว่ากลัวสิ่งที่ไม่รู้ว่าตายแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเจ็บหรือเปล่ามันจะทรมานมันจะอะไรไหมเราหน้าที่เป็นหมอเราก็บอกว่าเราสามารถทำให้คุณไม่ทรมานได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าระยะความยาวของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่ากับคุณภาพชีวิตที่คุณเหลืออยู่คุณภาพเนี่ยสำคัญสูงที่สุดนะครับคุณคิดอะไรได้ก็ทำมันตั้งแต่ตอนนี้ดีนะครับก็ต้องเข้าใจในเรื่องพวกนี้ไว้ด้วย สำหรับการที่ญาติมาเซ็น NR หรือ No Resuscitation คือการไม่ช่วยกู้ชีพการปั๊มหัวใจการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยนะครับเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ช่วยคนไข้และได้บุญคุณกำลังเอาความทรมานออกจากคนไข้ครับฟังไว้ดีๆนะครับคุณไม่ได้ทำอะไรผิดคุณทำสิ่งที่ถูกต้องคุณไม่ได้ทำบาปคุณกำลังทำบุญให้กับคนไข้ได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ มันหนักหนาสาหัสกับชีวิตเขาไปอีกตลอดกาลคุณแก้ไขตรงนั้นให้เขาได้นั่นคือการกระทำที่ถูกต้องนะครับการุญยฆาตลองไปดูคลิปของผมทำไว้2คลิปทั้งคลิปที่เห็นด้วยและคลิปที่ไม่เห็นด้วยมีเหตุผลหลักฐานของมันเองลองไปฟังตามคลิป2คลิปนั้นดูแล้วคุณก็จะเข้าใจนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับสำหรับคนที่สู้แล้วคนไข้เกิดติดเตียงขึ้นมา เดี๋ยวครั้งหน้าผมอาจจะมาไลฟ์เรื่องวิธีในการดูแลคนไข้ที่ติดเตียงว่าจะต้องทำยังไงแต่ระหว่างนี้ถ้าคุณสนใจผมเคยทำคลิปเรื่องการดูแลผู้ป่วยติดเตียงก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะครับแต่ว่าในนั้นผมอาจจะไม่ได้ตอบคำถามอะไรของคุณมากนะครับแต่ยังไงก็ตามตอนนี้ในไลฟ์ครั้งหน้าผมอาจจะมาตอบคำถามเรื่องเกี่ยวข้องกับการที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงต้องทำยังไงบ้างนะครับโอเควันนี้ก็ เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็อย่าลืมนะครับไปดูตามคลิปที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านสงสัยนะครับแล้วผมก็จะตามไปตอบในคลิปนั้นผ
ผมอ่านทุกคอมเมนต์ดังนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องโพสต์ซ้ำหลายๆครั้งนะครับเอาครั้งเดียวพอนะครับผมอ่านทุกอย่างแล้วก็ตอบด้วยตัวเองทุกอย่างยกเว้นถ้ามันมีคนมาตอบแล้วถูกต้องแล้วผมก็จะกดหัวใจไว้ให้นะครับไม่ต้องกังวลว่าคำตอบของเขาจะผิดนะถ้ามันผิดผมจะมาแก้ให้นะครับถ้ามันถูกแล้วก็จะกดหัวใจให้เช่นเดียวกันนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ